ยังมาได้อยู่เนอร์5 โมงนิมนต์แล้วอาจารย์ได้ครับระหว่างนี้ก็กำลังจะรอเนอะรอต่อเชื่อมสัญญาณสกัมสถาสถาพี่น้องอีพ่ออีแม่ตีมาถึงแล้วเนาะก็คงจะต้องช่วยกันตอนนี้ก็เตรียมในส่วนของที่จะทำทักษิณานุปทานกิจอุทิศถวายหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสุมังคโลหลวงปู่ที่ซึ่งจะจากไปสักกี่ปีลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาบามีวันจะลืมคุณงามความดีที่หลวงปู่ได้สร้างได้ทำไว้กับหมู่เฮาทั้งหลายได้ป่าปฏิบัติธรรมได้ป่าพัฒนาได้ป่าสร้างป่าเนี้ยป่าสร้างสิ่งสำคัญต่างๆเนาะเป็นสัญลักษณ์ของพระนักพัฒนาเป็นสัญลักษณ์เป็นที่พึ่งของลูกหลานนักปฏิบัติทั้งหลายสายวิปัสสนาก็ดีสายการศึกษาก็ดีเอาหลวงปู่เป็นเรียกว่าถ้าบาเดียวนี้ภาษาอันนี้ก็เอาเป็นไอดอลดีว่าเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นแบบอย่างเอาเป็นลักษณ์ให้กับลูกกับหลานการก่อร่างสร้างแปลงในพื้นที่เขตจอมตองก็ดีดอยหล่อของเฮาก็ดีในช่วงที่ผ่านมาในอดีตก่อนเมินมานั้นถ้าเมื่อหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ยังทรงธาตุขันธ์ยังอยู่ก็จะนิมนต์หลวงปู่ไปดูก่อนหลวงปู่อันนี้สร้างได้บ่ได้ดีบ่ดีจะสร้างวันใดจะแปลงวันใดเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกหลานทั่วไปได้ทำเมื่อก่อนเนาะแต่มาระยะหลังเมื่อบะมีหลวงปู่อยู่กับหมู่เฮาแล้วลูกหลานทั้งหลายก็ใช้วิธีการคือการนำรูปเนาะนำรูปหลวงปู่มาเป็นผู้นำเหมือนกับพระประธานเนี่ยศรัทธาญาติโยมมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นพระประธานในพระอุโบสถอย่างต่างอย่างหลวงปู่ก็ดีเนาะก็จะเป็นพระประธานเป็นประธานเปิดเพลงอยู่ตอนนี้ลดเสียงเพลงเนาะตอนนี้ลดเสียงเพลงก่อนแล้วก็ปิดเสียงเพลงไปเลยหรือว่าลดเลยลดเสียงเพลงคือลดตัวนี้เด้อปิดเลยครับปิดเลยปิดเสียงเพลงละปิดเสียงเพลงตอนนี้สัญญาณมัน 16:57 นาทีมันจะต้องมีเพลงเข้ารายการลองกันตอนนี้รายการยังออกยังมาถ่ายทอดสดนะนะเอาอย่างใดดีเอาเพลงเข้าก่อนไม่ได้ลดเสียงเพลงสักครั้งผมเอาลดเสียงเพลงสักครั้งเอาได้จ้ะสาธุโอเคเอาละโอเคครับเปิดได้เลยครับเปิดได้เลยเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมเน้ออีพ่ออีแม่ตั้งหลายตอนนี้อาจารย์ใช้ไม้นี้เลยเนาะบ่ต้องใช้ไม้ตัวนั้นเนาะบ่ต้องใช้นะครับใช้ตัวของเพิ่นเลยครับตอนนี้ออกตั้งใดออกจากไหนไปออกของผมเขาเข้าของอาจารย์โอ้ดีแล้วออกจากสถานีเนาะตอนนี้เพลงก็ออกไปแล้วเนาะเพลงออกสถานีไปแล้วเนาะถ้าเพลงนี้ต้องเอาเข้าของเขาครับเพลงนี้บ่ต้องตอนนี้เพลงเฮาเข้าแต่ว่าเพลงเปิ้นบ่ออกเองเนาะถ้าบ่ได้เอาเครื่องนี้เข้าของเปิ้นตัวเพลงก็ได้บ่เข้าสถานีบ่เข้าสถานีเพราะฉะนั้นก็อู้ไปเลยก็ตอนนี้ตังปูนตัดสัญญาณเข้าเลยอย่างตัดเข้าแล้วครับตัดเข้าแล้วเนาะเอาละศรัทธาอันก็อู้กันไปเรื่อยๆเป็นถ่ายทอดสดไปกันแล้วกันอันอาจารย์ก็ปิดเสียงเพลงตรงนี้ได้เนาะลองเช็คสถานีพอแล้วลองเช็คว่าออนแอร์โอเคหรือยังลองเช็คพอกับสถาอีปออีแม่เนาะตอนนี้เนอะขอบคุณหลายๆนะบางพ่องบ่ได้กลับบ้านเป็นน้ำแล้วเนอะอยู่ด้วยกันนี่แต่เจ้าละบ่ได้กลับบ้านกลับจองเป็นน้ำแล้วไปเลยเพราะว่าถ้ากลับไปแล้วเขาแล้วเนาะเอาละเป็นการถ่ายทอดสดจะมีลักษณะแบบนี้สถาพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะ
อาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยกำลังเข้ารายการอยู่ในขณะนี้ออกอากาศจากวัดเหล่ามนทาหรือว่าวัดมนทาทิพย์นะตอนนี้เห็นป้ายขึ้นมาแห่มป้ายนึ่งชื่อว่าวัดมนทาทิพย์แต่เดิมที่เราเริ่มก่อตั้งกันนั้นชื่อวัดเหล่ามนทานะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ตังครูบาอาจารย์พระผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่าโอ้อันมีโยมแม่พรทิพย์โรจการพร้อมกับครอบครัวของเปิ้นเนี่ยจะมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาซื้อที่ดินถวายตวยแล้วก็จะมาสร้างศาลาการประเรียนตวยฮือกับพี่น้องศรัทธาวัดเหล่ามนทาเปิ้นก็เลยว่าเฮาจะปรับปรุงเปลี่ยนตอนนี้ก็ยังบ่ได้ขอขึ้นทะเบียนเป็นวัดกำเตื้อยังเป็นสำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์อยู่อนาคตไปหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมนทาทิพย์เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตั้งหน้าเนอะอาจจะเป็นจะได้ไปมานั้นก็ดูกันต่อไปตั้งหน้าแห่มกรรมก็แล้วกันศรัทธาส่วนในตอนนี้ศรัทธาอีป่ออีแม่วันนี้เป็นวันห้างเป็นวันดาของการที่จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนของวัดเหล่ามนทาเนาะวันนี้เป็นวันดาซึ่งวันดาถ้ามีการกินใหญ่ต้านหลวงอย่างต่างๆอีป่ออีแม่ทั้งหลายส่วนใหญ่นั้นเปิ้นก็จะมีการทำทักษิณานุปทานกิจเหี่ยก่อนเนาะทักษิณานุปทานกิจนั้นก็ทำเพื่อจะเป็นการอุทิศบุญอุทิศกุศลไปให้กับผู้คนที่เปิ้นล่วงลับดับขันไปก่อนเฮาแล้วโดยเฉพาะคนที่มีคุณอุปการต่อบรรดาลูกหลานตันเต้าอย่างต่างๆอย่างในครั้งนี้เนาะก็อยากจะทำครูบาอาจารย์ลูกหลานทั้งหลายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทั้งหลายอยากจะได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส่งไปให้กับจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองของเฮาซึ่งหลวงปู่ได้มรณาหรือว่าดับธาตุขันธ์ไปแล้วได้จากลูกหลานได้จากหมู่เฮาไปหลายปีแล้วเวลาจะสร้างอย่างต่างๆก็จะกึดเติงหาหลวงปู่ตลอดศรัทธาเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างอาตมาที่ได้นำเสนอนำเรียนไปแล้วว่าเวลามีการมีงานมีกินมีตานจะสร้างวัดแปลงวาจะสร้างเจดีย์กาอย่างต่างๆนั้นถ้าหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้นส่วนใหญ่ก็จะนิมนต์หลวงปู่เนาะไปเป็นลักในการก่อร่างสร้างแปลงต่างๆแต่ปัจจุบันนี้บัดเดี๋ยวนี้หลวงปู่ถึงเปิ้นจะบาอยู่แต่ว่าลูกหลานก็ยังล้ำลึกถึงบุญถึงคุณงามความดีที่หลวงปู่ทำไว้กับหมู่เฮาอยู่ก็เลยได้นำรูปของหลวงปู่มาประดิษฐานตั้งไว้โดยความหมายก็คือจะทำทักษิณานุปทานกิจอุทิศคือกับจิตดวงวิญญาณของหลวงปู่นั่นเองศรัทธาญาติโยมซึ่งบัดเต้าแต่นั้นก็ยังเปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่บ้านเหล่าเป้าเหล่ามนทาของเฮานี่นำรูปของบรรพบุรุษป่อแก่แม่เฒ่าเนาะของคนในหมู่บ้านในชุมชนของเฮามาร่วมพิธีตวยมาร่วมพิธีในครั้งนี้ตวยซึ่งตอนนี้ก็ปากันเตรียมกันมาแน่นหนาและศรัทธาเนาะเอามากันนักเนอะอย่างที่อาจารย์จำเริญได้บอกกับป่ออีแม่ไปเฮาระลึกถึงคุณงามความดีของป่อแม่ของเฮาถึงพึงแม้เปิ้นจะบาอยู่แล้วแต่ว่าคุณงามความดีของเปิ้นนั้นบ่ได้ออกจากคิดจากใจของหมู่เฮาไปที่ไหนยังอยู่กับลูกกับหลานกับพี่น้องหมู่เฮาอยู่นี่ตลอดฉะนั้นเฮาก็เอามาเนาะคุณงามความดีของเปิ้นมีอยู่กับลูกกับหลานนี่แม้กระทั่งเจ้าของสถานที่ที่นี่สถานก็พัดเวียนเปลี่ยนกันไปบอกฮู้กี่เจ้ากี่ลายแล้วที่เปิ้นเป็นอดีตเจ้าของที่นี่ณปัจจุบันนี้เปิ้นอาจจะไปเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าปุ่นก็หันว่าโอ้ลูกหลานตันเต้าเปิ้นได้มาสร้างมาแปลงเอาที่ดินที่เปิ้นเคยอยู่เคยทำกินนี้มาสร้างวัดแปลงวาเปิ้นก็อาจจะอยากจะมีส่วนร่วมเนาะอาจจะอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันในคราวครั้งนี้เราก็ได้เอารูปของเปิ้นมาเนาะ
ตั้งไว้เพื่อจะทำพิธีในค่ำของคืนวันนี้ตอนนี้ก็เอามากันเนาะเยอะแยะแล้วศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายวัดเหล่ามนทาหรือว่าวัดมนทาทิพย์ที่ตั้งครูบาอาจารย์เปิ้นได้คิดชื่อไว้เนาะแต่เดิมก็เอาชื่อเหล่ามนทาเนื่องจากว่าที่นี่เป็นบ้านเหล่าเป้านะบ้านเหล่าเป้าแล้วก็มันดอกมนทานี้เป็นดอกที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นเพื่อจะมาปูจาคุณของพระพุทธเจ้าบอกก่อนนี้เป็นดอกไม้เปิ้นบอกว่าอยู่บนสวรรค์อยู่บนชั้นฟ้าหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมิบัดได้มีโอกาสได้หันเนาะแต่ณปัจจุบันนี้ก็คนมีนักพฤกษศาสตร์อย่างต่างๆว่าโอ้ดอกที่เปิ้นอู้ถึงเนี่ยมนทคือดอกอันนี้แหละนะเปิ้นก็ได้เอามาทำนะเอามาพัฒนาสายพันธุ์บัดเดี๋ยวนี้ดอกมณฑาทิพย์ก็มีจำหน่ายเนาะมีจำหน่ายมีการคุดกันล้อมมาปลูกซึ่งตั้งตอนที่มาอู้กันใหม่ๆนั้นทางครูบาอาจารย์เปิ่นตกลงว่าเอาชื่อเหล่ามนทาเนาะอาตมาภาพพอดีได้มีโอกาสรับใช้ครูบาอาจารย์อยู่ในที่ประชุมกับครูบาอาจารย์ตัวยก็ได้พอได้อู้ได้จากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าชื่อวัดเหล่ามนทาก็เลยไปหาซื้อเอาต้นมนทามาปลูกณปัจจุบันนี้ได้ปลูกดอกมนทาต้นใหญ่ๆไว้2ต้นศรัทธาแล้วก็มีต้นน้อยแหมเป็นหลายต้นเนาะแล้วบัดเดี๋ยวนี้มีเจ้าภาพเพิ่นจะเอามาปลูกไว้ตีหน้าศาลาซึ่งจะเป็นชื่อศาลาว่าศาลามนทาทิพย์เนี่ยแหม2-3 ต้นก็ดีใจว่าวันนามันก็จะเป็นเราเป็นที่อยู่ของดอกมณฑาทิพย์เนาะดอกมณฑาทิพย์นี้เกิดในสมัยพุทธกาลเกิดมาเพื่อจะปูจาคุณพระพุทธเจ้าครั้งที่หนึ่งก็คือตอนที่พระพุทธองค์ได้ประสูติออกมาก็มีดอกมณฑาทิพย์ตกมาจากสวรรค์ปูจากุณพระมหาสัตว์พระโพธิสัตว์เจ้าเนาะที่ได้ประสูติการครั้งที่สองก็คือครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณครั้งที่สามนะก็คือครั้งที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็ครั้งที่สี่ก็คือครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานสถาวันนี้ก็จะได้ฟังเรื่องราวต่างๆหมู่นี้เนาะจากตุลุงท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ที่อุปถากอุปถัมภ์ในการสร้างวัดเหล่ามนทาของเฮาที่นี่โดยวันนี้ท่านพระครูก็เมตตามาร่วมพิธีทักษิณานุปทานกิจโดยแล้วก็เมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาแห่งโดยอันนี้ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาเนาะต่อคณะสัตยาญาติโยมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ร่วมกึศร่วมสร้างร่วมกันสร้างยังวัดเหล่ามนทาของเฮาที่นี่วันนี้เนาะสัตยาญาติโยมพี่น้องที่อยู่บักไก่นะสมมุติว่าอยู่แถวดอยลออำเภอดอยลออำเภอสันปะตองอำเภอสันปะตองอำเภอจอมตองอำเภอป่าซางแถวนี้เนาะที่พอจะเดินทางมาได้บันทิละปูนแถวนี้ก็มาได้นะสารปีแถวสารปีนี่ก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งแถวหางดงเนาะก็มาบอกปอกไก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายก็มาร่วมพิธีในค่ำคืนนี้ได้เนอะวันนี้ในค่ำคืนนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องศรัทธาบ้านเหล่าเป้าบ้านเหล่ามนคณะศรัทธาวัดเหล่ามนทาได้ปูจาไม้ลักมงคลมาตอกบริเวณพื้นที่ที่เปิ่นจัดไว้สำหรับการที่จะมาแปลงศาลาการประเรียนที่นี้วันนี้จะได้มีเปิ่นจะแปลงไม้ลักมงคลไว้ให้ปูจาคนละเล่ม2 เล่มก็ได้ตอกไปเนาะว่าครั้งหนึ่งที่เปิ่นได้สร้างศาลาการประเรียนวัดเหล่ามนทานั้นเฮามีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเปิ่นในการมาตอกลักไม้มงคลเนาะกับต่างวัดเหล่ามนทาเปิ่นโดยวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่บ่ไกลก็มากันเนอะศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ที่แถวแต่เจ้านี้มาหลายที่เนาะ
มาก่อน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ที่วัดวาอารามของเปิ้นมีกฐินมีกฐินมีการมีงานเปิ้นมาบ่ได้ก็วันนี้เป็นวันดาก็เลยได้มาเหี่ยววันนี้จะเยอะอย่างจ้าฮะอันนี้ไลฟ์สดบ่ได้เอาละลองจัดระบบใหม่เด้อโอเคศรัทธาญาติโยมเนอะภัยที่อยู่บ่ปอไก่ก็มาเนาะวันนี้อาตมาก็ขอแบบเป็นรายงานสดเนอะเป็นรายงานสดเฮือกับศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ที่อยู่ต่างบ้านต่างจองต่างบ้านต่างเมืองที่อยากจะมามาร่วมงานในการวางศิลาฤกษ์วัดเหล่ามนทาในวันพรุ่งนี้วางศิลาฤกษ์การสร้างศาลาการประเรียนอีพ่ออีแม่ต่างหลาย แล้วก็จะมีการทอดกฐินเป็นกฐินที่โยมแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจตรการพร้อมกับครอบครัวเปิ้นเป็นเจ้าภาพพร้อมกับคณะศรัทธาพี่น้องบ้านเหล่าเป้าของเฮาและก็ครอบครัวคลื่นสีขาวก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีไปโดยแล้วก็มีเจ้าภาพเปิ้นอุปถัมภ์โดยศรัทธาอีปอยอีแม่หลายท่านด้วยกันเนาะที่จะมาจากลำปางถ้าสัญญาณที่อาตมาจัดนี้ไปถึงลำปางพี่น้องลำปางก็คงจะได้เตรียมตัวกันแล้วนะตอนนี้ก็ได้แจ้งมาคืออาตมาทราบหลายท่านแล้วว่าจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้มีรถตู้มาหลายกันเนาะโดยเฉพาะพี่น้องตังตงโป่งเนาะซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาตมาก็ศรัทธาญาติโยมก็จะมาแล้วพี่น้องตังในเวียงพี่น้องตังโทกหัวจังพี่น้องตังบ้านหนองห้าพี่น้องตังแถวในเวียงแถวบันดงม่อนกระทิงแถวพี่น้องตังบันนากวางนาฟานเปิ้นก็จะมาพอวัดเหล่ามนทามันเป็นจะได้วันพรุ่งนี้เปิ้นจะมาการศรัทธาพี่น้องก็คงจะได้ต้อนรับครับสู่ดูแลกันพี่น้องตังเมืองฝางเนอะมีโยมแม่จงดีเชื้อกันทาโยมพ่อหมออินทร์เชื้อกันทาก็จะมาร่วมงานโดยศรัทธาพี่น้องบรรเหล่ามนทาโยมแม่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องตังเมืองฝางได้มีโอกาสให้หอมถวายปัจจัยซื้อที่ดินถวายวัดเหล่ามนทาก่อร่างสร้างแปลงหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่เริ่มต้นมาหลายคณะที่โยมแม่จงดีเชื้อกันทารับเป็นสะพานบุญฮื้อวันพรุ่งนี้โยมแม่ก็จะมาร่วมงานโดยเพื่อเป็นเกียรติกับตังพี่น้องบรรเหล่าเป่าบรรเหล่ามนทาของเฮาที่สำคัญก็คือครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวของเฮาที่เปิ้นบ่มีกฐินตรงกันในวันพรุ่งนี้ก็ได้ข่าวว่าจะมาหลายรูปหลายองค์ด้วยกันวันนี้ตุลุงแดงว่าจะมานะตุลุงแดงก็จะมาเนอะตอนนี้พี่อ้ายเก้าของเฮามาแล้วท่านพระครูสมุชัยวัฒน์นาคเสโน ตุลุงยองกุฏอาจารย์ชัยวัฒน์ได้เปิ้นเป็นพ่อครูศรัทธาเฮ้ยท่านพระครูสมุชัยวัฒน์นาคเสโนท่านอาจารย์ตุลุงได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้ก็เมื่อตุลุงมาถึงแล้วเดี๋ยวสักกรรมถ้าเปิ่นพร้อมก็จะได้เข้ารายการเหมือนกันเนื้อชะทาเป็นวันนี้ตุลุงจะทำหน้าที่เป็นโฆษกเป็นพิธีกรในงานนี้โดยส่วนอาตมาก็จะเสริมช่วยเวลาตุลุงคอแห้งใช่กันก็เปลี่ยนกันก็ได้เนาะแต่ว่าช่วงพิธีการนั้นก็จะเป็นตุลุงยองกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมศรัทธาญาติโยมเนอะขอบคุณครับอันแม่ครูธนวันโยมแม่พัฒนันวันนี้ได้มาช่วยจัดดอกเนาะจัดดอกตามที่มีกรวยปักไว้ทุกเสานั่นนะโยมแม่เปิ่นทำหน้าที่ช่วยกันบริหารจัดการจัดดอกจัดดวงตอนนี้ได้ยังเหลือแหมสัก 4-5 ชุดเนอะศรัทธาไล่มาเป็น20 กว่าชุดแล้วตามเสาต่างๆตอนนี้ก็มาถึงใกล้จะแหมบรรนักแล้วเนาะสำหรับพิธีในค่ำคืนนี้นะศรัทธาถึงเวลาแล้วสักแหมสักกัมจะมีการทำวัดสวดมนต์เย็นเนาะจากนั้นก็จะเข้าพิธีไปเรื่อยๆนะเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ครับ ทายาทโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองหากสามารถเดินทางมาใดวันนี้จะเป็นการดีโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเหล่าเป่าของเฮาเนาะเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ศรัทธาต่างบ้านต่างจองเปิ่นมาปูจาไม้มงคลปูจานู่นปูจานี้เขาจะต้องมาช่วยกันในส่วนของงานแต่คืนนี้ก็เลยจะเปิดโอกาสหลังจากเสร็จพิธีแล้ววันนี้ในพิธีนี้ก็จะสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรตัวเนาะแล้วก็จะ
ทำทักษิณานุปทานกิจคือกับหลวงปู่เหียก่อนครับบัจเจกับหลวงปู่รูปเดียวนะศรัทธาหมายถึงว่าญาติโกโหติกาของศรัทธาพี่น้องบรรเทาที่เปิ้นล่วงลับพัฒนาไปสู่ปรโลกไปนานแล้วลูกหลานเปิ้นมีรูปมีรูปก็อย่างที่ว่าตะกี้เขียนชื่อเสียงเรียงนามเปิ้นมาเข้าร่วมพิธีตัวยก็จะเป็นทักษิณานุปทานกิจเหมือนกันเนาะ ก็ขอบคุณครับลงตาลเนอะวันพรุ่งนี้มีลงตาลหลายคณะเหมือนกันที่เปิ่นแจ้งมาแต่ว่ารายชื่อบอยู่ที่อาตมาฉะนั้นวันนี้ก็ประกาศให้ทราบบัดได้เตื้อก็มีเวลาประกาศอยู่สำหรับวันพรุ่งนี้ออกอากาศรายงานสดไปก็จะประกาศให้ฟังไปเรื่อยๆพี่น้องต่างเมืองฝางจะมาหลายคณะหลายการพี่น้องเมืองฝางแม่อายท่าตอนชัยประการพี่น้องต่างแม่แจ่มเนอะพี่น้องต่างเวียงปะเป้าเนาะแล้วก็พี่น้องตังแม่แจ่มก็จะมากันพี่น้องตังเชียงใหม่ละปูนของเฮานี่จะนักหน่อยซึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะมาวางแผนมาเตรียมกันเรื่องที่จอดรถจอดลาสถาอีป่อยอีแม่ทั้งหลายงมอยู่กับที่มันฝนตกแล้วมันดินมันเปียกเนาะดินมันเปียกมันหนุ่มมันนิ่มไปหมดเอาทรายเอาอย่างมาถมมาเกตมาปรับกันเพื่อจะต้อนรับขับสู่ดูแลเป็นที่จอดรถจอดลาคือครับอีป่อยอีแม่ตั้งหลายที่จะเดินทางมาวันนี้ตอนเจ้าก็สีมืดทึมนะก็เป็นห่วงว่าบแรงจะมีฝนมีฟ้ารบกวนก็จ้าแต่ก็ปรากฏว่าตอนนี้ฟ้าเป่งฟ้าแจงแล้วสถาเมฆฝนนะย้ายไปอยู่ที่อื่นเนาะเทวดาก็คงจะเอ็นดูสถาญาติโยมเป็นน้องเหล่าเป้าของเฮาเป็นน้องเหล่ามนทาของเฮาอยากจะทำบุญทำกุศลอย่างเต็มที่เลยแม่เลี้ยงใหญ่เนาะครอบครัวของอูตีเจริญยนต์บ้านใหม่สันตึงได้ร่วมบุญมา100 บาทเด้อในนามของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อนุโมทนาบุญกับครอบครัวอุติเจริญยนต์เป็นอย่างยิ่งเจริญในการกิจการของท่านก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเน้อมีโอกาสปูจาไม้มงคลมาตอกลักมงคลเหี่ยก่อนเน้อถ้าวันพรุ่งบ่ได้มาแต่ว่าถ้าหากได้มาวันพรุ่งนี้ก็จะไปทางใดคนจัดดอกไม้เน้อเอาไปหาท่านอาจารย์ก่อนเน้อศรัทธาญาติโยมเนาะที่ได้เดินทางมาถึงแล้วเน้อพี่น้องเฮาที่เจ้าสาธุเนอะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็มาพอมากอยอะไรที่ควรจะจัดเตรียมก็ช่วยกันเนาะสำหรับพิธีการในค่ำของคืนวันนี้ศรัทธาจะเป็นพิธีการของการเรียกว่าทำทักษิณานุปทานกิจแล้วก็มีการทำวัดสวดมนต์ฟังเทศจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านเนอะโดยเฉพาะในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาก็จะได้รับฟังการถ่ายทอดสดออกไปถึงบ้านถึงสึงจองของท่านทั้งหลายถึงบ้านถึงจองของท่านทั้งหลายจากต่างสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาออกอากาศไปหลายสถานีเนอะในช่วงเวลาตั้งแต่หัวข้ามไปก็ออกอากาศโดยเฉพาะทางวัดฝ่ายหินซึ่งเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสดวันนี้ก็มีทีมงานของท่านอาจารย์หนุ่มโดยการควบคุมดูแลมอนิเตอร์ของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินได้ควบคุมดูแลอยู่ตังสถานีแล้วก็ได้มอบหมายกับตังครูบาอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์ที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดสดได้เดินทางมาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่วัดเหล่าโมทาของเฮาที่นี่ก็มีท่านอาจารย์หนุ่มท่านสัมมเนรตะวันและก็ทีมงานที่ส่งมาจากวัดฝ่ายหินเนาะได้มาดูแลดำเนินการว่าตั้งแต่บ่าย2 โมงกว่าและสถาตอนนี้การติดตั้งเรียบร้อยเนาะติดตั้งตึกภาพตึกเสียงออกอากาศไปให้ศรัทธาญาติโยมได้รับฟังอยู่ทางบ้านเนอะตอนนี้ก็รับฟังอยู่ที่บ้านที่จองได้เลยเนาะสำหรับกำหนดการนะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ได้นำเสนอไปให้ทราบแล้ววันพรุ่งนี้วันที่12 ตุลา2565นั้น
เป็นวันที่จะทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานั้นจะเปิดโอกาสถือศรัทธาสาธุชนมาร่วมทำบุญตามอัธยาศัยและร่วมดอกไม้มงคลตามกุศลเจตนาไม้มงคลก็มีฮื้อปูจาที่นี่แล้วเนาะไม้มงคลเก่าชนิดที่ศรัทธาญาติโยมเปิ่นเตรียมไว้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้เป็นเจ้าภาพเตรียมมาฮื้อศรัทธาญาติโยมเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่น้องเราเป่าเฮาหลังจากเสร็จพิธีแล้วจะได้เป็นกลุ่มบุคคลชุดแรกคณะศรัทธาญาติโยมชุดแรกที่จะได้ตอกไม้มงคลเนาะก็ดีใจครับอีพ่ออีแม่บ้านเฮาเนอะภายที่นำของครอบครัวบุคคลในครอบครัวมาเพื่อจะเข้าร่วมพิธีทักษิณานุปทานกิจเอามาตั้งไว้ที่โต๊ะเนอะที่เปิ่นตั้งเลี้ยงกันตั้งเลี้ยงตั้งซ้อนกันไว้หันก็ได้ศรัทธาใกล้ๆกับรูปของหลวงปู่เนาะตอนนี้รู้สึกจะเต็มแล้วนะนะเนาะศรัทธาญาติโยมองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำของคืนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเนอะครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านก็รอฟังเนอะวันนี้เปิ้นจะเทศทำเรื่องมณฑาทิพย์เนาะตะกี้อาตมาแจ้งไปว่าดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้สวรรค์ตกลงมาที่เมืองมนุษย์ของเฮาด้วยบุญของพระพุทธเจ้ากี่ครั้ง 3-4 ครั้งเนาะบึดก่อนลองฟังเฉลยจากครูบาอาจารย์วัดสรุปแล้วตกลงมากี่ครั้งแต่ละครั้งเป็นจะใดห้องอีเนาะโดยเฉพาะในครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นดอกมณฑาทิพย์นี้ตกมาจากสวรรค์สูงขึ้นเปียงหัวเข่าของคนทั่วไปว่าจะทาแสดงบุญของพระพุทธเจ้านักหนาเนาะสำหรับแม่บ้านแม่บ้านเปิดเอาขันเข้ามาตั้งแล้วเนอะสำหรับแม่ครูธนวันเนาะเปิดจัดดอกไม้บ่มีเวลาไปกินข้าวที่ปุ้นเนอะเปิดเอามาที่นี่ว่าจะได้อีแม่มาตานอะไรอย่างจ๊ะร่วมบุญเนาะวัดใหม่สันตึงท่านอาจารย์เนาะท่านพระครูท่านอาจารย์ใหญ่สวัสดีสาธุท่านอาจารย์ใหญ่เด้อดีละจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายครูบาอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดสันตึงท่านพระครูสุขุมจันทประโชติได้เมตตาถวายปัจจัยร่วมบุญของกฐินของวัดเหล่ามณฑาตลอดถึงมาสร้างศาลาการประเรียนคือวัดเหล่ามณฑาวัดนี้ตนตัวแห่งผู้ค้าได้เป็นตัวแทนของพร้อมกับโยมแม่รัตนาใจสวัสดิ์พร้อมกับครอบครัวลูกหลานจุปูจุคนบ้านใหม่สันตึงตำบลของเปาจอมทองเชียงใหม่ร่วมบุญมาแหม100 บาทเพื่อจะร่วมบุญกฐินบัดนี้ตัวแห่งผู้ค้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพระครูกัลยาณประโมทท่านอาจารย์วันใหม่และครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ในปฏิฆาหารับเอาแล้วก็ขออำนวยใจให้ครูบาอาจารย์เจ้าท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดใหม่สันตึงให้ท่านเจ้าได้เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาศรัทธาญาติโยมขอให้ใดท่านเจ้าได้อยู่ดีมีสุขได้พบกึศสิ่งใดสมมโนมัยใฝ่อ่างสมความมุ่งมั่นปรารถนาแม้นจะอุทิศผลบุญทานไปให้กับเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาหมู่ญาติกาที่ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนางให้เปิ้นได้กินได้บริโภคมาปตานุโมทนาสดาครูบาอาจารย์เจ้าและศรัทธาญาติโยมให้อยู่ดีมีสุขให้ได้มั่งมูลตุนเต้าให้ได้เป็นเจ้าเขาเจ้าสองของทรัพย์สินให้เนืองนองเงินทองให้ไหลมาเทมาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิปนังปรมังสุขังถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับวันนี้ร่วมพิธีด้วยกันอยู่เนาะครับเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวตอกไม้มงคลเฮียปูจาไม้มงคลให้อาจารย์เพิ่นตอกยิ้มเนาะจะได้เป็นอันนี้ตอกไกลๆครับที่อันศิลาฤกษ์ท่านก็ได้อันฐานพระเจ้าจะอยู่ห้านี่ไหมสาธุเนอเอาละศรัทธาญาติโยมกะอันนี้แฟนรายการกะนะเดี๋ยวจะเก็บกะฟังนะ ขอบคุณอีแม่เป็นกำลังใจเนอนะแฟนรายการบัดโฮนี่นะมาหันหน้ากันแล้วเนาะพี่น้องบ้านใหม่สันตึงเนอะโยมแม่รัตนาใจสวัสดิ์แป้ก็ฟังนะเอวะฟังแต่บัดโฮเลยบัดได้หู้จักกันเนาะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ที่จะมาเป็น
องค์ร่วมพิธีในค่ำคืนนี้เนาะบุญทักษิณานุปทานกิจอุทิศถวายหลวงปู่ทองสิริมังคโลหลวงปู่พระพรหมมงคลเนอะก็มีท่านพระครูสังวรอันนี้เพื่อนพิมพ์ว่าอย่างไรอาจารย์สังสังวรยติกิจอีกะอันนี้บ่แน่ใจเนอะเพราะว่าเปิ้นพิมพ์มาอาตมากว่าอ่านผิดขออนุญาตบ่อ่านเดี๋ยวบอกคือจิตของท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเฮียงรูปที่3ท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีวัดใหม่พัฒนาท่านพระอธิการจิรเดชอนรโสวัดยางคลามท่านพระสุจริตกิตติโสภโนวัดพระธาตุโขงขาวพระมหายาณสัจจยาโนวัดสองแควเนอะท่านพระใบดีกาวิเชียนอติพัทโทวัดฟ้าหลังพระครูมนัสสุทธิการวัดดอนชื่นพระประหลัดวิชสยามมหิทธิโกวัดดงป่าหวายพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมวัดวังขามป้อมพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตวัดสันขยอมพระวัชระธีรจิตโตวัดปากต่างเจริญเนอะเอาอีแม่อย่างจ้าจะโทรมาหอมอย่างจ้าไม่สะเจ้าเจ้าแม่ว่าใดก็มันก็จะปล่อยที่ตากับมือไปได้ปล่อยแล้วกับบ้านสูบกับมีก้อยนะท่านโทรมาลากะพอมันมาแจ้งทั้งไอ้กลัวเป็นของหายเนาะโทรมาลาคุณครูอนุญาตขาดได้เนอะลาได้บ่เป็นอย่างขอบคุณอนุโมทนาบุญกับแม่เนอะดีแล้วบ่เป็นอย่างเนาะตากับมือแล้วกับบ้านสูบกับมีก้อยนี่ฮะจะปล่อยกับฝั่งหายเนาะจ้าโอกาสตั้งหน้าเนาะแม่เนาะมีแหมรายการหลายงานมาตอนฉลองสมโภชก็ได้เนอะแม่เนอะจ้าแล้วก็ว่าลูกแก้วก็จะไปส่งกันแล้วก็มูที่จะปล่อยตัวนะเขาอันนี้บ้านเขาเป็นตรงนี้ฮะจ้าคนที่ครอบครัวเนาะลักมาเหี่ยววันนี้ก็ได้โลลักมาเหี่ยววันนี้ก็ได้โลมันวันนี้ก็ปล่อยบ้านสูบนะว่าเป็นอย่างเนอะขอบคุณแม่เนอะเจริญพรแม่จ้าเจริญพรโยมแม่เนอะสาธุสาธุสาธุครูบาอาจารย์ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์รับชมอยู่อีนะท่านพระครูกมาก้าคืนนี้ท่านพระครูกมาอยู่แล้วเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะเอาที่มาถึงแล้วเนาะที่มาถึงแล้วช่วยกันพอกันกอยตอนนี้ก็แจ้งข่าวไปกับพี่น้องทางบ้านเนอะไผ่จะมางานพรุ่งนี้ก็มาถ้าพี่น้องทางลำปางนะพี่น้องทางลำปางก็ได้แจ้งข่าวไปแล้วพี่น้องทางที่อื่นถ้าเคยมาที่วัดปากตางเจริญก็หาบ่ยากแล้วศรัทธาญาติโยมเคยมาแถวจอมทองมาเส้นทางสายเดียวกันวัดเหล่ามนทานี้ห่างจากวัดปากทางเจริญโดยถ้าทางตรงนี้ถ้าวัดจากตรงๆไปแล้วเนี่ยประมาณ1กิโลต่ออันศรัทธาประมาณ1กิโลต่ออันเพราะฉะนั้นศรัทธาถ้าเคยมาวัดปากตางเจริญแล้วก็หาไม่ยากแล้วเนาะก่อนจะถึงวัดปากตางเจริญก็จะหันเปิ่นปักธงทิวเป็นธงชาติธงธรรมจักรเนาะยายหยาดตามหนต่างนั้นก็จะหันป้ายบอกต่างมาตลอดทหารป้ายวัดเหล่ามนทาเข้ามาเลยเนอะเข้ามาได้เลยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการที่จะสร้างวัดใหม่นี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบ่ใจเรื่องง่ายๆเนอะอีป่ออีแม่ทั้งหลายเพราะอะไรยังมันมีปัจจัยมีเหตุหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องทุนเรื่องเงินเรื่องทองที่จะมาสร้างเพราะสร้างวัดนั้นมันบ่ใจเหมือนกับแปลงบ้านของเจ้าบ้านเนาะแปลงบ้านหลังเดียวก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยวัดนี้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนอะมีตึงศาลาการประเรียนมีตึงโบสถ์มีตึงวิหารมีตึงศาลาบาทมีตึงพระธาตุเจดีย์มีตึงห้องครัวมีตึงกุฏิสงฆ์มีตึงห้องน้ำห้องท่าซึ่งถ้าแยกออกมาเป็นส่วนแล้วแต่ละอย่างที่เขาจะสร้างนั้นมันก็ต้องอาศัยปัจจัยนักหนากว่าจะสร้างได้อย่างในการสร้างวัดที่นี่บ่ใจว่าโจ๊ะโลมาก็สร้างกันได้เลยกึดกันมาดำริกันมาหันปัญหาในการที่บ่มีวัดกันมานี้เป็นเวลาเป็น7-8 ปีแล้วศรัทธา
ก็พิจารณากันมาจนมาถึงวันนี้เวลาที่ฟ้ามันเปิดทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วเนาะก็ได้เริ่มต้นก่อร่างสร้างแปลงกันตั้งแต่วันที่17มิถุนามาถึงวันนี้3เดือนปลายถ้า17เดือนตุลานี้ก็4เดือนสถา3เดือนปลายที่ผ่านมาจากที่ดินบ่มีสักเล็กสักน้อยได้ที่ดินมาแปลงหนึ่งก็ได้มาสร้างเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้การก่อร่างสร้างแปลงสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างมหัศจรรย์หรือว่าอัศจรรย์ใจสถาได้สร้างกุฏิสงฆ์2 หลังได้สร้างห้องน้ำ9 หลังเตรียมสามารถรับงานใหญ่งานหลวงได้ประเดี๋ยวนี้ศาลาการประเรียนที่สร้างนี้จะมีศรัทธาญาติโยมมาร่วมงานในวันพรุ่งนี้หลายท่านด้วยกันขอพัดลมมาเป่าตรงนี้ตุลุงมันอันอย่างก็ยุงไล่ชับนะอูไปยุงครบหัวทิกๆยุงกับนักไหลไม่ไปครบทั้งแม่พัฒนานบนไปครบทุกเจ้าเป็นบับศรัทธาญาติโยมนักแต่ด่ายุงตัวใหญ่ซ้ำโกนหัวใหม่มันเซาะไล่หัวทุกเจ้าอย่างเดียวเนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเนอะพี่น้องอยู่ที่ไหนก่อนแล้วแต่การที่เขาจะมีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับการสร้างวัดแปลงวานั้นหาได้ยากบัดเดียวนี้เขาได้มีโอกาสแล้วครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวโดยท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์อาสาออกมานำทัพเนาะออกมานำศรัทธาญาติโยมนำครูบาอาจารย์ที่มีจิตใจดีงามตั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันสร้างวัดแปลงวาบัดเดียวนี้ที่ดินจากการที่ต้องไปมัดจำเปิ่นได้เกิงเดียวอยู่อีนะศรัทธาไปมัดจำได้เกิงเดียวบัดเดียวนี้เรียบร้อยแล้วสามารถไปแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้เป็นเรียกว่าเป็นที่ดินของเฮาเรียบร้อยแล้วอินะศรัทธาอีแม่ว่าจะได้แหมจ๊ะเจ้าฮับแล้วเจริญปอนโอ้เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเอาอีแม่แก้วจะหอมต่อใดก่อนหอมรสเราบนแทนน่ะหอมรสเราบนไทยอีแม่จะหอมต่อใด200จะจดไว้อีแม่จะแปะเฮาเนาะจะเปะแล้วก็หอมของท่านที่วัดบ้านโป่งเนี่ย200เจ้าได้เอาละเขาจะจดไว้เนอะอนุโมทนาเจ้าสาธุแม่ไว้โทรหากันขอรบกวนเด้อสาธุจกยามแหมแล้วสาธาร้องหมานว่าจอมบ่ใจนะนี่นะร้องหมานว่าจอมบ่ใจอีแม่เนี่ยสาธุดีละแม่บ่ได้มาก็หอมอย่างอีกก็ได้เนอะได้ละสาธุเจ้าสาธุโยมแม่แก้วเนอะอันนี้ไผ่แม่อวนสันกำแพงเขาตกใจหมดศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ก็ว่ากันไปเนอะศรัทธาญาติโยมเอาสารธรรมมาฝากสักเล็กสักหน่อยได้ไปอ่านที่เปิ่นส่งมาคือที่เจ้าติ้งตองอีนะไปอ่านพอเป็นข้อความที่น่าเอามาเผยแผ่ให้อีปล่อยแม่ทั้งหลายได้รับฟังเป็นกลอนวะศรัทธาเป็นกลอนของสมเด็จพระเทพพระราชสุดาเปิ้นบอกว่าอายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่องอีนะส่วนใหญ่จ่องคิดมากนะเท่ามาแล้วไผว่าอย่างเล็กๆน้อยๆเปิ้นเรื่องมาเรื่องไกลหาว่าเปิ้นว่าฮื้อตัวอันนี้คนคิดนักอายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่องคิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อยอายุมากต้องเริงร่าอย่าเมื่อลอยต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจะดีอายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอคิดบวกจะได้ศรัทธาบ่ใจคิดโจรกันนะคิดไปบวกกันลด2การวิ่งตรงมาใส่กันบวกกันตุ้มบ่ใจนะบวกกับลบมันต่างกันคิดบวกก็หมอนั้นบ่ซุบหมวกนี่เนาะอย่ามาเงาว่าแดดร้อนเงียนหมวกก็บ่ซุบฝนตกเสียจะได้บ่ซุบหมวกมันจะเป็นวัดเป็นไอน่ะถ้าคนคิดลบคิดอย่างอันแต่ถ้าคนคิดบวกว่าหมอนี้มันอดทนโลนี่มันจะประลอง
ประลองกับแสงแดดแล้วนี่อีน่ะถ้าฝนตกโอ้หมอนี้มันจะสะผมไปในตัวก้าอ่ะอันนี้คือคนคิดบวกก็จะบรรทุกใจถ้าคิดลบนี่เครียดจะทาอายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอคงได้เจอความสงบคงได้เจอความสงบความสุขสีอายุมากไม่ต้องหวังความมั่งมีเป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไวไปคิดหล่ำคิดรวยบางพ่องโอ้อีแม่มีเงินเท่าได้200,000นะอีแม่ลงทุนกับผมมาเดี๋ยวนี้นะคนลงทุนกับผมนี่10,000เนี่ยได้กำไรเดือนละ3,000ถ้าอีแม่100,000เนี่ยได้หลายตังค์อยู่นะโอ้เต้ครับบ่น้อยอีหรอใครรวยด้วยเขาเอาไปลงทุนไปเดือนแรกเอาฮือแต่เดือนที่2หายเดือนที่3หายเดือนที่4บาทนั้นไปไหนบอกฮู้แล้วจบข่าวซะท่าอันนี้ต้องระวังมีตังเก็บไว้หันจะเอาไปไปลงทุนลงนั้นลงทุนนี้บาเดียว18มงกุฎนี้มันเป็น30มงกุฎบ้างต้องระมัดระวังไว้ใจไผ่บ่ได้เรื่องเงินเรื่องทองเด้อบ่ต้องไปหวังร่ำหวังรวยมันขอให้ได้ทำบุญไปวันเปิ่นกินได้กินเปิ่นตานได้ตานเปิ่นเอวได้เอวปอนแล้วศรัทธาทั้งหลายอายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไรถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปีอายุมากอยากอะไรหากินได้ดื่มกินไปกับเพื่อนให้สุขีร้องเพลงบ้างเต้นรำบ้างเพลิดเพลินดีชุบชีวีให้สดใสวัยชราวัยชรานี่ดื่มกินในที่นี้กินกาแฟนะชะทาไม่ได้หมายความว่าไปดื่มกินเหล้านะถ้าไปกินเหล้าก็อายุมากเดี๋ยวก็มีแล้วเนาะศรัทธาอีปออีแม่เนอะเปิดมาใส่ขันดอกแล้วด้วยทยอยกันมาแล้วบัดเดี๋ยวนี้แม่ครูธนวันจะตันกับบัดตันนี่กระตังเล่งมือเนอะย่ำซาวเลยเนาะแต่เจ้าสีจัดงามบัดเดี๋ยวเบี้ยวไปสงสัยจะหิวข้าวไฟไหม้หลองเข้ามาแล้วลงนะขอบคุณแม่ครูเนอะตั้งตะวาไปแล้วเป็นภาระไปซื้อดอกไม้ฝนตกหำเปียกมดนะจะมาที่วัดเหล่ามนทาป้อมบ่ได้มาปีกลับไปแต่ว่าแม่พัฒนานเอามาส่งกะก็ว่าไผ่เอามาส่งเป็นว่าครับดีละเนาะแม่ครูธนวันนี่จิตอาสานี้มันน้อยไปเนาะมหาจิตอาสานะมหาจิตอาสามีงานดอยนางแก้วสถาขี่รถจากดอยสะเก็ดรถเครื่องขี่ไปไก่ใกล้บ่ว่าเตื้อบ่ค่ำบ่คืนเป็นห่วงขี่รถกลับมาคนเดียวขอให้งานการของครูบาอาจารย์สำเร็จดอยนางแก้วไปช่วยการช่วยงานกันแม่บ้านแม่ครัวก็มีบ่จะมีเจ้าภาพอย่างเฮาอย่างก็ง้อยใส่แม่ครูอย่างก็ง้อยใส่แม่ครูเดี๋ยวไปเป็นจ้างฟ้อนเดี๋ยวก็มาจัดดอกเดี๋ยวก็มาจัดพัฒหารหรือพระสงฆ์เป็นตาดีอินดูทุกการทุกงานเนาะศรัทธาญาติโยมคนบุญมันถึงจะเจอใส่คนบุญคนที่เราทำบุญทำกุศลด้วยกันมานั้นมันถึงได้มาพบมาปะกันมาว่าการว่างานที่ไหนแต่ทั้งหลายช่วยกันบ่มีครูบาอาจารย์มาเป็นผู้นำกินนำตาลมันก็ยากศรัทธาอย่างวัดเหล่ามนทาของเฮาที่นี่ได้ขึ้นล่ำตำสร้างกันมานี้ก็เปิ่งบุญเนาะเปิ่งบุญครูบาอาจารย์อย่างท่านหลวงพ่อพระครูสาธุเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวัดวัดพระธาตุดอยน้อยนี้หลวงพ่อหลวงปู่ได้มาเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่แรกก็เริ่มเดิมทีตั้งแต่ปน้อยปนานพ่ออาจารย์เปิ่นไปเอวหาคือกรรมปรึกษาตลอดก็มาดูที่ดูตางคือว่าสร้างนั้นตรงนั้นสร้างนี้ตรงนี้เนี่ยอาศัยปารมีครูบาอาจารย์ผู้รู้มาร่วมคิดร่วมสร้างร่วมทำด้วยกันเนอะท่านพระครูปิยกิจปรีชาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต2เจ้าวาดวัดฟ้าหลังเนาะที่รายชื่อพระรับไทยทานงานทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนในวันพรุ่งนี้เนอะสถานเนอะในวันพลพุธที่12ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีท่านพระราชการรัตภพนรินโทเจ้าอาวาสวัดป่าอัมพวันท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยนันโทเจ้าอาวาสวัดพุทธศรีเคียรท่านพระครูวิภาควรคุณวิภาควรคุณภาษาไทยตกภาษาไทย
พระครูวิภาควรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดอรัญญาวาสพระอธิการสมชายธรรมทินโนเจ้าอาวาสวัดไร่พัฒนาพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคล้นะอันนี้จะเป็นพระสงฆ์ร่วมพิธีทอดกฐินวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนในวันพรุ่งนี้ศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์บอกว่าจะมาวันนี้ยังบ่หันครับเตือนเนอะ มาก็มาหมูท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนี่ยเป็นพระนักพัฒนานักพัฒนาช่วยเหลือเจ้าบ้านช่วยเหลือทำงานดันสิ่งแวดล้อมสถานดินน้ำป่าเนี่ยโอ้เป็นคนที่ขยันขันแข็งมันนะก็ใครใดมาช่วยงานที่วัดเหล่ามณฑาปะเนาะถ้ามานี่ว่าเดียวนี้ถอดผ้าแล้วนะลุยลุบละท่านพระครูชลทานพิทักษ์ ก็จัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเขาตอนเจ้ารู้สึกว่าจะเป็นวันพุธก็ว่าวันศุกร์เนี่ยศรัทธาญาติโยมจำวันบ่ได้เนาะ ศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ที่อยู่ต่างบ้านเนอะเอาละตอนนี้อยากจะฟังเสียงพี่น้องต่างบ้านว่าโอ้พี่น้องต่างเชียงใหม่ฟังอยู่ต่างใดพ่องวันพรุ่งนี้ไผจะมาอีแม่อันบ่ได้แจ้งหงตาลกำเตื้อนะท่านมหาจดลงตาลให้อีมีแม่จีมอีน่ะแจ้งมาได้เลยเนอะอีแม่แจ้งมาได้เลยเปิดโอกาสให้โทรเข้ารายการมาได้ในช่วงนี้สร้างสีสันกันสักหน่อยเป็นรายการสดสามารถโทรมาหากันสดได้เลย0808844173เนอะ0808844173โทรมากันได้เลยตอนนี้ขอบคุณขอบคุณอย่างนักขอบคุณอย่างหลายขอบคุณยิงใจพ่อแก่แม่เฒ่าเนาะมาช่วยกันตั้งแต่เจ้าถึงค่ำถึงแรงแต่เจ้ามีพิธีกรรมพิธีการหลายอย่างศรัทธาพี่น้องเผ่าพี่น้องไตเนาะที่มาอยู่มาอาศัยที่บ้านเหล่าเป่าเหล่ามณฑาเป็นคณะศรัทธาของวัดเหล่ามณฑาของเราโดยปาญาติกาพี่น้องชนเชื้อชาติชนชาติเดียวกันมาช่วยงานช่วยการมาตานพระป่าคือกับวัดเหล่ามณฑาเป็นมาทำกิจกรรมตั้งแต่วาและศรัทธามาแรงมออีเนี่ยเราเปิดเต้นกันหยาบๆเนอะมีการเต้นมีเปิดห้องวัดแสดงโตอีกอะแม่ครูโตนี้เป็นห้องอย่างแห่โตอีเนาะแห่ซัดประจำชาติเพื่อนโตนี้มันเต้นม่วนเนาะไปครูเนาะเหมือนนะเขาไข่เนี้ยได้แบบว่าม่วนนะเอากับเจ้าทุปินุมสักเอากับทุปินุมทุปิยุมอยู่ตั้งหลังเขาจะอยู่ตั้งหน้าโตนี้เปิ่นเอาสตางค์มันกลับเอานะแม่ครูกินกับแบงค์นะแบงค์เช้าก็บ่กินทุกที่หัวม้วนจะเอาแบงค์แดงอย่างเดียวนะเพียเด็กมามีแบงค์แดงก็กินเหมือนกันนะก็เป็นตาดีม่วนเพิ่นเล่นกันเนาะพี่น้องไตเป็น100-200 คนท่านอาจารย์มาร่วมงานตะวานี่นะรถเปิ่นมาบึดเนอะเปิ่นมาจากมาแผ่วจากเมืองฝางลุกเมืองฝางมาก็มีแถวลับปูนแถวแม่แจ่มก็มีแสดงว่าเครือข่ายเปิ่นมีเยอะวันนี้ก็เลยกับเปิ่นว่าปีมาเนี่ยยังอีปีหน้าสถานที่จะพร้อมดีบดีได้ตีใหม่แหมยังใหม่แหมสถานถ้าจะม่วนกันอันนี้ศรัทธาการที่สร้างวัดแปลงวานี้มันเป็นเวทีมันเป็นพื้นที่คนตั้งหลายชาวพุทธตั้งหลายเชื้อชาติไหนก็ตามขอให้เป็นชาวพุทธด้วยกันแต่เจ้านี้อาตมาได้ฟังท่านพระครูกัลยาณประโมทอนุโมทนาพี่น้องไตเปิ้นโทรศัพท์เข้ามาบ่หันแม่ยายพรขอสุมาแม่ยายพรเนอะแม่ยายพรว่ายังไงเจ้าผู้ชกบอกเจ้าขับได้เปิดฟังฮะเจ้าผู้ชกนั่งขนาดนี้มันหนาชื่อลูกน้องนะผู้ชกกะอันยายพรบัดเดียวนี้กรมอุตุเขาติดต่อมาว่าไม่ยายพรว่างก็อีวะอย่างว่างกรมอุตุนะเพื่อนจะบรรจุไม่ยายพรเป็นรายงานอากาศครับเพื่อนน่ะเป็นรายงานอากาศดีปะท้อฝนตกก็อีน่ะแม่ยายพรนี่เก่งแท้ๆนะขอบคุณแม่ยายเนอะวันนี้ได้ฟังฝนบัดตกเนาะ
ถ้าฝนตกก็แค่น้อยแหละถ้าฝนตกก็มีที่อยู่ทั้งชาๆเจ๊ๆอ่ะป้า โอ้ เนี่ย ดีดีละฝนบัดตกก็ตั้งใจฟังกะเดี๋ยวตุลุงยองก็จะเข้ารายการนะยายพรบัดเดี๋ยวตุลุงยองมารอแล้วบัดเดี๋ยวให้เปิ้นพักเสียงเสียกรรมเดี๋ยวก็มาจัดรายการละ ก็ได้ละ ได้ม่วนดิแล้วเขาก็จะฟังตุลุงไปอายเฮาเล่า ก็ก็ฟังถึงเจ็บๆอ่ะ อ่ะดีแล้วปะละปั่นคนอื่นพ่องไม่ย้ายพรเหมาคนเดียว1 ชั่วโมงแล้วนี่ สาธุเนอะบุญรักษาไม่ยายพรเนอะบุญรักษาเอ้าไม่ยายพรเอ้ามาแล้ว9669โอ้อันนี้คนถูกหวยงวดก่อนแล้วนี่จากทางใดฮึแม่จากทางใดชั่วอย่างใด เจ้า โอ้ยไหนฝ่ายเอ้ย อันแม่สิพันเจ้าน่าจะสวดมนต์ทำวัดเย็นเมื่อใดลอยแม่ ได้ยินแบบชัดเจนแต่เกีย อ๋อส่วนมนต์มาแรงเนี่ยกะสักจำรับนี่กะแม่จะมาใกล้แม่อยู่ไหน โอ้โหอะไรทำมาหาจามีแม่มาได้แต่กันนี่ แม่4,000แม่น้องเข้าฟังนะกะแม่อยู่ไก่แม่แล้วแม่มาตันกะ เกิดพวกไฮทอดนี่มันเจ๊กะ อ๋อถ่ายทอดแม่จะสวดไว้บ้านเบิ่ล่ะ เจ้า อ๋อแหมสักกรรมประมาณสักกัน6 โมงเกิงเนี่ยแม่6 โมงเกิงเด้อ เจ้า อ๋อ แต่ว่าอันนี้นอกเดียวจะนั่งสวดมนต์แต่เจ้าแม่ก็ไปใส่บาตรเทโวโดยเปิ้นเหรอ อ๋อดีกะ เจ้ารบกวนตาเอ็นนะเจ้า สาธุบุญรักษาแม่ เจ้าไว้สาเจ้า สาธุเปิ้นจะสวดมนต์ตัวนึกว่าจะตีรถตึกดอยสะเก็ตมาเพ่ เปิ้นอยู่ดอยสะเก็ตพุ่นสถาขับรถเครื่องแกว่นขนาดเด้อเอาพี่น้องทางในเวียงนี่บัดได้ยินกันเห็นแล้วก็ดับปิงเนี่ยฮะพี่น้องคลื่นของอันวัดไฟเห็นเนี่ยวัดไฟเห็นจะได้ดับปิงกันว่านะพี่น้องโยมแม่โยมแม่ทางใดโยมแม่แถวบ้านป่าไผ่โลแถวบ้านป่าไผ่เนอะแถวบ้านป่าไผ่ทางใดนะกันเดียวชั่วโมงที่2นี้จะเป็นครูบาอาจารย์ตุลุงเนอะตุลุงยองจะเข้า18 นาฬิกานะสถา18 นาฬิกาเนอะโอ้สถาพี่น้องจากตังลำปางโอนสตังเข้ามาร่วมบุญโอ้เดี๋ยวก่อยพอฮื้อเนอะเปิ้นโอนสตังมาร่วมบุญสถาอาตมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องตังลำปางเปิ้นมีโอกาสได้ทำบุญกับสถาพี่น้องบรรเหล่าเป่าเนาะเหล่ามนทายมแม่สีทอนจมฟองเป็นจะได้พ่องยมแม่ตังแม่โจแล้วแม่โจนี้ช่วงนี้หายไปเหรออีแม่บ่ได้โทรมาได้ฟังอยู่ก็จ้าเนาะพี่น้องตังเมืองฝางบ่แน่ใจว่าบ่แรงนี้เชื่อมสัญญาณไปก่อนแต่เวียงปะเป้าน่าจะยังบ่มีถ้ามีส่วนใหญ่ก็จะโทรมาเนอะพี่น้องตังเวียงปะเป้าอันนี้จากตังได้2284เจ้าไว้สาเจ้ายายกี้เจ้ายายขี้อยู่บ้านนั้นห้วยฮีกะบ้านหิมอ่อนเจ้าหิมอ่อนเจ้ายายขี้บ้านหิมอ่อนสันกำแพงอาจารย์นุ่มขอประกาศด้ามแล้วจดไว้ใช่ครับยายขี้หิมอ่อนสันกำแพงเจ้าอีแม่ฟังชัดเจนดีก่อชัดเจนเจ้าจะได้มาก็จะหาบ่ได้ไปเจ้าเพราะบ่มีไผไปส่งเจ้าลูกก็บ่ได้อยู่โดยเจ้าลูกอยู่ในเมืองเจ้าบ่เป็นหยังอนุโมทนาฟังเพิ่นไปเนาะเพิ่นรายงานสดเหมือนกับเฮาอยู่ในสถานที่เลยอีแม่เนาะเจ้าแม่บัวคลี่เนาะเจ้าแม่คลี่ก็ว่าบัวคลี่เจ้าแต่ทางบ้านเพิ่นห้องยายกี้เจ้ากี้บ่เอานะมันจะเป็นกี้ไม่ยายขี้บ้านอย่างก็บ้านหิมอ่อนเจ้าบ้านหิมอ่อนริมอ่อนสันกำแพงเจ้ารู้สึกว่าโทรมาหาเฮาเตื้อกำใจนี่โทรแล้วคำเจ้าโทรแต่วันก่อนน่ะเจ้าน่าเป็นว่าบ่ได้ที่ว่ากดมือปุ๊จะแปะเจ้ามือปุ๊จะแปบกำนี้เอาอย่างเต็กเอาเนอะถ้ามือแปบเอาอย่างอื่นเต็กเอาเนอะเจ้าสาธุขอบคุณอีแม่นะไว้สาเจ้าเอาบุญรักษาศรัทธาญาติโยมพี่น้องปุ้นดอกบ้านหิมอ่อนนะสันกำแพงแม่อ่อนเนาะแ
ม่อ่อนแม่อ่อนบ้านหิมอ่อนหิมน้ำอ่อนเนาะเปิ่นเลยชื่อว่าบ้านหิมอ่อนก็ขอบคุณเด้อแม่ยายบัวคลี่เขาห้องกี้อีหรอเอาไปห้องเปิ่นไปเลยกับเปิ่นชื่อจัดงามแม่บัวคลี่บัวคลี่ก็คือบัวที่มันบานแล้วมันคลี่ดอกแล้วศรัทธาญาติโยมเนาะการทำบุญกฐินนี่ก็สำคัญเนอะสำคัญวันพรุ่งนี้จะเป็นบุญกฐินของวัดเหล่ามนทาบ้านเหล่าเป้าวัดเหล่ามนทาของเฮานี้ก็จะมีเจ้าภาพเก้าเจ้าภาพรักของเปิ้นก็คือคุณแม่พรทิพย์โลตรการเนาะเป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าภาพรักเจริญปอนโยมแม่อวนสันกำแพงว่าชาเจ้าฟังชัดเจนดีนะเจ้าโอ้ชัดเจนดีเนาะอีแม่ได้มาก่อวันพุธถ้าจำได้ไปแต่เจ้าโอ้นั่นนะโอ้เสียดายเนาะบ่ได้หันกันแล้วกันโอกาสหน้ากันเนาะเจ้าเดี๋ยวรอเปิ้นฉลองก็ได้เนาะเจ้าฉลองสมโพธิก็มาแอวหากันเนอะแม่เนอะวันนี้ก็ฟังรายการไปนะก็เดี๋ยวตุลุงยองก็จะเข้ารายการนั่นนี่แม่ก็จะถ่ายทอดสดเนาะถ่ายทอดสดยาวไปเลยละคืนนี้นะยั่งพุ่นละ22-23 นาฬิกาพุ่นนะถึงวันพุธพุ่นอ่ะวันพุธแหมตื่นเจ้ามาก็ลุยกันแล้วนะตื่นเจ้าฟังก็เหมือนเขาได้ไปเนาะเหมือนกันนะเหมือนกับที่เขาไปถ่ายทอดดอยนางแก้วนะครับแม่พิธีกรรมพิธีการต่างๆก็จะมีครูบาอาจารย์ช่วงพิธีก็จะเป็นท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมช่วงที่บ่มีพิธีอย่างก็อาจจะเป็นรูปนั้นรูปนี้ได้ช่วยกันเนาะเจ้าสาธุแต่ว่าได้ฟังข่าวก็ม่วนดีเมื่อคืนนี้กันเนาะเนาะม่วนกันวันนี้เปิ่นก็มานะบุตรถ้ามีโอกาสจะให้เปิ่นแจมข่าวสักหน่อยท่านนั้นเสน่ห์กาหลงเปิ่นมาร่วมงานด้วยอีกไหมสาธุเนอะสาธุขอบคุณแม่นะเจ้าบุญท่านนี้พระวัตรภาพเปิ้นมีในกันคนเฒ่าเล่าข้าวเนี่ยนะคะอันนี้ตุเจ้าเล่าข้าวเล่าข้าวขอบคุณเนอะแม่เนอะบุญรักษาเนอะแม่เจ้าสาธุเจริญปอนสาธุโยมแม่อวนสันกำแพงศรัทธาถึงท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเนาะเปิ้นเป็นนักประพันธ์ข่าวจ้อยข่าวซอได้รับรางวัลหลายอย่างเนาะตลอดถึงเป็นพระที่มีจิตอาสาสอนลูกสอนหลานมีความเก่งมีความชำนาญในการจ้อยการซอถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อเด็กและเยาวชนก็ถือว่าเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถอีกท่านหนึ่งอีกรูปหนึ่งซึ่งอาตมาก็เริ่มใส่ในปฏิปทาของเปิ้นได้นำข้าวจ้อยข้าวซอของเปิ้นที่เกี่ยวกับคุณธรรมศีลธรรมมาออกเนาะอย่างเปิ้นได้จ้อยอันห่ำกฐินเนาะเป็นจ้อยห่ำกฐินของวัดเหล่ามนทาของเฮาศรัทธาญาติโยมวันตาน้อมไว้3 ดวงแก้วไทยห่วงแก้วตังสามพระรัตนะในห้องขีดคำพระพุทธธรรมพระสังฆาเจ้าศรัทธารวมใจหนึ่งเดียวน้อมเกล้าสาธุยินดีผูกมัดได้รวมทำบุญคือสร้างเพ่งวัดสืบศาสนาต่อไปเจิญปีเจิญน้องศรัทธาไกลกายบอกว่ายิ่งใจรวมใจเกิดสร้างวัดเหล่ามนทาเพิ่นได้ก่อนล่างสำนักสงฆ์ตังเริ่มทำอารามแห่งนี้จากอยู่ประจำผู้คนน้อมนำมาสากับไว้เป็นหมู่ที่3เชียงใหม่สายใต้อำเภอดอยหลอที่นี่เริ่มสร้างกันมาบาทาบอกจี17 เดือนมิถุนา2565ปีนี้แหละนะขอเชิญศรัทธา
บริจาคสร้างศาลาปาริญเป็นที่เอกอ้างวางศิลาฤกษ์ในชัด12 ตุลาก็ได้มาตัดวันพุธว่าอันดีงามศรัทธาพี่น้องติดต่อติดตามพระสงฆ์ออกนามร่วมทำบุญได้ ขอกราบวันตาท่านตนที่ไว้พระครูอาภิวัตรธานาวิกรมท่านอาสาลับประธานขึ้นสร้างไปเหงาท่านเป็นพอยังชื่นสีขาวธรรมะเรื่องราวชื่อเสียงดังกองสถานีวิทยุจากห้องเทศบรรยายธรรมมวลนักแหมตุนนั้นนาติดตามลมพักผู้อยู่ดูแลอาลามพระครูกัลยาประโมทติดตามศีลางดงามได้ร่วมเกิดสร้างขอประกาศบุญในการก่อล่างมักขาต่างจ่วยกามเฮือใดเจริญตั้งไฟและน้ำไปยังญาติโยมศรัทธาเผยแผ่ธรรมะไปทั่วที่สาตามกำลังมาจากหาร่วมใดสาราปาริญญ์คนที่มาไว้มีห่มบังเงาที่วัดเฮาตานทำบุญได้หันเนชัดกองบุญกุศลน้อมนำวางศิลาฤกษ์เหมือนเฮามัดจำว่าจะต้องทำให้เสร็จล่วงโปนขอบุญกินตานที่ได้บอกเอิญสาธุชนพี่น้องได้สุขใจโหยไฟเตะต้องอย่ามาต้องมาปานขอชั่วร้ายหายกับหันเป็นโจกตันขวัญและบุญเกกาอยู่สุขใจพ่อลุงแม่ป้าตั้นที่ได้มาที่นี่และฝากบุญมาจะตาบอกจีมีอายุมันยืนยาวมีความสุขฟังคืนสีขาวดังนึกไว้เอาบุญมาหอมมีเงินมีทองไหลมาเติมตุ่มสมดังกำผาธานาพี่น้องโชคไหลมางานหวังศิลามากันที่นี่มากันที่นี่เป็นข่าวจ้อยของอาจารย์เสน่กาลงเอาละศรัทธาญาติโยมเวลาของอาตมาดำเนินมาถึงเวลา 17:58 นาที18 นาฬิกาสาธุถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับครับผมจะเป็นเวลาของท่านอาจารย์ตุลุงยองเนอะเปิ้นจะเข้ารายการต่อจากอาตมาภาพตอนนี้ตุลุงนั่งอยู่ตั้งใดเอ่ยตุลุงจะมาจัดที่นี่หรือว่าที่กองอำนวยการก็ได้เนอะเสียงจะไปถึงตั้งปุ้นตุลุงนั่งอยู่ตั้งใดมาจ้อยข้าวครับมันเสน่ห์กะหลงใช่ไหมอันนี้ตุลุงของเฮาเสน่ห์กาหนีเนอะอันนั้นกาหลงอันนี้กาหนีตุลุงมักเมียงตั้งปุ้นมักหมักอยู่ด้วยกันได้บรรลุกันเอาละเนอะศรัทธาญาติโยมกำเดียวก็จะปะกับครูบาอาจารย์ของอาตมาท่านพระครูสมุชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองที่ศรัทธาญาติโยมรู้จักเนาะถวายความเคารพวอบเวรประเคนไม้ให้กับครูบาอาจารย์ละ
ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอกราบแนบไตรไว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์เนาะที่ในบริเวณมณฑลพิธีนี้ก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีซึ่งก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาแต่เจ้าแล้วเนาะแต่ก็ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ท่านพระจันนรินทร์โรจโนนะเจ้าวัดหลังถ้ำแม่ขานอาจารย์เจริญนะฮะโชติธรรมโมที่เปิ้นมาแต่เจ้าละนะตัวปีหนุ่มเขานะทีมงานของวัดฝ่ายหินมาแล้วทั้งภาพทั้งเสียงเนาะขอบคุณอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยอันนี้เพิ่งก็ไปช่วยตั้งแต่ตอนเช้าแล้วช่วยตุลุงที่วัดพระธาตุดอยน้อยเพราะว่าวันนี้มีการตักบาตรเทโวโลหณะก็จบสิ้นไปนะก็ต้องขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหาตุยนะครับเนาะแล้วตอนนี้พี่น้องก็กำลังทยอยกันมาเนาะวันนี้จะได้ทำบุญอุทิศทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลนะหลวงปู่ทองสิริมังคโลทักษิณาพร้อมกันนั้นก็ตึงคณะศรัทธาด้วยเนาะตะกี้ตุลุงไปยื้อไปแยงพอปรากฏว่าภาพแห่งความหลังนะ4 แผ่นดินภาพเก่าๆแต่ศรัทธาญาติโยมเพราะอุ้ยแม่หม่อนเขาที่เปิ้นเอามาเรียงรายกันจะได้ทักษิณาจะได้ทอดผ้าเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้เอามาทอดนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธารอสักกรรมเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะตามกำหนดเกณฑ์เวลานั้นก็เวลา 18 นาฬิกาจะได้ทำพิธีอันเป็นมังคละลำดับแรกก็จะมีการทำวัดสวดมนต์ตอนนี้ยังมีเวลานะญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านทางจอก็รีบเร่งเร็วไวก็มาอยู่นี่ประมาณ20 ป่ายละมีป้อทอนเป็นเก้าป้ออุ้ยทอนป้ออุ้ยเขียวแล้วก็คนเฒ่าคนแก่อยู่กันวันข้ามป้อทอนนี้มาวัดวันเจเตื้อทีแรกก็มานอนโดยสาธุเจ้าตุปี้วันใหม่แต่ขออนุญาตเกินด้วยมันกลับเข้าห้องน้ำไม่ดูก็ต้องขอบคุณนะป้าอุ้ยทอนแล้วก็อุ้ยเขียวอุ้ยปลามาทำแล้วอุ้ยตากะอุ้ยฮะอุ้ยมาสิริปลานี่ก็ลำเลียงเมียงมาดีๆก็หันว่าตุลุงมาก่อนลำเลียงมาดีๆก็สลีมอมจื้นพิเศษตุลุงหน่อยละสลีมอมจื้นเนาะเมียงขอบคุณอุ้ยเนอร์ได้ร่วมกินโอ้วันนี้ฟ้าแจ้งจังปางฟ้าแจ้งจังปางในตอนนี้ก็อีพ่อเขาอีแม่เขาก็กำลังทยอยกันมาเด้อเมื่อมาแล้วก็หาที่นั่งเก้าอี้ขาวนั้นนั่งได้ไหมก็เดี๋ยวเขาจะได้ทำวัดสวดมนต์กันวันนี้พระเจ้าหอมกันเทศเด้อพระเจ้าหอมกันเทศการทำวันนี้ได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีเปิ้นจะอู้ถึงดอกไม้สวรรค์ดอกไม้เมืองสวรรค์ดอกมณฑาทิพย์มีความเป็นมาอย่างไรแต่เบิดอาจารย์เปิ้นจะได้ขยายความเนาะแล้วก็เขาจะได้ฟังเทศฟังธรรมกันต่อจากนั้นนี่หลังจากฟังเทศจบแล้วก็ทักษิณาแล้วก็เขาจะมีการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรเป็นธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้าการแรกนั้นเปิ้นเทศธรรมมาจากมีคนฟังอยู่5 คนฟังจบแล้วก็มีคนห่วยคนเดียวจากนั้นแล้วก็หลังจากนั้นนะโยมจะร่วมทำบุญใส่บาตรอันนี้ก็หอมกันเทศกันทำก็เชิญได้เนี่ยเดี๋ยวนั้นสามเณรตะวันตุลุงซ้อหามุมก่อนมาตรงนี้ปะอุ้ยแม่อุ้ยขอบคุณนะทีมงานดอกไม้โดยคุณโยมที่เปิ้นมาแปลงดอกไม้กัน
โยมพัฒนานแท้ตั้งวิจิตรไพศาลแล้วก็โยมแม่ครูธนวันชัยวงศ์เปิ้นเป็นเจ้าภาพด้วยเนอะเป็นเจ้าภาพดอกไม้ตัวยแล้วก็มาแปลงโดยประดับความงามโอ้ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอลังการเนอะความเป็นปลัมกาเนี่ยศาสนาพิธีต่างๆมีความอลังการเป็นที่สุดเลยเนอะไว้สาเจ้าสำนักถวายการต้อนรับเนอะทุกปีวันใหม่พระโพวัดมาละครูบาอาจารย์ได้เมตตาเดินทางมาก่อที่ท่านพระอาจารย์ท่านมหาได้ประกาศไปรอสักกั๊มเนาะรอครูบาอาจารย์มาพร้อมก็เดียวกันเนอะลุงก็ตั้งนั่งมุมเนี่ยที่มีพัดลมยุงนักเอ้ย ตอนมาหัวค่ำนี่ยุงแค่นักปะน้อยแต่ตอนนี้ก็ศรัทธาก็กำลังทยอยกันเข้าสู่ในขวงแก้วอารามวันนี้เนี่ย งานบุญในวันนี้นะฮะงานทำบุญทักษิณานุปทานก็อุทิศบุญถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคโลพระสงฆ์ประกอบไปด้วยในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังวรยติกิจเจ้าวัดใหม่หนองหอยอำเภอดอยหล่อ2ท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อ3ท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีเจ้าคณะตำบลยางครามวัดใหม่พัฒนาอำเภอดอยหล่อ4ท่านพระอธิการจิรเดชอนัลโสเจ้าวัดยางครามนะฮะอำเภอดอยหล่อ5ท่านพระสุจริตกิติโสพโนวัดพระธาตุโขงขาวอำเภอดอยหล่อแล้วก็6ท่านพระมหายานะสัจจญาโนเจ้าวัดสองแควอำเภอดอยหล่อ8ก็7เนาะท่านพระบดิกาวิเชียนอติพัทโทท่านเลขาเจ้าวาดท่านเลขาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต2วัดฟ้าหลังแล้วก็8ท่านพระครูมนัสสุทธิกรเจ้าวัดดอนชื่นอำเภอดอยหล่อ9ท่านปลัดวิสยามมหิติโกนะวริสยามก็แต่ผมตุลุงก็ลืมไปเนอะถ้าแต่เปิ้ลพิมพ์ถูกนะวิสยามนี่กันนะดงประหวายวัดอรัญญวาสเนอะ10ท่านพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมเจ้าวัดวังคำป้อมอำเภอดอยหล่อ11ท่านพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตเจ้าอาวาสวัดสันขยอมอำเภอดอยหล่อ12ท่านพระวัชระนาทีระจิตโตเจ้ารองเจ้าวาดวัดปากต่างเจริญอันนี้จะ12รูปนี้ก็จะได้เป็นตนเมตตาเนอะแล้วก็ทางท่านพระอาจารย์ตุปี้นรินทร์ตัวนะฮะตุปี้นรินทร์โรจโนก็ต้องขอแต่ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็เริ่มทยอยกันเดินทางมาก็เกือบจะครบแล้วนะฮะเพราะว่าฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนาะที่อยู่ทางบ้านทางจองรอสักกรรมทางท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยควบคุมเวลาโดยเนอะเวลาใดที่เขาจะได้สวดทำวัดสวดมนต์ตอนนี้ญาติโยมก็กำลังทยอยกันมานั่งเก้าอี้ขาวนะโยมเนอะมณฑลพิธีที่หน้าที่ห้านนะวันนี้ก็ตามกำหนดการก็จะได้ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเย็นเป็นเบื้องต้นในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนะฮะจะได้เป็นประธานในการเป็นต้นเสียงนำสวดมนต์ในครั้งนี้ตุยนะครับเนาะโอ้พี่น้องไตแต่ว่านี่ก็เป็นที่ม่วนที่งานเนาะเพิ่นมาแห่ขวดตาลกัน แห่องค์กฐินแล้วก็ตาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็มาแถม
วันนี้เป็นวันเดือนเกี่ยงแฮมนึ่งค่ำนะเป็นวันออกวสาไปแล้วตั้งนี้ต่อไปก็จะเข้าสู่ฤดูในการทอดกฐินแล้วก็เดินยี่เป่งแล้วก็ตั้งทำหลวงกันต่อไปเนาะตั้งทำเวสสันดรจาดกเนี่ยแต่สดาญาติโยมถ้าท่านผู้ใดที่ว่ามีรูปนี่นะอย่างพี่เขียวปทุมมานี่เปิ้นเขียนชื่อเอานะอันหูปอีพ่อนี่มีแล้วทุลุงแต่หูปอีแม่มีก็เลยเขียนชื่อติดท่านอยู่ด้วยกัน ก็ดีแล้วเนาะวันนี้นะฮะก็โดยบุญบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวนามมาเปิ้นจะได้ทำพิธีกันนะฮะสลายญาติโยมทั้งหลายอยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็ฟังเสียงแล้วก็ฟังพอเอาดูภาพตัวเนาะในมณฑลพิธีนี้อลังการแท้ๆเลยนะสลายญาติโยมทั้งหลายแต่ได้ร่วมทำบุญทักษิณานุปัฏฐานอุทิศบุญกุศลแผ่ผายยายบุญยังญาติกาวงศาพ่อแม่พี่น้องของเฮาที่ล้มหายตายจากไปเพิ่มบ่ได้กึดวัดกันสร้างว่าเพิ่นยังมีบุญกับหมู่เฮาทั้งหลายนะ หมู่เฮาทั้งหลายได้กึดวัดสร้างว่าวัดใหม่แท้ๆญาติโยมเนาะเป็นวัดใหม่แท้ๆที่เพิ่นล้มหายตายจากไปก่อนนี้กับบุญได้ส่งอยู่ไปให้ดวงวิญญาณของเพิ่นจะได้ทักษิณานุปทานกันเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ยังตันอยู่เนอะพี่น้องเหล่าเป้าหมู่3ที่จะมาร่วมเอาภาพเอารูปมาทักษิณาเนาะบุญบารมีวันนี้ก็ขอที่เราได้ไปฮอดไปถึงเติงตันที่เขาเจ้าทั้งหลายล้มหายแต่จากไปแม้นว่าจิตตะดวงวิญญาณเขาเจ้าทั้งหลายนั้นไปสิ่งสถิตไปสลัมคำกาเนาะอยู่ทางใดก็ตามฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีก็ขอนาบุญกุศลอันนี้จงได้ไปฮอดไปถึงเติงตันเนาะโดยบุญบารมีของครูบาอาจารย์หลาย10รูปที่ค่ำคืนนี้จะมาสวดกันเนาะแล้วก็บุญกุศลนี้จงได้ไปฮอดไปถึงเติงตันอย่างทุลุงเคยว่า ไปจุดจอดรถถึงเมื่อเจ้าขอเป็นข้าวงายไปฮอดเมื่อควายขอกับไก่เป็นข้าวตอนแม้นว่าไปจุดจอดฮอดถึงเติงยำตอนขอกับไก่เป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปฮอดเมื่อลาของเป็นข้าวติบน้ำติบเนี่ยเป็นว่า10ประการเพื่อตนตัวเขาเจ้าทั้งหลายนะฮะได้กินได้บริโภคได้พ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์นะฮะได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้นจงจักมีเชิญกันได้ในแม่เขามาแล้วเข้าสู่มณฑลพิธีที่นั่งยังเหลืออยู่เนอะสดาเนาะใกล้เวลาแล้วตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นไปส่งน้ำปิกมาแล้วเดี๋ยวก็จะได้ดำเนินรายการกันต่อไปนะครับเนอะต้องขอบคุณดังตอนนี้รถก็จะพอเนอะออกนอกเส้นทางแต้มค่อยได้นะ มันจะลม แต่ตอนนี้มีแล้วเนาะฝนเนาะถวายการต้อนรับอาจารย์ท่านพระครูมานัสสุทธิกรเจ้าวาดวัดดอนชื่นมาแล้วนะครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาพอเนอะลูกพระหลานเนนเวลาว่าครูบาอาจารย์มาก็เข้ามาต้อนรับเปิ้นน้ำฮ้อนน้ำชาเนาะได้พอได้กอยกันวันนี้แต่ว่าไปแล้วก็เป็นวันเริ่มงานเป็นวันที่ว่ากำลังเริ่มงานทักษิณาวันพรุ่งนี้คนจะมานักมาหลายไว้สาครับผม วันพรุ่งนี้ทักษิณานุปทาวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการวางศิลาฤกษ์เนาะวางศิลาฤกษ์ก็วันพรุ่งนี้เมตตาบารมีธรรมได้รับเมตตาจากพระราชาคณะนะทั้ง2รูปด้วยกันในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีท่านเจ้าวาดด็อกเตอร์ต้องเป็นด็อกเตอร์ตุยนะท่านเจ้าคณะอำเภอจอมทองเจ้าวาดวัดประธาตุเจ้าสริจอมทองแล้วก็เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ก็ซึ่งก็เป็นประธานในร่วมการขึ้นสร้างห้างแปลงครั้งนี้ตุยนะครับเนาะตอนนั้นก็ครูบาอาจารย์ทำร้ายตนหลายองค์จะได้มีสมณะเมตตาได้ช่วยกันเนาะประคับประคองงานของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ต้องอาศัยบุญบารมีของ
ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่โดยเนาะเอาเคลื่อนสีขาวกำลังมาเจริญพรเนอะ รีบเร่งเร็วไวใกล้เวลาแล้วพี่จันทาก่อนเนาะพี่น้องต่างห้วยทรายต้าลี่พี่น้ำเพชรเขามาแล้วเจริญพรเนอะมาเป็นระยะแล้วก็มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแล้วเอาพอเนอะเอายองไว้ดีๆเนาะรูปภาพโตสมัยร.5ก็มีนะ รูปภาพนี่เก่าเกลือแต่เก่ากึกสำหรับครูบาอาจารย์ที่มีสมณะเมตตาเดินทางมาแล้วนะก็ไหว้สาสู่มณฑลพิธีที่ตั้งบนเลยนะครับเนาะโอ้คนก็มากันนักกันหลายแล้วก็ท้องฟ้าก็เปล่งใสไวยะตัวยแล้วก็หน้าปลาลูกปลาหลานเข้ามาดีนักแลแม่เนาะมันเป็นความผูกพันเคยไปตัวอุ้ยเคยไปตัวยายอีนะไปวัดไปว่ามีความผูกพันใหญ่มาโตมาก็จะได้มีความผูกพันเข้าวัดเข้าว่าได้มาไหว้พระนพธรรมแต่บางคนนั้นนี่ตัวน้อยๆสวดมนต์เน็ตขนาด ของดีเพิ่นขึ้นมาเนาะเพิ่นเรียกว่าของดีของเก่าเพิ่นเฮียนมานะบางตนบางองค์นี่ก็ยังหนุ่มน้อยอยู่โอ้สวดปาติโมกข์เนี่ยท่องปาติโมกข์ได้สุดวิทย์เนี่ยที่อำเภอดอยหล่อเฮานี้ก็ได้รับความเมตตาองค์สวดเจริญพรพี่ก็ทรงปาติโมกข์ก่อท่านพระอาจารย์เนาะนาทีกตะปุญโยเนี่ยโอ้เก่งแท้ๆโดยว่ารับตาสวดไปโลน่ะฮักไม้ตัวบ่มตันเนี่ยอันนี้เปิ่นสร้างบุญมาตอนนี้เนาะอย่างเฮาได้บทสวดกุศลานี่จะสลัมเป็นกรรมเนี่ยอันนี้บุญของไปต้องจำเนาะเปิ่นเรียกว่าพระทรงปาติโมกข์ก็หาที่นั่งเนอะตอนนี้อุ้ยเขียวอุ้ยอันทอนเขาเนาะเป็นเก้าเป็นกัน อุ้ยทอนก่อนนี่อุ้ยมาวัดวัน2-3 เตื้อเพราะว่ามาอยู่บ้านมันง่อมดุเนี่ยมาก็มาอยู่ทางวัดทางวามาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานได้ดูเข้ามาดำเนินเนื้อโหวัดวาเนื้อตุปี้วันใหม่ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ตัวได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาครับมาได้พี่อาจารย์นั่งเข้ามานะโยมเนอะมันใสดีเนาะ ตะกี้มันจูนพัดลมนะจูพัดลมมันยุงมันนักอ่ะ ตะกี้คนมามันนักเด้อไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะครับเด้อจะใส่ขันสินขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3เนี่ยก็เจิญได้นะตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์พิธีก็กำลังทยอยกันเข้ามาก็เรียนเจริญพรศรัทธาญาติโยมเข้าสู่มณฑลพิธีหาที่นั่งกว้างขวางเนาะกว้างขวางตอนนี้มีแถวเยาวชนตัวน้อยๆบนนึกที่จะมาทำวัดสวดมนต์โดยการฟังเทศน์ฟังธรรมสัพพะทานังธรรมะทานังสุสังละพะเตปัญญังก็สู่มณฑลพิธีนะถ้าจะกินน้ำเย็นๆก็ที่ถังไอติมนะฮูลาเย็นแล้วเย็นอีกแต่ตำบลนี้ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง ฝนนี่ปีนี้ดีแตะดีว่ามันตกอย่างว่าวันนี้ดาวเต็มฟ้าถ้ามีฝนก็ใกล้แจ้งมาเล่นมาบะนี่ฝนจะตกจะไปเจอดาวหันว่าดาวเต็มฟ้า ค่ำมาใกล้แจ้งมาตกอยู่วันนี้ยังมาอยู่นะสระ ตะกี้ตักบาทตักบาทเทโวนี่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยที่อันตุลุงอยู่บ่นะ
คนก็มาจัดนักจัดหลายเจริญพรไหมคนมานั่งเลยไหมนั่นนี่คนก็มาจัดนักจัดหลายก่อนที่พ่อจะทำพิธีตกไม้กำแต่มั่มเล่นบ้ามก่อนนะมาตกฟ้าย้อยตกสิตกไปก็หายไปกำโอ้เฮานี่กลัวเปิ้นเปิงปิกหมดนี่นะเขาก็ปิกป้ายเฮ้ย นั่งตั้งมันเปิ้นก็เกียมเรียบร้อยมีล่มมีอย่างมาตัวอย่างนี้กันเนาะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วไปเรียบร้อยเนาะศรัทธากำเดียวอีพ่อแม่เขาใครจะห่วมทำบุญหอมบริจาคการเทศการสวดก็เจิญได้เด้อ ตอนนี้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงนะก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาแล้วนะครับนอกพระสงฆ์พิธีเฮาที่จะได้เป็นตนเมตตาสวดมาติกาแล้วก็ชักผ้าบังสุกุลตัวพี่ไม้ไวสานะครับเนอะเปิ่นก็เอาตัวพี่จิรเดชอนัลโสวัดยางครามตัวพี่เดชนี่ก็ไปไหนไปด้วยกันในคลื่นสีขาวร่วมด้วยช่วยกันบอกว่าจะไปตังเวียงป่าเป้านะนั่งรถกันเดียวกันไปอุจจาปาศัยกันม่วนเนาะไปประกอบคุณงามความดีเนาะญาติโยมที่มาแล้วจะใส่ขันสินขันสุมาตั้งหลังนะเนอะใส่ขันสามตั้งหลังนะขันข้าวตอกดอกไม้ทูบเทียนอันนี้พี่น้องศรัทธาโหวัดโตวาที่มาแล้วก็เข้ามาทางในเนอะท่านสอบต.เนาะมาแล้วตอนนี้ก็กำลังตะเบียงส่งจัดสถานที่เอาปลำเปิ้นอลังการงามดีเขาก็ว่าเปิ้นแปลงปลำอย่างเป็นตูบมาแงนนี่นะโอ้เป็นว่าเปิ้นเอาป้ายเขากั้งเงินงามจะเดียว เจ้าภาพสร้างโดยคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีรถตระกูลรถตการนะฮะรถตการพร้อมโดยคณะลูกหลานได้ซื้อดินถวายตัวแปลงศาลาตัวขหบดีเปิ้นมีนักก็หอมนักเขามีนักก็ตามบาตามแหงไปน้อยแม่ คนเฮานี้สถานะมันบ่เหมือนกันเหมือนกับมือ5 นิ้วคะแนนเปิ้นหอมอย่างทุลุนหรือปฏิภาณไว้ลูกถ้าเปิ้นหอมแสนทุลุหอมหมื่น ถ้าเปิ้นหอมหมื่นทุลุหอมพันถ้าเปิ้นหอมพันหอมร้อยถ้าเปิ้นหอมร้อยลุงหอมสาว เบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะพูดกันเป็นกำเล่นไปเนาะแต่ก็เดียวท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เนาะซึ่งก็เป็นน้ำเกิดเห็นเกิดลูกหลานพี่น้องบ้านเฮาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นประธานเต็มตนนึกอาจารย์สมหวังกัลยาโนและก็ถ้าตังละปูนก็ท่านตุปี้สุพจน์ตุปี้น้อยนี่ก็หนอนเนื้อเชื้อไข่พี่น้องบ้านเฮาใกล้กับนิคมบุญแต่เปิ้นมาตานเครื่องเสียงแล้วนะแต่ถ้าไปทางแม่แจ่มก็วัดต่อเรือนะได้รับเมตตาจากตุปี้ไก่ ลูกหลานหนอนเนื้อเชื้อไข่ของพี่น้องบ้านเฮาเป็นตุหลวงสมปานเจ้าวัดอยู่ปุ้นที่แม่แจ่มแต่ถ้าว่าไก่ที่สุดก็หนองหอก ตุปี้พระอธิการนิวัตโชติปาโลนะนี่ก่อนนอนเนื้อเชื้อไข่เนี่ยพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะกับพี่น้องเหล่าเป้านี่เป็นคนมั่งคนมีหลักฐานมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะร่ำรวยกันนะรวยตึงเงินรวยตึงน้ำใจรวยตึงน้ำจิตน้ำใจตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์เนาะท่านพระอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ยังบทเต้าแต่นั้นเนี่ยเปิ้นก็สละลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนเปิ้นนะพระอาจารย์วันใหม่ อันนี้เปิ้นเคยเป็นเลขามาแล้วก็เลยเอามาสร้างสมปานเป็นเก้าเป็นกันเข้ากับพอออกศรัทธาเป็นอย่างดี
ตือพี่วันใหม่นี่เกยคนง่ายเรียกว่า มนุษย์สัมพันธ์ดีนะเบิ่มเจอหน้ากึกมึกอย่างตุลุง หันหน้าก็หันเขี้ยวเนอะเบิ่นนะตือพี่วันใหม่เจจนปิกบ้านอ่ะอยู่เนี่ยนะ อุ้ยทอนก็ปวดโอ้นอน อุ้ยทอนนอนตัวถึงวันอ่ะนะจะไปไหนเนาะตูปี้อยู่ด้วยกันนี่ไปเมื่อไหนเนาะพ่อเข้ามาในนะบ้านเนอตอนเจ้านี้จะมียุงนักหน่อยโคตรน้อยจะไปทบมาเนอะเป็นบาปนะ มีพ่อนานคนหนึ่งพ่ออุ้ยคนหนึ่งว่าถ้าเป็นเป็ดเป็นไก่นี่พ่อเอามันได้แท้ๆเลยนะแต่ถ้าเป็นยุงเนี่ยมันจับใส่ปั๊บ เอาเข้าลึกๆเดี๋ยวเอามันแหลวก็หมายความว่าเขาได้ทำบาปไปน้อยหนึ่งเนาะสัตว์ทุกชีวิตที่มีชีวิตจิตใจถ้าเราได้ตบมันตายก็เป็นบาปไปน้อยหนึ่งมันบาหลายบาปน้อยเดียวถ้าเป็นแม่งัวตกควายบาปนักอะ เนาะยังรอพ่อหลวงทรงอินตาเปียมาแล้วพ่อหลวงทรงนี้ก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะเป็นเก๋าเป็นการแท้ๆแปลงกุฏิสร้างถวายเป็นหลังๆนะอาจารย์มหานี่ได้อยู่ดีกินดีโดยเจริญพรป่ะหลายท่านโดยนะที่ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยนะหลายอันหลายอย่างเจริญพรไม่สับเจ้าลุง เจริญพรแม่อยู่ตรงใดอันนี้แม่ตัวจากน้ำดิบเนอะแม่พรน้ำดิบแม่ทอนน้ำดิบกะเจ้ามันเดี๋ยวนี้สถานีเขาดักไปมันได้ยินมีกันเดียวได้สถานีเขาดักไปได้เดี๋ยวท่านพระครูท่านพระครูจะได้คลิกเข้าไปนะท่านดักไปเดี๋ยวอดใจรอสักสาธุนะนี่พี่น้องหลายปีนะน้ำดิบนะแม่พรจากน้ำดิบว13เข้ามาว่าสถานีเขาเงียบไป เดี๋ยวท่านพระครูจะคลิกเข้าไปเนาะในห้วยตองศักดิ์ห้วยตองศักดิ์ดักไปเด้อตอนนี้ก็เดียวเพิ่นจะคลิกเข้าไปเอาอีแม่เข้ามาแล้วเจิญเด้อตรงในอีพ่อเขาที่นั่งว่างอยู่วันนี้พี่น้อง เป็นยังพี่น้องทางห้วยทรายนะแล้วก็หลายที่ได้เดินทางมาถึงก็เดี๋ยวเขาจะสวดทำวัดนะทำวัดบึดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรหลังจากฟังเทศจบแล้วนะฮะแล้วก็บัดเต้าแต่นั้นนี่สดาหลังจากนั้นเขาก็จะได้สวดอิติปิโส108จบนะก็ตะกี้ก็มีหนังสือแนบเข้ามาแถมท่านมหาเพื่อนเราฮือนะเดี๋ยวกันเด้อใส่เข้าเจริญพรมาสการเจ้าตุลุงวันนี้มีน้ำมนต์ก็หาของเน้นลาดวันนี้ได้เตือนมีเน้นลาดเปิดให้น้ำมนต์ก็หาวันนี้เปิดมากอดโอ้น้ำมนต์ถึงคณะสงฆ์เลยเนี่ยกระเดียวนะท่านพระครูสุเมธเพิ่นจะนำสวดเนอะเกียมไว้เนอะแม่เนอะเกียมไว้พอดีเพิ่นจะถ่ายทอดพอดี ถ่ายทอดพอดีนะกะแม่ฟังวิทยุนะเดี๋ยวนี้แม่อยู่ที่ไหนบ้านไหนแม่อยู่แม่แหลงแม่แหลงตุ๊พี่เลินก็มานี่เหรอ แม่แหลงแม่อายเนาะขอบคุณได้แม่นิ้วตะกี้ก็มีอันนี้ที่องค์ที่จะได้เป็นทรงพิธีในงานทอดกฐินและก็วางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนวันพรุ่งนี้12เวลา 12.30 น.โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจันนันท์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อย2ท่านพระครูปิยกิจปรีชาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต2เจ้าวาดวัดฟ้าหลัง3ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีปักทางสามัคคี4ท่านพระอธิการรัตภพนรินโทเจ้าวาดวัดป่าอัมพวันกลป5ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเจ้าวาดวัดพุทธศรีคิรีนะ
อำเภอจอมทอง6ท่านพระครูวิพาทท่านพระครูสัตธิสารคุณเนอะเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาว7ท่านพระครูวิพาทวรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1เจ้าวาดวัดอรัญญาวาสดงป่าหวาย8ท่านพระธิการสมชายธรรมทินโนเจ้าวาดวัดไร่พัฒนาราม9ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้จากอำเภอดอยสะเก็ดนะเพื่อนว่าจะมานอนนะตุลุงแดงพระถึงเด้อก้าเนาะตุลุงแดงวัดแม่ห้องไคร้อันนี้ก็จิตอาสาไปที่ไหนก็ไปตนเดียวดูแล4 วัดท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เชิญนะโยมเนอะมาแล้วนะจะมานั่งที่มณฑลพิธีสวดมนต์ด้วยกันเนาะเป็นการปลุกเสกตัวเองเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธนะเพื่อนก็จะได้นำสวดแล้วก็จะได้ฟังเทศฟังธรรมดอกสวรรค์นะดอกสวรรค์คือดอกอัญญังบึทธฟังนะมนทาทิพย์ตอนนั้นเราก็จะได้ทักษิณาก่อนเนาะกึดเติงหาที่นี่เกิดขึ้นได้พร้อมอย่างเพราะว่าเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะสืบสารงานต่อลูกศิษย์ที่เป็นกตัญญูกตเวทิตากุลนะศิษย์เรียกว่าลูกศิษย์กตัญญูเนาะในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์พร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสริจอบตรองเนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาเราก็ได้พวกนี้ทำวันนะฮะญาติโยมวันพวกนี้ช่วงตอนบ่ายเนาะวันพวกนี้เนี่ยครูบาอาจารย์จะมากันนักกันหลายโดยคณะของเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีโดยการนำของคุณแม่ฟองจันฟองแล้วก็คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วตัวแล้วก็คุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโลดตรการพร้อมด้วยลูกหลานพร้อมด้วยพี่น้องบ้านเฮาทั่วสารทิศตกเหนือออกใต้ไก่จะมากันเนาะเจริญพรเด้อญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาเด้อได้บริจาคที่ดินได้ซื้อที่ดินณแห่งนี้นะแล้วก็ได้ตานที่ดินนั่งเลยพี่เนอะสำหรับว่าพ่อน้อยพ่อหนานี่เชิญขึ้นตำบลเนาะขึ้นตำบลได้นะขึ้นมาตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเนอะพ่อหลวงทรงก็พ่อจานขึ้นมานั่งตำบลโหวัดมาทำแล้วนะตังตุปีวันใหม่พอเนอะถึงมดถึงเสียงนั้นก็เกือบจะครบแล้วเนาะในช่วงนี้ก็รอครูบาอาจารย์ที่จะได้การทำวัดสวดมนต์ทางท่านมหาทางพูดว่าจะได้ครับนิมนต์มาไฟมาเติมด้วย ยุงมันนักนะเจพรเนอไฟนะกล่องประชาสัมพันธ์ทางปูนเนาะไม่มีทางปูนก่อนอะไรครับนิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับผมตอนนี้เวลา18:30ก็ตามกำหนดการนั้นเราจะทำวัดสวดมนต์18:00แต่เนื่องจากว่าศรัทธากำลังเลิกจากงานไปบางคนก็กำลังปั้นข้าวกำลังจะกินข้าวบางคนก็กำลังจะอาบน้ำก็ไล่หากันเนาะกำเดียวถ้าครูบาอาจารย์มาพร้อมแล้วก็จะได้มีการประกอบพิธีฟังเทศน์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลเสร็จเรียบร้อยก็ฟังเทศน์เถียก่อนพร้อมกันฟังเทศน์เรียบร้อยก็จะได้ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศทานให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลแล้วก็อุทิศบุญให้กับบรรดา
ญาติพี่น้องของเฮาทุกคนที่เปิ้นถึงแก่กรรมไปกำหนดการคืนนี้ก็คงจะจบบ่เกิน3 ทุ่มนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งอกตั้งใจ เพื่อศรัทธากลับบ้านพักผ่อนวันพรุ่งนี้ก็จะได้มาร่วมกันร่วมงานกันต่อไป ก่อนที่จะเริ่มพิธีก็ชี้แจงศรัทธาเฮาทั้งหลายคืนนี้นี่ไผ่ที่ยังบ่มีลักตอกไม้มงคลเตื้อก็ไปรับที่โต๊ะกรรมการ ไปเอามาคนละ1 ไม้ไม้ที่เป็น เปิ้นเลี่ยมแล้วนะที่บัดใจมีเลขมีหมายเอามาเลยคนละ1 อันเลยลุกไปเอาเลยคนหนุ่มไปเอามาแจกคนเฒ่าคนเฒ่านั่งที่เก่านะคนหนุ่มเอามาแจกช่วงที่พระสงฆ์เปิ้นเจริญสวดพระพุทธมนต์ก็ดีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เปิ้นเทศก็ดีก็ให้เฮากำลักไม้มงคลต้องมีลักในการดำเนินชีวิตลักของชีวิตรากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาเราได้มาศึกษาคืนนี้มาห้ำเฮียนมาเฮียนหูในด้านพระพุทธศาสนาการกินการทานไปเอาลักมาไว้เนอะที่นิ่มบ่ได้เนอะที่มีตัวเลขนิ่มใจอันที่มีตัวเลขบ่ใจอันที่บ่มีตัวเลขได้อันที่มีตัวเลขบ่อนุญาตฮือเนาะที่เขียนตัวเลขเพราะว่าวันพวกนี้จะมีการตอกอยู่5 ชุดชุดละ100 คนเขียนตัวเลขติดไม้ไว้ก็จะประกาศว่าเอ้าไผ่ที่ถือไม้หมายเลข1หมายเลข1ก็คน100 คนก็เข้ามาอยู่เต็มสนามต่อไปชุดที่2ไผ่ที่ถือลักมงคลถือหมายเลขที่100 คนก็มันยืนมานั่งวันพรุ่งนี้500 คนนี่หมายถึงแขกต่างบ้านแต่บ้านเฮาคืนนี้นี่คือพี่น้องศรัทธาบ้านเหล่าเป้ามนทาทิพย์นี่ได้ตอกทุกคนลูกเล็กเด็กแดงไผ่บัตตันคืนนี้ก็วันพุกกินข้าวงายแล้วก็มัดตอกเลยเนอะเวลาเตี้ยงปุ๊บก็หยุดศรัทธาเฮาในบ้านนี้ตีทั่วไปเที่ยงเกิงก็หยุดการประชาสัมพันธ์ทุกอย่างเข้าสู่พิธีการเอาแจกกันไว้คนละ1 อันกำเดียวตอกได้ทุกพื้นที่เนอะในบริเวณราชวัตรนี่นะใครจะเอาแจงใดเว้นตีเต้นวางศิลาฤกษ์บ่เฮือไปตอกตังในนั่นตังในเพิ่นไผฮับคนใดตอกนะคนฮับศาลาหลังนี้ไปเลยเนอะ ถ่ายรูปไว้ห้ามตอกตังในนั่นเฮือเปิ้นเฮือเจ้าภาพตอกเฮาบ่ตอกเตื้อเฮาตอกตังลุ่มเนี่ยทุกพื้นที่350 ตารางเมตรตอกได้ทุกตารางเมตรนะทุกตารางนิ้วหรือบางอันเฮาก็ตอกที่เฮานั่งหั่นนะเฮานั่งตัดใดเฮาก็ตอกที่หั่นนะถ้าจัดห่างๆหน่อยนี่โอ้จะงามเนี่ยเนาะมันเป็นอย่างนั่งกันไปตามอัธยาศัยเข้ามาในนี่เนอศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาต่างบ้านก็ดีเข้ามาเตอะวันนี้เฮาเป็นผู้แสดงวันพวกเฮาเป็นผู้ชมวันนี้เฮาเป็นผู้แสดงเฮามันดูจ้างดีคืนนี้เป็นของเฮาวันพวกนี้ก็เป็นของต่างบ้านที่เปิ้นมาเนาะตุลุงถ้าตังปุนพร้อมก็แหมสักประมาณ10 นาทีเนาะก็เดี๋ยวรอพระสงฆ์มาครบก็จะได้เริ่มพิธีจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมณัณศีลต่อไปนิมนต์ครับตังปุนเจก1 2ไม้มงคลนี่ก็เกียมไว้เนอะโยมเนอะวันนี้อย่างท่านพระครูว่าเนาะวันนี้คือเกียรติพี่น้องบ้านเฮานะ วันพวกนี้ก็เป็นพี่น้องต่างบ้านต่างจองเจ้าภาพต่างบ้านวันนี้พี่น้องบ้านเฮาก่อนตื้อไว้เลยไผ่มันได้ยกมือขึ้นอันร้อยสุมาได้ผมใจ อีแม่พระเจ้าสวะว่าเล่นบ่ได้เนอะ
อาจารย์พระครูเพิ่นบอกว่า ถ้าบูชาเท่าใดก็ได้ถ้าบูชาเป็นหยังนะตอกฟรีได้นะสำหรับพี่น้องบ้านเราจะไปบอกของไผ่เนอะหูกัน2 ต่อ 2เนี่ยไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูท่านพระอาจารย์รัตภพนรินโทวัดกลปได้เมตตาเดินทางมาถึงนะครับเด้อเอาแจกกันไปทั่วเลยไหมขอนหน้าแว่นเนาะขอนหน้าแว่น คำว่าขอนหน้าแว่นเนี่ยคือถึงตอกฝ่ายว่าได้ตอกลักฝ่ายได้ พ่อทอนได้ละโอ้พ่อจานเนาะพี่ด่านเสิร์ชมาแล้วเอาแต่กาโยมด้วยอันนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าเพื่อเกียรติพี่น้องบ้านเฮาคืนนี้นะวันพรุ่งนี้เราจะได้เป็นผู้ชมบริการให้พี่น้องต่างบ้านต่างจองบะมีเป็นอย่างเนื้อชดาเนื้อขอให้ได้ตอกขอให้ได้ตอกเหมือนกันโมดนะจะเป็นละฟ้าหาปัจจตังหาอภิวาได้ที่มณฑลพิธีที่เปิ้นเอารูปไปไว้อุ้ยเขาเนี่ยปดโตอุ้ยหม่อนตั้งแต่ปุ่นรอ4รอ5วันเนอะเปิ้นรักษาไว้ดีได้ทำบุญไปให้เขาเจ้าทั้งหลายเนาะบางทีนี่เปิ้นก็ว่าโอ้เปิ้นตายไปแต่หึงมนนะทุลุงเปิ้นก็ได้ไปเกิดแล้วก็มันบัดแน่คนเฮานี่จิต32บางทีนั้นอาจจะได้ไปเป็นสัมภเวสีอาจจะไปขึ้นล่องมีที่พุทธิเกิดจะได้ก็ตามเนาะเราก็ทำบุญเพื่อความแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตากุลเนาะดังหน้านี่ยังว่างอยู่เนอะพี่พ่อแม่เขาที่มากำลุนเนาะวันนี้พี่น้องต่างบ้านก็ได้หันในมณฑลพิธีเนี่ยเป็นจะใดอลังการเนอะไฟก็มีไฟแสงสีตัวแล้วก็เมอันเนี่ยเมอันธงทิวเราเหมือนอย่างนั้นจังซอผามซองามเนาะก็บุญนี้บักเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรามีบ่มีเจ้าภาพใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณในงานวางศิลาฤกษ์ที่พักสงฆ์มณฑาทิพย์ในวันที่12คือวันพรุ่งนี้ตุยนะครับนะโดยคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎี
โลดตระการนะพร้อมด้วยลูกหลานทุกท่านอันนี้เปิ้นเป็นผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีนะที่เปิ้นจะสร้างบุญบารมีร่วมกับหมู่เฮาทั้งหลายเข้ามาเลยแม่เข้ามาเลยนั้นไผ่โอ้ไอ้ดวงออกมานี่ไอ้ดวงนี่เป็นไวยาวัจกรวัดปักต่างเจริญมาถึงวัน เมื่อวันก็มาเมื่อคืนก็มาอีกอะเนาะอันนี้เป็นแก่วัดด้วย ขอประกาศรายนามพระสงฆ์พิธีแต่ครั้งหนึ่งนะในค่ำวันนี้ก็ประกอบไปด้วยท่านพระครูสังวรยติกิจวัดใหม่หนองหอยท่านพระครูวรธรรมมานาถวัดหนองเหียงท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีวัดไร่พัฒนาใหม่พัฒนาท่านพระอาจารย์จิรเดชอนัลโสวัดยางครามท่านพระอาจารย์สุจริตกิตติโสพโนวัดพระธาตุขงขาวท่านพระมหายานะสัจจยาโนวัดสองแควท่านพระบริกาวิเชียนอติพัทโทวัดฟ้าหลังท่านพระครูมนัสสุทธิกรวัดดอนชื่นพระปลัดวลิสยามมหิทธิโกวัดดงป่าหวายอรัญญาวาสพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมวัดวังขามป้อมพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตวัดสันขยอมพระวัชระธีรจิตโตวัดปักทางเจริญตุปีลินได้ก้าเนาะถึงมดถึงเสียงนี้ก็ยังรอแถมบางรูปบางตนอยู่ในระหว่างการเดินทางเนาะก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางมาถึงเนาะนั่งตามบัตยาศัยนะแม่เนอต้องนั่งเก้าอี้เรียบร้อยเนาะเนี่ยบุญเนาะญาติโยมทั้งหลายเฮาเป็นเมืองบุญแท้ๆอย่างท่านพระมหาสมชาติเปิ้นว่าตะกี้เปิ้นอยู่ตังบางกอกบางใต้เนี่ยเปิ้นน้ำท่วมสะดาทั้งเฮาเนี่ยล้านนาเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายฮ้อนก็ได้อาบอยากก็ได้กินได้ทำบุญกันได้ฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งแต่ตีสามเนาะจนถึงเมื่อค่ำยามคืนนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ใกล้เวลาเราก็ฟังรายการฟังอาจารย์พระครูเนาะเพิ่นก็คือเวลาแถมน้อยโยมกำลังมาเจิญเนอะเข้าตังในมณฑลพิธีสำหรับสุภาพบุรุษพ่อใจเจริญพรแถวหน้าเนอะและตุปีวันใหม่พระคุณเจ้าเดินทางมาแถมแล้วท่านมหาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์กรรมนะครับเนอะแถวหน้าอะไรป่ะแถวหน้า ถ้าหากว่ามันบาปอเนี่ยกรรมการเดี๋ยวก็เอาเก้าอี้มาเสริมแต่ปนเลาะเก้าอี้เนาะ ข้างหน้านี้ก็ต่างป้อจานป้อนหนานล่ำวัดเขาเนาะได้มีสมณะเมตตาโอ้อันนี้โหวัดไว้สานะครับเนื้อตั้งในการแปลงวัดใหม่นี้ไผ่ก็ใครห่วมเนาะสถาญาติโยมเนาะไผ่ก็ดึงใครห่วมอย่างตุลุงว่านะอยู่ใกล้อยู่ไกลเพิ่นก็ยังมาเมืองฝางแต่ตัวพี่เลินเพิ่นมาโดยแต่เจ้าละ แล้วก็ครูบาอาจารย์ตัวเนาะแต่เดี๋ยวไผ่มีไม้มงคลกำลังมายกมือขึ้นเด้อ โอ้ตะกี้ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพิ่นว่าจะได้รับการต้อนรับพระนักเทศจากจังหวัดลำปางเนี่ยเปิ้นจอยโคตรต้มม่วน เปิ้นจะจอยนะข้าวจอยเปิ้นจอยเรื่องผีเพศนะม่วน เดี๋ยวท่านมหานิมนต์ตอนนี้กรรมนะครับเนาะยังไม่พร้อมเดี๋ยวจะได้มอบเวรประเคนไม้คือท่านมหาได้อู้ได้เอิ้นกรรมนะไว้สาครับผมคอแห้งเลยเนาะ ปีไอคอแห้ง กินเมี่ยงล่ำไปเนี่ยท่านพระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนห้องเปื่อนตุลุงยองอาจารย์ชัยวัฒน์ความจริงพระครูสมุนี่มันจะเป็นง่ายนะถ้ามีพระราชาคณะแต่งตั้งก็ไม่ได้เป็นเป็นพระครูสมุเนาะชัยวัฒนาคเสโนวันนี้อาจารย์ว่าเขาเป็นผู้แสดงความจริงอีทนะหันอีปออีแม่อีทตั้งแต่เจ้ามาตั้งแต่หลายวันแล้วก็วันที่1เนาะท
ถ้าอูแท้ๆนี่วันที่17 กันยา3 เดือนป่าย4 เดือนละ17จะถึงนี่4 เดือนหันอีป่อยแม่มาเต็มว่าถึงวันมาช่วยกันเนี่ยแม่ครัวชำให้อ่ะให้ก็ว่าเฮียหมูวันนี้กินข้าวกัดอกปัวบลำมันเป็นสะเบิ้งสะเจิงไปหมดเนาะม่วนดิเจ้านะไอ้นั้นกะตีกองมองอันเพ่ก็อิดเขมันยังกับว่าได้เขวันนี้ยังวันนั้นมาตีว่าต้องเป็นดิม่วนเขาเนาะแม่เนาะเป็นประเพณีเพื่อนน่ะเปิ้นเดียดเปิ้นอันนี้กอดเดียดตั้งเพ่อันนั้นกันว่าถึงมองอยู่หิมหูตั้งแต่คืนมาถึงมาเจ้าจะคืนจะดุ้งตื่นมายังมองอยู่เป็นว่ามันมองตั้งแต่ตีห้าปล่อยแม่เฮ้ยเนาะอีดกันกลับปิกไปบ้านอาบน้ำกินข้าวมาหน้าพลีพอเลาะใจคนนี่สำคัญด้วยนะความจริงถ้าปล่อยแม่กลับไปนอนปุ๊บรับปุ๋ยเลยแต่ว่าเอาแหงกราบมานี่เพื่อจะทำบุญใหญ่ทักษิณานุปทานกิจให้กับหลวงปู่ทองบอกก่อนจะสร้างกันอย่างในเชียงใหม่โดยเฉพาะสายใต้เนี่ยต้องหลวงปู่ไปพอก่อนหลวงปู่บอกว่างแต่เน้อมาได้ไปพอเด้อละไว้หันก่อนถ้าหลวงปู่ไปเหยียบไปย่ำไปพอไปบอกเนี่ยนี่เน้อเอาอีเน้อเอาอีเน้อแล้วหมดแล้วเร็วตัวนี่ก็เหมือนกันซะท่าตั้งแต่อูกันตั้งแต่เริ่มแรกครูบาอาจารย์ก็บอกว่าจะขอปารมีหลวงปู่มาช่วยแล้วก่อนเนี้ยโยมแม่พรทิพย์เนี่ยเป็นศิษย์เอกนะอายุ18ได้ฝึกกรรมฐานก็หลวงปู่แต่เจ้าเปิ้นถามว่าหมู่อันเปิ้นอูกับศรัทธาแต่เจ้านั่งสมาธิพ่องก็เจ้าอีกนั่งวันกี่นาทีก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่แสดงว่านั่งพ่องมานั่งว่าเปิ้นนั่งสมาธิทุกวันละชั่วโมงพอเปิ้นบอกว่าเริ่มต้น10 นาทีก็ได้นั่ง10 นาทีเดิน10 นาทีเปิ้นปฏิบัติได้นะจนอายุบัดเดียวจะ90แล้วยังแข็งแรงหน้าต่างงามกว่าในหูปเขาน่ะเนาะหันก็ได้เจ้าเปิ้นจะอู้กับแม่ยายมาจะสื่อสารกันถ้าจะอีทของนี้อูเมียงนั่นอูไทยแลใช่กันอยู่ฮันเจ้าเป็นตาดีม่วนเปิ้นมานี่ศรัทธาอีแม่เปิ้นบอกเคยเดินทางไปไหนนะโยมแม่นี่นะเปิ้นอายุนักเปิ้นบอกค่อยไปไหนไปสร้างเที่ยงเป็นบ่ฮู้เท่าใดนะเงินเป็น 2-3 ล้านไปสร้างแต่ละหันแต่ละตีแต่ละนีแต่ละหันลูกหลานเอาไปเซ็นอีแม่เซ็นเหียก่อนแล้วบ่เคยได้ไปพอเลยของเฮายังบ่สร้างครับแต่มาพอหรอเสียท่ากินข้าวแก๊สน้ำเอาข้าวเหนียวไปให้คนไทยกินว่าจะให้แตกออกเลยเจ้านะเต้าเขาก็เป็นไอ้อย่างก็เปิดบอกว่าไปกินข้าวพ่อบลำลูกนี้ไปกินข้าวพ่อบลำขยมเส้นจับตัวไปเดียดมันเป็นขับเบิ้งขเจิงย้อนมองนั่นเขาว่านะโมแม่คว้ากายเป็นน้ำหูน้ำตาไหลย้อนอย่างว่าหัวเฮียก็อย่างหัวอีดเนี่ยกันอิดแต่ประเดี๋ยวนี้เอาสวะเรื่องราวแต่เจ้าไว้พุ่นละไว้แต่เจ้าหายไปไหนบ่ฮู้ละแต่เรื่องราวจะทำใหม่จอจากนี่นะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแหมติ๊กกับอีปอยอีแม่ทีนี้มาถึง4 เดือนเต็มเดียเป็นขนาดนี้มันเป็นตาดีม่วนเนาะเทวดานี่ถ้าจะจิขี้ข้างตัวยู่ตัวพักตัวนะทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่อีปอยอีแม่หันอยู่ในขณะนี้เขาภูมิใจนะลุกลำปางข้ามดอยมาได้มาช่วยอีปอยอีแม่ตั้งแต่วันแรกที่เปิ่นไทยตั้งแต่วันแรกที่หัวตากแดดแง่นๆครับท่านอาจารย์วรรณชัยนั่นจนถึงวันนี้เราดีใจแล้วดีใจทุกวันที่มาหันเนาะวันนี้เนอะบุญกุศลที่ทำด้วยกันมาจะกัดอกจะไรก็จางเตอะสิ่งต่างๆมันแล้วไปแต่สิ่งไปหน้านี้จะเกิดสิ่งดีงามขึ้นแห่มนักบัดเดียวนี้นะพี่น้องไตนั้นต่อไปทุกปีเปิ่นจะมาทำอย่างเงี้ยปีนี้ได้แต่หือ8-9 หมื่นนะ8-9 หมื่นเนอะปีนี้ขนาดเปิ่นบ่ได้เตรียมตัวเท่าใดปีหน้าถ้าพร้อมกว่านี้ทางครูบาอาจารย์ได้อูกันแล้วว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยอันนี้เฮาเหมือนกับว่าเฮามีพื้นที่ให้เปิ่นได้แสดงออกถึงวัฒนธรรมของเปิ่นคนไปอยู่ต่างประเทศอยากจะจัดการจะจัดงานนี่ลักบ่มจัดเอานะ
อย่างเอี้ยที่เปิดมาแสดงเปิดมาฝึกที่วัดเฮาเนี่ยถ้าไปที่อื่นก็อาจจะไม่ได้รับการอนุญาตแต่นี่ปนหลวงทรงทุกปีวันใหม่พี่น้องนี่ปล่อยให้เปิดอนุญาตให้เปิดมาฝึกเต้นฝึกลำตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีแล้ว ขออนุญาตตังกล่องโฆษณาประชาสัมพันธ์ท่านสมชาติชาตปัญโยวันพรุ่งนี้เจ้าก็นิมนต์ท่านมาต่อเวลาวันพรุ่งนี้ตี3จนถึงตี5แล้วก็ตี5ถึง7โมงก็ตุลุงยองนะวันพุธตั้งแต่7โมงไปก็ถ่ายทอดเสียงสถานที่นี้นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้รับนิมนต์เป็นตนเมตตาจำนวน12รูปนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีองค์เตศได้ขึ้นธรรมาสน์เลยนะครับนิมนต์ที่กลางลานบนเลยนะครับตั้งหลังนี่ก็จะเป็นแท่นวางศิลาฤกษ์เป็นฉากหลังนะครับตั้งหน้าก็ศรัทธาเขาก็ฟังเทศก่อนฟังเทศจบแล้วก็ปรับเก้าอี้มาตีพระสงฆ์ตรงนี้เนาะตีก็หันหน้าไปทางนั้นเหมือนเดิมที่เดิมเหมือนเดิมเอาขันศีลอย่างมาเนอะศรัทธาเอาคนหนุ่มคนกำเอาขันศีลขันน้ำตาลเข้ามาฝึกเอามันวัดใหม่ของใหม่มันธรรมดาอาจจะเก้อเขินพ่องอาจจะทำอะไรอย่างอาจจะบาลงตัวเอาขันศีลขันน้ำตาลเข้ามาช่วยกันไผ่ที่ยังบ่ได้ลักไม้มงคลเตื้อก็ไปเอามาเนอะญาติโยมที่โต๊ะกรรมการถือไว้คนละอันละอันนะเอาไว้ขณะที่ฟังเทศก็ดีขณะที่ฟังพระเปิ้นประกอบพิธีเขาก็กำหลักทิ้งหลักไม่ได้ต้องมีหลักมีหลักไว้เป็นหลักใจหลักใจของเฮาก็คือน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืนนี้เป็นหน้าบุญเนาะนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ทุกรูปตอนนี้คงจะครบแล้วนะครับเจ้าหน้าที่วันนี้คืนนี้เป็นเหมือนซ้อมนะไผ่มีตำแหน่งจุดไหนไผ่จุดเตียนชนวนก็มาประจำตีเลยวันพรุ่งนี้เราบ่มีการได้ได้อย่างได้หากันแล้วนะเป็นตีหูกันคนจุดเตียนชนวนก็ต้องมีกับไฟใส่ในกระเป๋าอย่างน้อยก็2 อันกับไฟแช็กนะนั่นใจว่าถึงเวลาจะตุดเทียนชนวนไฟมีไหนกับไฟมีไหนวันนี้เรากันได้เป็นการซักซ้อมวันพวกนี้ได้แล้วนะเอากับนิมนต์ตุลุงเลยครับนั่งด้วยกันเนี่ยเก้าอี้ก็ศรัทธาเฮาวันพวกนี้เนอะถ้าว่าตอนที่เปิ้นแห่นี่นะเอาไปตั้งขบวนที่บ้านไอ้โลดถ้าแห่มาถึงปุ๊บเขาก็เข้าตามถนนนี่ถ้าเข้าตามถนนนี่เขาก็เอาต้นเข้ามาที่ประตูนี่นะที่ประตูที่เขาเตียวเข้ามานี่นะเสร็จเรียบร้อยต้นนี่เขาเอาไปตำที่ลานที่อันเปิ้นแปลงไปคือที่หูบศาลาพุ่นนะต้นปัจจัยเนอะสถานเนอะช่วยบอกต่อๆกันไปเตียวเข้ามานี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เข้ามาในเนี้ยแห่กันเข้ามาในนี่แล้วก็เอาต้นนั่นไปตำไว้ปุ้นตั้งหลังเขานะที่อัฐจันทร์ที่เปิ้นผูกผ้าระบายที่หูบหน้าศาลาเสร็จแล้วเขาก็เตียวซื่อไปที่ธงสีเหลืองนะวันพวกเนี่ยเตียวลวดไปเลยบ่ต้องย้อนออกเตียวลวดไปแล้วก็อ้อมแล้วก็มานั่งเต้นเหมือนเดิมนะแล้วกำเดียวเขาจะฝึกกันหลังจากที่พระสงฆ์เพิ่นทำพิธีแล้วไผจำตำแหน่งตัวเองได้ก็ว่าไผจะหามหูบหลวงปู่ไผจะหามแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อเข้ามาบัดเดียวนี้เนาะพอเดียวจบพิธีแล้วจะฝึกเลยเอารอบเดียวก็พอทำอันมันจะประจำกันนะหนขวางยกอย่างใดเอาวางอย่างใด
มันผูกมันจะชุกระหุกไผ่ที่มีหน้าที่วางกันไว้ท่านไหนที่จะหามรูปหลวงปู่ท่านไหนที่จะหามแผ่นศิลาฤกษ์ก็เก็บไว้มานั่งที่นี่เนอะเข้าร่วมพิธีด้วยกันเป็นบุญเป็นกุศลไผ่ที่จะถือสัพพโทนก็เตรียมไว้นะก็เดี๋ยวเฮามาทำความเข้าใจร่วมกันบัดนี้ครูบาอาจารย์พร้อมแล้วจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจิญพระหลวงทรงปิณฑเปี้ยเป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นพ่อหลวงอดีตผู้ใหญ่บ้านเหล่าเป้าก็ตั้งอกตั้งใจเจิญพระหลวงทรงปิณฑเปี้ยได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยศรัทธาตั้งอกตั้งใจประนมมือพร้อมกันเนอะตั้งเพศพระหลวงไอ้ไพรัตเอารายชื่อมาให้ตมากับเนอะไอ้ไพรัตตานุไอ้ไพรัตเอารายชื่อมาให้ตมาตมาก็บอกคุ้นเคยก็ขอโทษนะจะเอารายชื่อที่อยู่ในใบดีกาเนี่ยเนอะศรัทธาเอาคนเฒ่าที่นั่งแถวหน้าเนี่ยไปครบก่อนนี่7 คนเลย1 2 3 4 5 6 7เอาลูกมาเลย7 สหายเอามาจุดนี้ เอามาเลยเรียงคนมาทีละคนจะเอิ้นไผ่ก็จื้อก็มาเตื้อตอนแรกว่าจะเอาคนเฒ่าอายุ80-90น่ะมาจุดมาพอร้อนลุกเนี่ยโโอกาสดีแตะตั้งอกตั้งใจเนอะวันนี้เป็นวันของเฮานะวันพวกนี้ปุ่นหมู่แขกหมู่หยังต่างๆเพื่อนจะเป็นคนจุดคนเล่มจุดคนเล่มจุดแล้วก็ปิกไปนั่งที่เก่าตั้งอกตั้งใจศรัทธาเฮาก็เสมือนว่าเฮาได้จุดทุกคนเนอะปนมมือเหมือนว่าเฮาได้จุดเตียนทุกคนเลยแฮม2 ท่านมาป่อมาลุกเลยแฮม2 คนเลือกเอามามาปอทอนเอาอาวุธมาตัวอาวุธไปไหน เอาอาวุธมาตัวจะเป็นละอาวุธเตียวแวดวัดนี่เจ้ามากับเตียวขำมากับเตียวแข็งแรงย้อนแปลงวัดนี่นะเวลามาทำงานวัดนี่โอ้มันอย่ามาค่ำบวยตุปิกไปถึงบ้านนอนก็ให้มันแจ้งบวยใครมาวัดแถมแล้วอย่างตั้งอกตั้งใจเจิญมันไม่ยิงเหี่ยวคนปะพระหลวงทรงเอิญจื่อเลยเอามาเกณฑ์ขันศีลนี่พระหลวงทรงเอิญจื่อเลยยืนขึ้นป่อยืนขึ้นเลยพอหน้าเจิญมาคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาประเคนขันศีลมาเลยแม่พินการทำอันน่ะประเคนขันศีลต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลเนอะอิมินาสกกาเลนะพุทธังอาภิปูชยามาอิมินาสกกาเลนะธัมมังอาภิปูชยามาอิมินาสกกาเลนะสังฆังอาภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขานัฏฐายะติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขานัฏฐายะติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานัฏฐายะติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคะมะนังนิตติตามาพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสตะเยสาธุสาธุสาธุอาจารย์วิทิตนิธิวิทยาอาจารย์ครับต้องเอากำไทยกัน
อุมมาจะโลกาติปฏิสหัมปฏิกันอันสลีอันที่วรังอายาจตาสันติทาสตะปรัสกาสาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะสังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมนานันจะทัสสนังเอตัมมังคลมุตตมันติขอนอบน้อมแก่คุณแก้วสามประการขอโอกาสกับครูบาอาจารย์ทุกๆรูปเจริญปอนคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆคนเอามือลงเนาะปออาจารย์ได้อาราธนาธรรมที่จริงก็อยากจะมาแบบเล่ากันเล่าสู่กันฟังถ้าเตดเป็นแต้เป็นว่ามันจะเกรงจะขยายความภาษีตัสรุปมันเป็นแบบทางการไปแล้วมันเกรงเนาะแล้วก็ก็จะลืมตำราที่ได้ห้ามได้เฮียนมันเพราะวันนี้ท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์หลายๆตนที่กับกันแล้วก็ศรัทธาโดยว่าเหตุที่ตั้งชื่อว่าวัดเรามนทาตอนแรกแล้วก็มาพร้อมใจกันว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างได้แบบเล่าสู่กันฟังนะมันจะบาเกรงเนาะคณะศรัทธาทั้งหลายก็ตั้งใจว่าเป็นความรู้ด้วยเนอะว่าถ้าต่อไปใครมาถามมนทาทิพย์มาจากไหนได้รู้จักที่มาที่ไปตอนแรกถามท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านบอกว่าท่านอยู่ในวิหารไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเหลวไปนอกวิหารหันต้นมณฑาที่เพิ่นปลูกไว้มันปิ้งขึ้นมาไว้วัดใหม่ที่จะแปลงจะสร้างต้องมีชื่อมณฑาในนั้นเพราะมณฑาปรากฏอยู่ในพุทธประวัติอยู่หลายตอนเนี่ยมันจะเปิงถ้าส่วนมากพวกเขาทั้งหลายจะคุ้นกับดอกบัวถ้าดอกบัวนี่เป็นตัวตนของพระพุทธเจ้าเองเนาะถ้าภาษาสมมุตินะตัวตนของพระพุทธเจ้ามาจากไหนตอนที่พระนางสิริมหามายาฝันเนี่ยนะฝันว่ามีจ้างเผือกตัวหนึ่งกำดอกบัวลงมาจากสวรรค์เหาะลงมาหมอบเพลินแล้วก็พระนางก็บ้านเขาก็มาเนี่ยทรงพระคันมาได้ลูกคือเจ้าชายสิทธัตถะคือเวลาคนโบราณว่าหั่นเป็นแก้วเป็นแสงเป็นสีเป็นอย่างหั่นสิ่งที่สวยๆงามๆดอกไม้กันอย่างนี้คนบุญมาเกิดอันนี้เหมือนกับจ้างเผือกเอาดอกบัวมาให้ดอกบัวเนี่ยหมายถึงตนตัวของพระพุทธเจ้าหรือตอนหนึ่งที่พระองค์ได้นั่งแต่นแก้วนั้นเป็นแต้นดอกบัวพระองค์เดิน7 ก้าวนั่นก็เป็นห้องฮับพระพุทธองค์ดอกบัวนะเขาจะคุ้นกับพุทธประวัติอย่างนี้อันนั้นเป็นตนตัวของพระพุทธเจ้าแต่สิ่งที่สักการะบูชาเนี่ยเขาอาจจะบ่คุ้นว่าสิ่งสักการะบูชาพระพุทธองค์เนี่ยคือดอกมณฑาในสถานมีที่ไหนพ้องปรากฏที่ไหนพ้องปรากฏครั้งแรกอยู่ที่บุพนิมิต64ประการเคยไปออกวิทยุกับท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงพ่อบุญป่านถามมาว่าบุพนิมิต64ประการมีอย่างพ้องมันยาวนะจำมาได้แต่ท่านอาจารย์ขอแจกแจงเป็นข้อมาแล้วนะมีอยู่ข้อหนึ่งว่าดอกไม้สวรรค์โปรยลงมาตอนที่พระโพธิสัตว์เจ้าได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกดอกมณฑาเนี่ยเป็นดอกมณฑาลบหรือดอกมณฑาทิพย์อันเดียวกันเป็นชื่อดอกไม้สวรรค์โปรยลงมาปูจามหาโพธิสัตว์เจ้าที่ได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกจาก
พุทธเจ้าชื่อว่าทีปังกละสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อนี้ปรากฏอยู่ที่หนังสือมุนีนาถของหลวงพ่อพระพรหมโมลีได้รจนาไว้โอ้หลวงพ่อเป็นคนมากมายนะปรากฏอยู่ที่นี่ก่อนมาที่บุพนิมิต64ประการคนตาบอดหูหนวกอย่างมาแต่กำเนิดบุพนิมิต64ประการก็คนหูหนวกตาบอดมาแต่กำเนิดก็หูดีตาดีขึ้นมาคนง่อยแม่ง่อยเปรี้ยเสียขาก็เป็นคนดีขึ้นมาดอกไม้ติบก็โปรยลงมาจากสวรรค์ครั้งแรกที่หันตีพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกตอนที่สองส่วนมากเขาจะคุ้นกับประสูติตรัสรู้ปรินิพพานพุทธองค์ประสูติที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะจุดที่ลุมพินีวันส่วนอุทยานละวานกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะเป็นสวนอุทยานใหญ่พระนางสิริมหามายาไปประสูติพระพุทธองค์ที่หันสุดเจ้าชายสิทธัตถะดอกไม้สวรรค์ก็โปรยลงมาอันนี้ครั้งที่สองนะครั้งที่สามตอนที่พระองค์ได้ตรัสรู้ใต้ต้นโพดอกไม้ทิพย์โปรยลงมาสูงเพียงหัวเข่าเนี่ยดอกไม้มณฑาทิพย์ก็โปรยลงมาที่หันเป็นครั้งที่สามเนาะครั้งที่สามสำหรับของพระองค์เองครั้งที่สี่ตอนที่พระเจ้าพิมพิสารยกอุทยานสวนไม้ไผ่เป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาตอนนั้นพระสงฆ์1,250 รูปในวันจตุรงคสันนิบาตมาประชุมเหมือนครั้งแรกและครั้งเดียวในพุทธศาสนาเนี่ยตอนที่พระองค์แสดงโอวาทปฏิโมกข์บอกไม่สวรรค์ดอกชนิดเนี่ยดอกบนทาสวรรค์ตกลงมาปูจาการเทศพระองค์ตอนนั้นครั้งที่สี่นับหน่อยครั้งที่หนึ่งบุพนิมิต64ประการครั้งที่สองที่พระองค์ประสูติครั้งที่สามพระองค์ตรัสรู้ครั้งที่สี่พระองค์แสดงโอวาทปฏิโมกข์วันจตุรงคสันนิบาตที่สวนเวรุวันสวนไม้ไผ่วัดแรกในพระพุทธศาสนาครั้งที่ห้าที่พระองค์แสดงยมกปาฏิหาริย์ใต้ต้นมะม่วงเมืองชานกรุงสาวัตถีปราบนิครปราบพวกเดรัจฉีปราบพวกปริพาชกทั้งหลายและพระองค์ก็ไปจำภาษาที่ดาวดึงสวรรค์ในภาษาที่7แล้วมาครั้งสุดท้ายส่วนมากเขาจะอ่านกันเจอกันตอนที่พระมหากัสสปะปาลูกศิษย์ลูกหาเดินธุดงค์ไปปะคนหนึ่งแบกดอกถึงกับแบกเลยนะแบกดอกมณฑาลบเนี่ยผ่านมาพระมหากัสสปะก็ถามว่าเพื่อก็สงสัยเนาะว่าดอกนี่มันเป็นดอกสวรรค์มาได้อย่างไรเนี่ยถามพ้นที่ผ่านมาว่าได้ดอกนี่มาจากไหนโอ้เมืองกุสินาราตกลงมาจากฟ้าเสียงสูงเปียงหัวเข่าเนี่ยวันนี้พระมหากัสสปะโอ้รู้แล้วว่าพระองค์ปรินิพพานนะถ้าบ่มีเหตุการณ์สำคัญอย่างดอกสวรรค์นี่จะบ่โปรยลงมามันเหตุใดพระมหากัสสปะบอกว่าพระองค์ปรินิพพานฟ้าดินกระเทือนหมดก็เพราะว่าเปิ้นบ่ได้เข้าสมาธิเนาะเปิ้นบ่ได้เข้าฌานบ่ได้มีเจตนาว่าจะโหที่จริงเปิ้นมีหูทิพย์ตาทิพย์สำเร็จปฏิสัมภิทาญาณรู้แจ้งเห็นจริงหมดเนี่ยแต่ว่าเปิ้นบ่ได้ส่องญาณเป็นดังนั้นพอปะคนแบกดอกมณฑารบหรือดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้สวรรค์ถ้าเนื่องมาในวัดของพวกเราทั้งหลายเนี่ยวัดมณฑาทิพย์เนื่องไปที่วัดเวรุวันสวนไม้ไผ่ของพระเจ้าพิมพิสารสร้างวัดครั้งแรกมันก็พวกเราทั้งหลายแปลงครั้งแรกเนาะแปลงจากสวนลำไยจากแผ่นดินว่างๆเปล่าๆจะตั้งชื่อไว้ในวัดใหม่นั่นบัดได้ต่อมือจากคนเฒ่าคนแก่อย่างมาแปลงกันเองทำกันเองขึ้นมาแค่มาพอวันเกี่ยมงานวันนี้ก็อลังการงานสร้างเตรียมกันแตะกันว่าพอก็จุ่มอกจุ่มใจจื่นหูจื่นตาโบราณว่าแล้วก็สมกับที่ชื่อมณฑาทิพย์เป็นมาจากไหนเนี่ยพวกเขาทั้งหลายอย่างที่บอกเนี่ยเนาะจำไว้เนอะ
ถ้าพวกเขาจะตั้งหลายอยากจะรู้รายละเอียดว่ามาจากไหนไปดูที่บุพนิมิต64ประการกับพุทธประวัติที่กล่าวมาแล้วเนาะว่าตอนที่พระองค์ประสูติตอนที่พระองค์ตรัสรู้ตอนที่พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์ที่สวนไม้ไผ่ตอนที่พระองค์แสดงยมกปาฏิหาริย์และท้ายที่สุดยังทรงท้ายอยู่นะตอนที่พระองค์ปรินิพพานก็มีดอกไม้สวรรค์ชนิดเนี้ยตกลงมาเราได้อู้กับท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ว่าบัจเจ้ก็มีดอกไม้สวรรค์อย่างเดียวนะบอกไม้ชนิดดอกไม้ในเมืองคนนี่ก็มีเป็นดอกมณฑาดงเป็นดอกมณฑาป่ามณฑาทองอย่างพวกเขามาปลูกกันเป็นภาพสัญลักษณ์ตอนที่สร้างวัดใหม่ๆถามท่านอาจารย์ว่ามันแปลงเหมือนกันเฮ้ยต้นตั้ง5 ปันมันเป็นดอกไม้ป่าที่หายากเพราะนั้นมีทั้งในโลกนี้ก็มีในโลกสวรรค์ก็มีดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ที่ปูชาพระพุทธองค์โดยตรงหน่อยตั้งหลายครั้งตั้งที่กล่าวมาเบื้องต้นตะกี้แต่หากที่เขาตั้งหลายเขาคุ้นดอกบัวอันนั้นดอกบัวนั้นเป็นตนโตของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยแต่สิ่งที่สักการะปูชาตกลงมาเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเอาดอกไม้มณฑาทิพย์ตกลงมาเพราะนั้นชื่อที่มาที่ไปของพวกเขาทั้งหลายเอาชื่อของดอกไม้สวรรค์มาปูชากุลแก้ว3 ประการเอาอย่างน้อมาปูชาให้ได้สมกับสร้างวัดใหม่เบื้องได้ก็เอาชื่อก่อนแล้วก็ถามครูบาอาจารย์ว่ามนทามันใกล้ๆกับมนตราเนี่ยมนตราแบบว่ามันถ้าโอ้ถึงเรื่องขลังเรื่องวิชาอย่างนี้คนไหนเข้าวัดเข้าวามันมีมนขลังเข้ามาอย่าไปอยากไปไหนหันแล้วมันจุ่มตาม่วนหูม่วนตาม่วนมันมีมนขลังมีมนตรามีมนขลังอยากจะมาห่วมเกณฑ์ห่วมตาโดยคณะศรัทธาทั้งหลายพวกเขาทั้งหลายหันกันแต่เป็นสวนลำไยเป็นป่าเป็นอย่างถากทางกันมาจะได้เป็นวัดเป็นวานตั้งจื่อนี้ครูบาอาจารย์เขาก็ครูบาอาจารย์ว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นเนาะตัวปิ้งขึ้นมาเนี่ยมันขลังหรือมันศักดิ์สิทธิ์หรอท่านอาจารย์ไปเหลือบดูหันโอ้ต้นมณฑาเนี่ยเอาเนี่ยแหละเอาจื่อนี่แหละมาถามครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาถามท่านอาจารย์เริ่มเลยเนาะท่านอาจารย์เริ่มนี้เป็นเจออาจารย์รัฐภพเริ่มต้นที่ดีถามอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นชำนาญในเรื่องจื่อเรื่องอย่างนี้อาจารย์ว่าต้องมีเราด้วยนะตอนแรกๆเนาะเราเพราะว่าเขาอยู่บ้านเราเป้าเรามณฑาเนี่ยนะก็บดีมีข้าบดีติดจื่อข้างๆติดจื่อทั้งหลังมีเจตนาที่มาสร้างศาลาถวายที่ดินอย่างโดยครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้าภาพที่เป็นไปรษณีย์บุญไปขออนุญาตคุณแม่เป็นว่าใส่ชื่อคุณแม่ต่อท้ายวัดเขาบัดดีวะฮะเนี่ยสร้างศาลาตึงหลังนี่เขาไปจะว่าดูถูกสตางค์เนาะเขาจะเรียกอะไรกัน10 บาท20 บาทนี่มันได้ก็ได้แต่มันเมินเนี่ยมันต้องแจ้คนหลายๆคนเป็นร้อยเป็นพันอย่างท่านอาจารย์เคยว่าเงินร้อยเนี่ยเกิดจากคนเดียวใบร้อยมาคือกับคน100 คนละบาทแต่ที่มันมีก้าสำหรับคนบาทมันคนละบาทมันมีค่ามันจิตร้อยใจกันหรอกมันมีก้าแต่ว่าใครไปหอมผลได้ขนาดนั้นที่เป็นร้อยเป็นพันที่2 ละ 10 บาท20 บาทมันจะยากโดยเมินโดยถ้าจู่ๆข้าหาบดีเขาก็ไปใจหู้จักเนาะเพราะเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ก็มีข้าหาบดีตั้งบ้านเฮาลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนำคุณแม่พรทิพย์โลดตะการเนี่ยมาแปลงมาสร้างบน5เลยวันโอ้ใจใหญ่มากๆเนาะแล้วก็ตีเปิ้ล5กับพ่ออย่างข้อบุญพวกเขาทั้งหลายโดยบุญหลวงปู่เปิ้ลเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สถาบันเขาก็เป็นลูกศิษย์หลวงถึงบ้านถึงเมืองลูกศิษย์หลวงปู่ทั้งนั้นเนาะก็สืบเนื่องสายมาจากหลวงปู่พระคุณหลวงปู่ก็ได้ยินท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบอกว่าได้ซ่อมกันนะซ่อมกันได้ยกเสลียงหามหบหลวงปู่
ระลึกถึงกุลหลวงปู่ว่าถึงแม่หลวงปู่จะมรณภาพไปแล้วลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็พอมาตั้งวัดวาอารามตั้งไหนเป็นสายลูกศิษย์หลวงปู่ก็ปากันมาแปลงมาสร้างพึบขึ้นมาทีเดียวเนี่ยเหมือนเนรมิตเลยเนาะเนรมิตกับมือของติ๊บอ่ะของติ๊บก็จื่อมันก็อย่าพ้องกันกับดอกไม้สวรรค์ซึ่งเป็นดอกไม้ทิพย์คุณแม่ก็ชื่อคุณแม่พรทิพย์คือพรเป็นของติ๊บมันเพราะนั้นพวกเขาทั้งหลายได้วัดได้วาบางวัดและสถานไม่ใช่ว่าวัดอื่นวัดอาตมาที่อยู่ตูบมุงค้ากันเป็น10 ปีหมอดลงพึกเอาจีวรอย่างกลางอยู่ฝากอยู่กันเป็น10 ปีอันนั้นโอ้ขุดญาติก่อยได้แปลงนี่บุญของพวกเขาทั้งหลายนะเนื่องมาจากหลวงปู่เนี่ยบุญบารมีหลวงปู่แผ่มาจากลูกศิษย์ลูกหามีทุกระดับชั้นเนาะลูกศิษย์ของหลวงปู่แผ่มายังวัดวาอารามเขาได้แปลงได้สร้างเหมือนเนรมิตเป็นของทิพย์มาจากสวรรค์ลอยมามงลงเหมือนกับที่ครูบาอาจารย์ว่าจะกล่าวถวายกฐินดุดเลื่อนลอยโดยนภาอากาศนั่นของทิพย์อย่างเนี้ยเขาอย่างใดให้มันสื่อถึงกันเนี่ยนะมาโดยของทิพย์พวกเขาทั้งหลายก็ต้องมาอุปถากโอถังวัดวาอารามอย่าไปละไปอันยังมีคนโบราณว่าจมน้ำใหม่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่จมน้ำใหม่พระสามมากันจริงๆมากันเป็นเดือนบัดละบักขาดโอ้บัดจะจมน้ำใหม่เนี่ยว่าเองนะบัดจะวัดแรงหน้ากันมากันจริงๆแปลงกันจริงงานที่ใหญ่จริงๆกับวันพุกเนี่ยแค่เกียมมาได้วันนี้จู่ๆศาลาภายในปีใบนี่วันเดือนเมษาตีเขาหนังว่างๆเปล่าๆนี่นะแผ่นดินโล่งๆเนี่ยถ้าพอเขาตั้งหลายบ้านอื่นบ้านไก่มาแถมกำกลายเป็นศาลาแล้ว350 ตารางเมตรกว้าง10 เมตรยาว30 เมตรมุกแนวไป50 ตารางเมตรเหมือนเนรมิตขึ้นมาเหมือนกับจื่อพ้องของดอกไม้ทิพย์เนาะวันนี้เขาได้สวดมนต์กันได้สวดทักกินานุปาทานถวายครูบาอาจารย์ถวายหลวงปู่กับบรรพบุรุษของพวกเขาทั้งหลายพวกเขาได้ใส่ให้ใส่นาได้ทำไร่ทำนาทำสวนหรือเขาได้อยู่ได้กินพอพ่อแม่เพิ่นขึ้นมากับเขาหิหามาหรือยังที่สุดจริงๆกับสังขารร่างกายของพวกเขาเนี่ยผมคนได้ฟังหนังพ่อแม่เพิ่นขึ้นมาความรู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์เพิ่นนะหาระลึกถึงคุณเพิ่นก่อนนิมนต์ครูบาอาจารย์ว่าพวกเขาทั้งหลายจะทำบุญใหม่ทำบุญใหญ่วันพุธนิมนต์ครูบาอาจารย์มาทำบุญทักษิณานุปาทานก่อนระลึกถึงคุณหลวงปู่ระลึกถึงบรรพบุรุษพวกเขาทั้งหลายที่มีโหบทั้งหลังปู่ย่าตายายปู่ลงรับไปแล้วลูกหลานจะได้ทำบุญใหม่เนอะทำบุญใหญ่สร้างวัดใหม่กันเมื่อกติดอกไม้ทิพย์โปรยลงมาจากที่วัดแรกในพุทธศาสนาวัดแรกเลยนะวัดอื่นๆยังแบบโปรยลงมานะแต่แปลงวัดวัดสมัยโบราณเปิ้นตั้งชื่ออย่างใดพ่องเวลุวันก็เอามาจากสวนไม้ไผ่นะบุพผารามของนางวิสาก็ชื่อดอกไม้ละคังโคสิตารามก็เอาชื่อละคังเอาชื่อของเจ้าภาพที่สร้างชื่อโคสกะเศรษฐีโคสกะเป็นโคศกก็เป็นละคังก็ได้ละคังโคสิตารามความหมายเดียวกันละคังโคสิตารามเอาชื่อของไผ่มาเอาชื่อเจ้าภาพฮะมันบ่ผิดลักในสถานเนอะบ่ผิดแบบที่เขาไปขออนุญาตชื่อคุณแม่มาต่อมันมีเหตุนะมันมีที่มาที่ไปหรอกหรือวัดที่ดังที่สุดสมัยพุทธกาลวัดอย่างวัดเชตวันมหาวิหารในธรรมทุกภูกถ้าคณะสัทธาสังเกตว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นนักเทศน์อนาถบิณฑิกัสสะอาราเมนเชตวันเนนายอนาถเป็นคนสร้างก็เจ้าของที่ดินนะก็มันเหมือนเป็นใจบ้านเฮานี่เนาะบ้านเฮาที่เปิ่นยกที่ดินถึงยกถึงขายแล้วเนาะต่างเฮือแต่นั่นวัดพระเชตวันถ้าคนไหนได้ไปอินเดียเนี่ยอยู่หิมเวียงอยู่หิมกำแพงเมืองนั้น
แล้วก็อนาถบิณฑิกะนี่เปิ้นไปปิ้งตีดินนั่นเลยเนาะอยากจะได้ตีดินมาแปลงวัดเปิ้นเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นเจ้าชายนะเป็นเชื้อพระวงศ์พอจะไปซื้อเปิ้นมาขายถ้าแน่จริงเอาคำมาปลูกได้เขาได้ก็ได้เอาคำมาปลูกมันเอาแต่ปลูกไปจนถึงหน้าประตูวัดอ่ะที่นี่มาขายมันอ่ะพอโกงราคาก็โกงนะบักขายเพราะอย่างเพราะเจ้าเชษจึงเป็นเจ้าของที่ดินมาปักป้ายมันว่าวัดพระเชตวันเอาจื่อมันใส่อะถ้าเป็นเฮานี่ให้น้อยใจเหมือนกันเนาะโอ้เขาสร้างแต่สร้างว่าเจ้าเชษเอาจื่อมาใช้อนาถบิณฑิกะฉันชอบโอ้เอาดีเอาเลยเปิ่นเอาป้ายมาปักจื่อเขาสร้างถวายเพราะพระพุทธเจ้าหรอกอันนี้ศรัทธาเหมือนกันเขาแปลงแต่แปลงว่ามีคนหนึ่งเอาจื่อมาใส่จื่อเขาไม่ได้ใส่เอาอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่เป็นตัวอย่างเปิ้นเป็นพระอริยเจ้าศรัทธาเจ้าของตีเปิ้นเอาคำปู่คนนะมาซื้อตีของเปิ้นเนี่ยพอปู่เสร็จปู่ตะได้ก็ต้องอันปืดขึบไปยาวไปพอถึงที่หน้าวัดท่านมาขายเบ็ดเนี่ยนะมาปักป้ายจื่อมันว่าพระเชตวันวัดนี่จื่อฉวนเจ้าเชษเนี่ยวันโอ้โหยังป้อส่งทรงนี่เป็นพลนำเลยถ้าอย่างอีพอหลงทรงอย่างน้อยใจวะเนาะเขาก็ทำแตะทำว่าจู่ๆนายอนาถบิณฑิกะบัดได้จื่อวัดอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นวัดเจ้าเชษว่ะเปิ้นซะดีใจว่ามีคนมาอันน่ะเพราะเปิ้นบันนึกดังว่าไปเอาจื่อเอาเสียงเปิ้นถวายพระพุทธเจ้าเปิ้นนึกถึงกูลแก้วทั้งสามนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมเจ้านึกถึงพระสงฆ์เจ้าสร้างเป็นบุญสั้นม่วนบุญบนวันอันนี้เหมือนกันพวกเขาทั้งหลายเขาทำเพื่อวัดเพื่อว่าเพื่อพระศาสนาเพื่อสมบัติของพระศาสนาไปเจ้าเพื่อไผ่นะไผ่เอาจื่อมาใส่โอ้อนุโมทนาเปิ้นมาแปลงโอ้อนุโมทนามีแต่อนุโมทนามีแต่สาธุบุญอันนี้จะยิ่งใหญ่ไปติ๊กๆมันถ้าไปอยู่บนสวรรค์บุญคนไหนที่อนุโมทนาแสงสีนี่บะเต่านะพระอินทร์หันสามเณรน้อยๆเนี่ยพระอินทร์จึงเป็นพระราชาแห่งเมืองสวรรค์หันเนรน้อยบะได้หลีกเลยวันแสงของพระอินทร์เป็นสีเขียวเนาะเนรเปิ้นอยู่ในเมืองมนุษย์เปิ้นบำเพ็ญธรรมเจริญอิทธิบาทเจริญพรหมวิหารทั้งหลายพรหมวิหารมีมุทิตาเนาะได้แต่สาธุแสงสีนี้พระอินทร์กายไปแสงสีเขียวของพระอินทร์หายหมดวันอายวันอายเพราะนั้นพวกเขาทั้งหลายตีมาตีไปของจื่อวัดก็ดีหรือไผ่จะมาตั้งจื่ออย่างใดก็ดีพวกเขาทั้งหลายจะไปน้อยใจเนี่ยบุญของเขาหมดแหละนายอนาถบิณฑิกะอันนี้ก็ต้นแบบเหมือนกันต้นแบบที่ว่าเพื่อนสร้างวัดเอาคำปู่กันนะเนาะเอาคำปู่เพื่ออย่างเพื่อจะได้วัดที่ใกล้เวียงอำนวยความสะดวกกับพระพุทธเจ้าอันนี้พวกเขาทั้งหลายแปลงวัดแปลงว่าใกล้สถานนี้ในกลางหมู่บ้านนี้ครูบาอาจารย์จะไปกุ้มบ้านครูบาอาจารย์ไหว้พระสวดมนต์เสียงแววเข้าไปในบ้านก็เป็นมังคละเป็นมงคลกับพวกเขาทั้งหลายมีต้นแบบมาจากไหนต้นแบบมาจากนายอนาถบิณฑิกะสร้างวัดถึงวัดบ่เอาชื่อตัวเก่าสักกรรมยกคือเจ้าเฉดเอาเลยว่างั้นปักป้ายเอาชื่อตัวเก่าไปเลยถ้าบ้านเขาก็ยังมาม่วนบุญได้ว่าเนาะเนี่ยมีต้นแบบมาแล้วเนอะการอนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาทั้งหลายเดี๋ยวครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะได้สวดทักษิณานุปาทานแล้วก็พวกเขาทั้งหลายให้สวดพระธรรมจักรกันแดกบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าบูชากุลแก้วสามอาการบูชาวัดใหม่พวกเขาทั้งหลายเนาะแต่เขาสวดอิติปิโส108 รอบจะเด็กจังไรจังมันเนาะวัดใหม่ละอิ่มในบุญปลื้มในบุญชั่วชีวิตนี้ไม่ใช่ว่าแจ้งกันชั่วชีวิตนี้เขาได้สร้างวัดใหม่อย่างอีก่ออีกชั่วชีวิตเลยนะที่เป็นวัดใหม่เลยไม่ได้สร้างจากขี้มือไผ่พวกเขาทั้งหลายเริ่มนับหนึ่งกันมาตั้งแต่ในดินกันมาขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกๆโลกสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้า
สัพพะสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์ข้าเจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะสัทธาทั้งหลายทุกคนเธอสาธุสาธุสาธุขอนิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ได้ประเคนกันเทศครับขอนิมนต์ครับศรัทธาเฮารับปอนองค์เทศแล้วก็ปรับเก้าอี้หันหน้ามาตั้งประลำพิธีเนอะรับปอนเรียบร้อยก่อนตอนนี้ยังไม่ต้องหยาดน้ำเตือกก็ได้นะหยาดน้ำตอนคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ฮับปอนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาภวะสปีติโยวัจันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาตนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุห่วมบุญกับพระหลวงโตแปลงวัดใหม่เนาะเอากระสังพระเนินยอดนี้พระหลวงทรงไปฮับเลยเอาสาธุตัวศรัทธาสาธุสาธุสาธุศรัทธาหันหน้าไปทางครูบาอาจารย์เนอะปรับเก้าอี้มาตั้งเพลสมนานันจะทัศนังเนอะหันครูบาอาจารย์เป็นมังคละเป็นมงคลอย่างยิ่งเนอะไอ้แก้วเอาเก้าอี้มาแล้วก็ไปนั่งประจำกองไปเลยสมชายหล่อเนตร ไปนั่งใกล้กองพวงกระเดียวเปิ้นจะสวดตีกองประจำตำแหน่งสัมปทานลวดเนอะมันผูกด้วยนะไม้กองนี่ก็อันปุ้นแม่กองปุ้นเนาะเดี๋ยวตู้ปีวันใหม่จะบอกแล้วก็เอาไม้กองนี่ปิกบ้านด้วยนะรักษาไว้ ขยับเข้ามาศรัทธาขยับเข้ามาเลยเอาก้นไผ่ก้นมันขยับเข้ามาเฮ้ยอยู่ร่มไม้ชายคานี่เลยก็หลวงเป็นนำเลยก็หลวงนะเอาเป็นแถวก็ได้เอามายกมาเลยป่ะยกมาเอาใกล้ๆคดเข้ามาแม่โยมคดเข้ามาใจเด็กนะทำพิธีเอาโจรหันเดือนหันตะวันเดี๋ยวนี้เดือนมาออกก็เดี๋ยวเขาสวดแล้วเดือนจะออกละเริ่มพิธีนี้เดือนออกละเดือนออกมาก็จะเป็นมังคละมงคลนะโอ้ออกมาแท้ก็แม่พอไปตะวันออกวะเดือนแมนมาหันแต่ก็โอ้แล้วบัดเดียวเดือนแมนมาแท้มีละนิมิตหมายอันดีอีกอะไผ่บะมีไม้ลักปักเตื้อไปเอามาเนอะช่วงที่เปิ้นสวดนี่เขาก็กำลักไว้มันอันเนี้ยจะปักลงแผ่นดินนี้ประดิษฐานในพุทธศาสนาแผ่นดินนี้จะเป็นวัดตราบชั่วชีวิตนี่เนาะตราบชั่วอายุพระพุทธศาสนาเลยนะศรัทธาแผ่นดินผืนเนี้ยเป็นอย่างอื่นเป็นตี้ของสงฆ์เป็นอย่างอื่นเลยนะศรัทธาอาจจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้สวดมาติกาก่อนแล้วก็จะได้ตอดผ้าบังสกุลแล้วก็ถวายนะครับศรัทธาตั้งอกตั้งใจเนอครับขอนิมนต์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมากุศลธรรมปายากาตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขามาสุขาย
นายสัมปายุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากาธัมมะธัมมาเนวะวิปากานาวิปากาธัมมาอุปาทินนุปาทานิยาธัมมานุปาทินนุปาทานิยาธัมมานุปาทินนานุนิยาธัมมาสังกิริตาสังกิเลสิกาธัมมาสังกิริตาสังกิเลสิธัมมาสังกิเลธาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตกะสวิจาราอวิตากาวิจารามัตตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปิติสากตาสุขาสากตาธัมมาอุเปกขาสาธัมมาทัสสะเนนะปาตปาธัมมาภาวานายปาตปาธัมมาเนวทัสสะเนนะนะภาวานายตปาธัมมาทัสสะเนนะปาตปาเอตุกาธัมมาภาวานายปาตปาเอตุกาเนวทัสสะเนนะนะภาวานายปาตปาเอตุกาธัมมาจยกามิโนธัมมาปัจจยโนธัมมาเนวจยกามิโนนะปัจจยกามิโนธัมมาเสกาธัมมาเสกาธัมมาเนวนาเสกาธัมมาปริตตาธัมมามะอักกตาธัมมาอัปปมานาปาริตตารัมมานาธัมมามาอักกตารัมมานาธัมมาอัปปมานารัมมานาธัมมาเอนาธัมมามัจฉิมาปานิตาธัมมามิจจตานิยตาธัมมาสัมมัตตานิยตาธัมมาอนิยตามัคการัมมานาธัมมามัคคาเหตุกาธัมมามัคคาติปติโนอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอานาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมานาธัมมาอนาคตารัมมานาปัจจุปันนารัมมานาธัมมาอัจจตาธัมมาปาอิทาธัมมาอัจจตาปาอิทาธัมมาอัจจตารัมมานาปาอิทารัมมานาธัมมาอัจจตาปาอิทารัมมาธัมมาสนิทัสสนาสัพปติกาธัมมานิทัสสนาสัพปติธัมมานิทัสสนาปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจยโยอารัมปตปัจจยโยอติปฏิปัจจยโยอนันตารปัจจยโยสัมมานันตารปัจสัจจตปัจจยโยอัญญมัญญปัจจยโยนิสัยปัจจยโยปานิปัจจยโยปุเรจตปัจจยโยปัจจจตปัจจยโยอาเสวนากัมมปัจจยโยวิปากปัจจยโยอาหารปัจจยโยอินทรียปัจจยโยจานะปัจจยโยมัคคะปัจจยโยสัมปยุตตปัจจยโยวิปยุตตปัจจยโยอัตติปัจจยโยนัตติวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยปนันทิศช่วยยกสังฆทานลงตั้งลุ่มก่อนเพลัดช่วยกันเอาผู้สายงคลี่ผู้สายงจนสุดแถวครูบาอาจารย์ช่วยกันเนาะ2 คนชุดแรกนี่จะเป็นสุภาพสตรีถ้ามีเปิ้นเขาก็ได้กินข้าวเนาะ12 ท่านเจริญพรเตรียมตั๋วตั้งใต้เปิ้นก็เตรียมผ้าไตรบางสุกุลเนอะตั้งใต้เปิ้นนะไปฮับผ้าไตรที่ตั้งใต้เปิ้นแล้วก็เตียวมาเนอะที่ปนันทิศเปิ้นน่ะปนันทิศยืนหั่นเนาะพอใจบริการแม่ยิงเลยวันนี้นะพอใจต้องบริการเป็นนานทิศยืนอยู่หันศรัทธาเฮาตวยปะเรามนทาทิพย์ศรัทธาเรามนทาทิพย์สัก2 ท่านเจริญพรเลยไอ้วิโรจน์อินทนนท์ภายแถมหลายๆคนช่วยกันสืบส่งผ้าไตรเจริญพรสบต.เพียรศรีปทุมธาแม่ทองพิมพ์กันธรรมนางบุญทองอุทัยผลนางสุภาพตานุนางจันสมอดเชย
นางนันทาตะเสานางบุญรัตน์คำหมื่นยองนางวันเพ็ญรัตนพจน์นางสาวเตียมศรีตานุนางสาวดวงดาวอดเชยและนางเสาแก้วสุรินทร์12ท่านเจริญพรเลยได้ตอดผ้าบังสุกุลอุทิศบุญให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลและญาติพี่น้องของเฮาขณะที่ครูบาอาจารย์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลนั้นเฮาตั้งหลายรับตานึกถึงหน้าพี่น้องเฮาแต่ละคนเนอะตอดผ้าแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมได้ตอนที่ครูบาอาจารย์เปิ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลสตาเฮาปนมมือแล้วก็นึกถึงหน้าญาติพี่น้องของเฮาที่เฮาเอารูปถ่ายเปิ้นมาญาติโยมนี่ก็พ่อแม่ก็อยู่ในจิตในใจของเฮาทุกคนนะขอบุญกุศลที่พ่อแม่เฮาสั่งสมมาเปิ้นสั่งสอนเฮาคือเฮาได้กินได้ทานในพุทธศาสนาหากการทำบุญเฮือทานครั้งนี้ทราบถึงญาณวิถีของบรรพบุรุษขอให้เปิ้นช่วยดลบันดาลให้คนมีบุญได้สนับสนุนวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับก็นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ครับอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุตชันติเตสังอุปาสมโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุตชันติเตสังอุปาสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุตชันติเตสังอุปาสมโมสุโขเจ้าหน้าที่ก็เทียบผ้าผู้สายโยงต่อไปจะเป็นการประเคนทายทานถวายครูบาอาจารย์ประเคนกันพระพุทธกันพระธรรมนิมนต์ท่านพระทนัชชาวรยาโนหัวหน้าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์เนี่ยโอ้กลัวชื่อมันจะออกมาเนาะอย่างเขาแก่งนะกลัวจะกลมกล่อมนะมันได้หลายอย่างกว่ามันจะอร่อยเนี่ยมันต้องปรุงรสนะชื่อวัดนี่ก็เหมือนกันกลัวจะลงตัวมันเป็นยังถึงเวลาเพิ่นถึงจัดสรรให้ทุกสิ่งอย่างนิมนต์ท่านธนัชชาวรยาโนได้ประเคนกันพระพุทธต่อไปประเคนพระสงฆ์เจ้าหน้าที่จัดเรียงสังฆทานเช็คดูครบก่อ12ชุดเจ้าหน้าที่นับดูก่อนให้วิโรจน์ลุกยืนเลยขอโทษนับดูชื่อพระสงฆ์จัดเรียงเรียบร้อยก็จะได้เชิญญาติโยมได้เข้าประเคนตามลำดับเจริญพรพระหลวงทรงบิณฑเปี้ยได้ประเคนพระสงฆ์รูปที่1ซึ่งนั่งตนที่2นะรูปที่1นี่เพราะว่าท่านพระครูเพิ่นเป็นองค์เทศไปเรียบร้อยเป็นยังจัดเตรียมเรียบร้อยละต่อไปก็เจริญพรท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นายสุพันตะเสานายคำกันทวงศ์นายทรัพย์คำเสร็จนายทิศสุรินทร์ขนองสารวรรณาคุณโยมขนองเนาะ คุณโยมสงวนทะเสา สมชายหล่อเนตรไอ้สมชายไอ้แก้วหล่อเนตรนายจันแสนก่อเจริญพรนายแก้วทีจันเปงกันทีกะโอ้ขออภัยกันทีจันเปงมีหั่นเตื้อไปประกาศงานเนี่ยเขาชื่อสร้อยห้อยตายขอเจริญพรคนแก้วกิปะโถมันจะแก้วนี่ดังทั่วเมืองสมานแก้วม่วงมันขอเจริญพรครบก่อนเอาบุญด้วยกันนายแก้วสาวพวกแก้วไปเลยโอ้บ้านนี้เป็นแก้วเป็นแสงมีนักแต่แก้วสาวเนี่ย
ก็หามาโฮนี่ว่าไอ้แก้วชื่อสมชาย มาโฮบัดเดียว ยะขานได้ไป4 เดือนก็มาโหว่าไอ้แก้วไปว่าไอ้แก้วชื่อสมชายกะต้องวันพูกไปจากห้องสมชายเนาะ เล่นกันบัดใดเบื่อง่อมครบหรือยังเดี๋ยวทำต่อใดวิโรธเกณฑ์เลยวิโรธอินทนนท์แล้วก็ไอ้เพรัตตานุเนาะเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจเตรียมน้ำหยาดลงดินเลยแม่เนอขอให้แม่ธรณีรับรู้บุญกินบุญตานเนอนิมนต์ครับ ยะถาวะเรวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปปะจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเววันจันโตสัมปโรโกเวนัสสันตุมาภวัตวันตารายโยสุขิติกายุโกภวสัมปิติโยเววันจันโตสัมปโรโกเวนัสสันตุมาภวัตวันตารายโยสุขิติกายุโกภวสัมปิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโกเวนัสสันตุมาภวัตวันตารายโยสุขิติกายุโกวิวัตนาสิเลสนิจจังวุฒาปจายโนตารโรธรรมาทันติอายุวันโนสุขังอาลังอายัญจะโคทักกินาทินนาสังกัมมิสุปฏิติตาเทกรัตตังอิตายัสสถานาโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมสิโตเปตานะปุจาจักตาอุลาตาปลัญจะเอกโกนมนุปปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตตังอนัปปกันติอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกยสวัตตะโกปลวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพทาทุกขโรกปยาเวราโสกาสัตตุจุปันตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะจยสิทธิทานังลาโสทิปะกยังสุขังปาลังสิริอายุจาวันโนจะปกขังโพธิจยสวาสัตวัสสะจะอายุจติวเตเตปวันตุเตปวัตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะทิปวันตุเตปวัตุสัพพมังกลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพมานุภาเวนัสสะโสทิปวันตุเตปวัตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเราไปตั้งจิตเป็นสมาธิตอนสวดธรรมจักรกับสวดอิติปิโส108เนาะก็เพื่อเป็นการให้ครูบาอาจารย์ได้ไปทำศาสนกิจเอาท่านทั้งหลายจะได้ลาครูบาอาจารย์รูปใดที่จะอยู่ต่อก็นิมนต์นะครับที่ติดภารกิจก็นิมนต์กับส่วนศรัทธาเฮากำเดียวเฮาจะตอกไม้มงคลก่อนหลังจากที่ตอกไม้มงคลเรียบร้อย
ไผ่ที่บ่ง่วงนอนเตื้อจะอยู่ด้วยกันต่อก็เขาก็จะต่อกันจนถึง4 ทุ่มคือสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วก็สวดอิติปิโส108 จบถ้าไผ่มีธุระง่วงนอนก็อนุญาตหลังจากตีตอกไม้มงคลแล้วก็กลับบ้านเนาะไล่หากันเพราะว่าบางคนแม่บ้านก็จะต้องไปเกียมวันพุธก็เกียมอาหารบางคนก็วันนี้ทำงานตลอดทั้งวันตั้งอกตั้งใจลาครูบาอาจารย์ศรัทธาก้มหัวลงวันตาน้อยเนอวันตามิพันเตสัพพังอปะลาทังคามะทะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากะตังปุญญังทาตัพพังสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังพลังบุญกรรมบุญจูบุญรักษากันเด้อสาธุนิมนต์ครูบาอาจารย์ชยันโตก่อนนะครับรอกำเดียวศรัทธาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกยืนขึ้นแล้วหันไปทางพอเดือนบุญเกียมลักมงคลเลยกระจายตัวเต็มพื้นที่นี่นะไปอยู่ตั้งหน้าพ่องไปอยู่ตั้งข้างพ่องเอาขยับไปเลยศรัทธาไปแมะป้ายบุญก็ได้ขยับเพื่อมันเต็มพื้นที่เลยนิมนต์ท่านวันใหม่ท่านมาหาช่วยกันจัดกันขยายไม้นี่ก็ยืมกันได้เจ้าหน้าที่กองเตรียมตัวเนอคุณสมชายหล่อเนตรเตรียมกองถ้าบ่มีไม้ตอกก็ยืมกันได้เดี๋ยวเขาจะตอกอันนี้เป็นของเฮานะเป็นของหมู่เฮาทุกคนนะขยายกันไปแม้ป้ายเพื่อนแม่มันต้องอยู่ติดกันก็เดียวมันจะต่ำใช่กันนะคอนหน้าแว่นนี่เว้นหน้าไผ่เนอะ เล่นเข้าหัวแม่มือกับปนบดยิ้มเลยล่ะตุลุงยองมาขั้นรายการก่อนกระจายโยมนิมนต์ครับกระจายโยมสัก 2-3 นาทีกระจายให้ทุกเต็มพื้นที่เนี่ยอันนี้ก็ศรัทธาก็อยู่เต็มพื้นที่เนอะทั่วอาณาบริเวณห่างกันระยะสักน้อยเนาะ ห่างกันระยะสักน้อยเนาะวันพรุ่งนี้เราเป็นเจ้าภาพยังย้ำบัดจ้องตอกเด้อเนอะเพื่อย้ำได้ชยานโตเด้อกำค้อนน้ำแว่นไปก่อน กำไม่รักไม่เรียบไปก่อนแนไว้นะเขาจะเจาะตอกตอนที่พระสงฆ์เจ้าทั้งหลายเปิ้นได้เจริญชัยมงคลคาถาอธิษฐานจิตเนอวันนี้เราได้ตั้งอกตั้งใจแล้วเราก็ขออธิษฐานจิตว่าตั้งนี้ต่อวันไปหน้าขอให้เอาการกุ้งรุ่งเรืองมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงไปได้คอนน้ำแว่นยกมือขึ้น มีกันคนนั้นคนนั้นเนาะวันนี้เราเป็นเจ้าภาพวันพรุ่งนี้เราบริการพี่น้องต่างบ้านต่างจองนะใจเย็นๆกันนะโยมเนอะเอาเข้ามาเดี๋ยวตอนนอกเข้ามาเลยนะลูกเด็กเล็กแดงมาเลยนะไปแต่ละอ่อนถ้าว่าตอกไม้มงคลนี่นะจะมีสติพยาปัญญาประจำกองเนี่ยคุณสมชายผู้ดาวแสงสีเสียงนะเกียมไว้จะไปฟังจุดเรือฟังรอครูบาอาจารย์เพื่อจะได้ชยันโตผู้ดาวแสงสีเสียงก็เดี๋ยวเกียมไว้เนอะลูกเด็กเล็กแดงเข้ามาเลยมีพยาปัญญาวันนี้เบิกฟ้าเบิกบุญบารมีเอาพร้อมสถานนับพร้อมกันเนอนับถอยหลังนะนับดังๆถอยหลังเริ่มตั้งแต่9นี่นะนับตัวกันเนอ9ถอย8 7 6 5 4 3 2 1ตอกลงเลยชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตตโนเอวังตะวังวิจโยจิพุเลยจุจยมังกะเล
จิตตปัลลังเกสีเสปัตวิโภกะเลอภิเสเกสัมปะปุณนังอากัปปัตโตปะโมตติสุนักกัตตังสุมังสุปปะตังสุอติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตตังปรัมมจาริสุปะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักกินังมโนกรรมังปณิทิเตกินาปะทักกินานิกัตตวานาลปันตเตทักกิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิจัยโยอิจัยจุจยามังอปาลาจิตตปัลลังเกสีเสปัตวิโภกะเลอภิเสเกสัปะอุตนานังอากัปปะโตปะโมสุนักกัตตังสุมังกาลังสุปปะตังสุติตังสุกันโนสุโมตถ่ายรูปไว้กับจาริสุปะตักกินังถ่ายไว้วาจากัมมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักทักกินานิกัตตวานาลวันตเตปะทักกิเนจยันโตโอติยามุเลสักกายานังนันเดวันจโยอิจยจุจยามังกาเลอปาลาจิตตปัลลังเกสีเสปัตวิโภกะเลอภิเสเกสัปะอุตตานังปัตโตปะโมตติสุนักกัตตังสุมังกาลังสุปปะตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังปรัมมะปะทักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกรรมังปานิติเตปะทักปะทักกินานิกัตตวานาลวันตเตปะทักกิเนสาธุสาธุสาธุอ้าวไผจะปิกบ้านก็ก้นไผก้นมันไผบ่ปิกก็อยู่ด้วยกันสวดธรรมจักรกับอิติปิโส108ไผจะปิกบ้านก็ขอกรุณาเอาเก้าอี้ไว้ที่เดิมครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับขโยมมาเก็บสังเนอขโยมครับนิมนต์ครูบาอาจารย์พักผ่อนตนใดที่จะดูด้วยกันสวดต่อก็เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับครับนิมนต์ตุลุงสัก10 นาทีครับนิมนต์ครับโอ้อลังการท้องฟ้านะฮะเบิกฟ้าเบิกบุญบารมีตอนนี้นะฮะญาติโยมปวดต้นแน่นอกแน่นใจครูบาอาจารย์ได้ชยันโตตีโลกนะโลกทั้ง3ขอได้บุญบารมีเนอะบุญปกผมรักษาเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าภัยตอกจมได้ดูมันจะต้องใส่หัวแม่ตีนหัวแม่เท้านะตอกให้มันจมธรณีไปเลยนะณสถานที่นี้เฮาได้เป็นเจ้าภาพเหมือนกันจุผู้จุคนของเฮาทั้งหลายตอนนี้ไปก็ขอร่ำรวยเฮงสุขภาพฮะเอาหูปิกได้เลยนะแม่หูของป้าอุ้ยแม่มอนเฮานะพอจะเสียมันปัดกันอีแม่เยอะหุ่นไปอย่างนี้ก็ถูกปัดเอาเพิ่นไปพอดีๆเนอะอุ้ยนะเมื่อคืนนี้จะซุ่มมืดบอกเนอะพอจะไปปัดกันนะอีแม่อุ้ยมอนยังเป็นพ่อใจไปของปัดกันป้าทอนบอกเนี่ยอุ้ยทอนนี่โอ้อุ้ยทอน2 แผ่นดินกำเดียวถ้าว่าศรัทธาจะอยู่ต่อโตถ้าไปอยู่จนสุดเทอมนะ10 โมงนี่นะอันนี้ส่งแหงเนอะอาจารย์วิทิตนี่จะอยู่ด้วยกันอยู่อีดูโดยบุญบารมีพี่น้องปักดังเจริญใจไก่นะต้องฟังไปเตื้อเนาะครูบาอาจารย์ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาครูบาอาจารย์ทุกตนที่เปิ้นได้มีสมณะเมตตาวันนี้ได้รับนิมนต์ได้รับความเมตตาจากนักเข้ากวีฝีปากกำเมืองนะท่านพระครูเปิ้นได้มาแล้วนะเปิ้นจะมาจำวัดที่นี่เนาะที่เปิ้นอันจอยเปิ้นจอยเหล่ามนทานี่ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านพระครูท่านพระมหาสมชาติตัวเองนะฮะนิมนต์มาขั้นเวลาครับไฟสานิมนต์อาจารย์นะครับเนาะ
เอากลางกันเลยเนาะตอนนี้ญาติโยมไปใครหันสรีระร่างกาย รูปรอ ครูบานักเทศจากลำปางนะฮะอาจารย์ท่านมหาสมชาตินิมนต์ไปมาเลยครับจะได้ฟังน้ำเลียงเสียงธรรมเนาะพุทธจอยนะเด็กมาเตียงฟ้าควันลงไรตี นิมนต์นะครับเนอะเดี๋ยวขอไม่ลอยกันนะดีเจจะได้ตัวจริงเสียงจริงไผ่ที่ว่าย่ำเคยหันทุลุงก็ย่ำเคยหันสักครับด้วยนะอาจารย์ท่านพระครูเพิ่นจะแนะนำตัวนะนักข้าวจ้อยกวีฝีปากกับเมืองจากเมืองลำปางเมืองรถม้าไว้สาท่านจะมาสมชาติครับเอาไม้ไปล่อไม้ไปคือเพิ่นครับ ไว้สานะครับนะโอ้ตุยปีดีงามยังหนุ่มอยู่โลกนะไว้สาบารมีครับอาจารย์สถานเนอะวันนี้พอดีได้อูจากกับท่านพระครูกัลยาณประโมทวันก่อนเปิ้นได้ฟังข้าวห้ำของท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงเปิ้นเป็นพระสงฆ์ยุคใหม่ต้องการเผยแพร่แล้วก็เผยแพร่พระพุทธศาสนาที่ศรัทธาญาติโยมฟังง่ายฟังแล้วบัดต้องได้แปลฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมีนิทานซ่อนอยู่ตัวก็คือท่านนี้เนอะวันนี้เดินทางจากบ้านกิ่วเจ้าโฮมสถาอยู่ในดอยวินะเดินทางมาที่นี่ใช้เวลาเกือบจะ5 ชั่วโมงเดินทางมาตั้งแต่ตอนบ่ายตอนนี้มาถึงแล้วมาถึงตะกี้แล้วพอดีอยู่ในพิธีอยู่เนาะช่วงนี้ก็จะกลับนิมนต์ท่านอาจารย์เลยเนาะเวลามีช่วงนี้นิดหนึ่งเนอะสถาศรัทธาหันหน้าไปทางที่วางศิลาฤกษ์ที่แต่นวางศิลาฤกษ์หันหน้าไปทางหันหน้าไปยังเก่าตอนที่ฟังเทศแต่เกี้ยครับ10 นิ้วขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเนาะกับผมอัตมาภาพพระอธิการเสวตปัญญาวชีโลนะอีปอยแมทเนอร์หรือว่าตุเจ้าเสน่ห์การหลงติดตามใน Facebook หรือใน YouTube ก็จะหันเนาะสมัยนั้นเมื่อผอมเดือนมั่นผอมลำเดือนเนี่ย การเริ่มจัดรายการในปล่อยแมตกรนี่เป็นจัดการไล่สดนะสมัยก่อนนะไล่สดเฟซกระโดนแฮกไปละ2 รอบ 3 รอบก็เลยยุตินะในการอันนี้ไล่สดสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าม่วนอยู่คนแชร์กับระดับเป็นหมื่นอยู่ครับนาตกรนะแล้วก็ปัจจุบันพอดีได้พระอาจารย์สมชาติเนาะได้มาจักจวนเข้ามาในวงการจัดรายการวิทยุขื่นธรรมะนะของจังหวัดลำปางแต่ว่าบางข้างไปกับเกาะลิงมาตีขื่นสีขาวตีอีปล่อยเมฟังอยู่อาตมาภาพเนาะอายุวันสายุการกันน้อยอยู่เนาะแต่ว่าตัวมันใหญ่มันได้ตัวใหญ่มันได้อายุกับประมาณ36เข้ามาเนี่ยครับ36พรรษากับ56มาเนี่ยเนาะวันนั้นพระอาจารย์มันขอได้จ้อยเนาะวันนั้นเนาะได้จ้อยเป็นข่าวบทประพันธ์ได้เฮือมา 2-3 บทวันนี้ผมได้เอาเครือมันอาจารย์อยู่ในโทรศัพท์บนกระหูอยู่ในโซนโทรศัพท์นะครับปกติกับจัดรายการแบบข่าวเนาะอีปล่อยแม่นเนาะพระอาจารย์นะครับเนาะจัดรายการแบบข่าวบทประพันธ์ถึงข่าวถึงซอมีประมาณอยู่200 กว่าเรื่องถ้าพุทธประวัตินี่ก็มีอยู่13 ตอนเนาะถ้าว่าเป็นข่าวถ้าเป็นพุทธประวัติเป็นลิย้ายทั่วไปนี่ก็หนักอยู่ครับเป็นลิย้ายทำลิย้ายอย่างก็แต่งทำตัวแต่งข่าวถ้าถึงซอถึงอย่างมดกับพวกน่ะเกือบ300ท่านครับกันเดิมเดียวนี่กำลังจะแต่งฮันนี่ปะน่ะลักษณะปจายหัวจัง13 ประเภท15 ประเภทอันนั้นนะกำลังเขียนใหม่อยู่อีปล่อยแม่เนาะนักจัดรายการหลายๆพระอาจารย์หลายๆรูปผลจัดมาหลายปีนะอัตมาภาพแต่ก่อนนี่จัดเดียวไล่สดอย่างเดียวเนาะปัจจุบันได้มาจัดจะอีกถือว่าเป็นโอกาสแต่ขอบคุณพระอาจารย์นะครับเนาะที่ได้ให้โอกาสอัตมาภาพกับผมอัตมาภาพได้มาจัดนะวันนี้ได้เดินทางมาตะกี้นี่4 โมงออกจากอำเภอเจโฮมมาเนาะ4 โมงมาถึงนี่ก็ประมาณทุ่ม5 นาทีพอดีกำลังหันนี่ปล่อยแม่บนรวมทำพิธีพอดีครับกาอาจารย์จะให้จ่อยอย่างก็
จ้อยเอาจ้อยทำบุญเอาจ้อยเหลืองมาทำบุญนี่จ้อยไปละ2 รอบนะจานก็เปิดหลายรอบไปนี่นะเอาจ้อยอันธรรมดาเนี่ยนะจ้อยเหลืองเดินนี่เองนะเดิกมาจวดฟ้าเวลาจวดฝนเดิกมาจวดคนก็ทนบ่ได้เปิ้นขอลาตัวบ้านเหนือบ้านใต้ไข่ลาบนอนมาแทบมิดเปิ้นขอลาตัวเนื้อสายกูชิดขอปีกบอกบานไปนอนเดิกมามอยน้ำย้อยแปรก้อนเดิกมาอ่อนจอนหมื่นตาบ่ขึ้นเพิ่นขอลาตัวแม่แพ่น้ำเตือนจะขอลาคืนสู่เย้าวันนาตาจากมาเจ้ามาแอวหาเจ้านายแปลงวันนี้บอดตาวันนามาแหมจะมาแอวแหมกินแกงหวมโถยป้อนนะพระอาจารย์เนาะจ้อยเรื่องเรื่องเดินครับพระอาจารย์ศรัทธาสาธุกับท่านเนอลูกลำปางมา ต่อไปนี่มนต์ตุลุงยองจ้อยจ้างก็จ้อยจ้างก็หุยแต่เจ้าได้ยินอ่านตุลุงวันเอาข่าวมาอ่านอยู่ครับแต่เจ้านะข่าวห่ำตุกนะตุลุงเนาะศรัทธาพร้อมนอไผ่ที่มีภาระธุระจะปิกบ้านกับเจินเนอะอันนี้จะอยู่ต่อหมดกันนี่โอ้เตะก็มาเล่นอนุโมทนาไผ่ที่มีหน้าที่ที่จะหามหุบหลวงปู่มีนี่ก็จัดคนไว้หรือยังท่านบรรใหม่ไผ่จะหามหลวงปู่มีไหนไผ่จะถือสัพพทนมีไหนท่านที่จะสวดนะขออนุญาตขยับเข้าไปตั้งปุ่นหน่อยเนาะตั้งที่พระหลวงทรงที่จะสวดขยับไปก็เดียวจะฮื้อหมู่นี่ซ้อมก็ซ้อมไปหมู่สวดก็สวดไปมาเนอไผ่ที่จะหามรูปหลวงปู่มันพูกจะสึงสังนึ่งนางนาพูกสึงสังนึ่งนางเนอเอาตัวสำคัญเนี่ยที่ถือสัพพทนที่จะหามรูปหลวงปู่บอกเจ้าตัวไว้หรือยังงูตัวหรือยังนุ่งชุดขาวโตยนะล็อกตัวมาก็ว่าจะเอาวันพุกมาเจ้ากินข้าวไงแล้วมันสุ่นนะเอาพุกนี่จะครบก่อนเอาวันพุกเนอะวันพุกวันพุกนี้นี่ญาติโยมเฮากินข้าวไงแล้วก่อน8 โมงเฮาต้องตีตารางนี่แล้วนะวันพุกนะเพราะว่าหมู่เมืองฝางออกมาตี 3เปิ้นเนี่ยมาถึงนี่ก็ประมาณ7 โมงครึ่งถ้าเปิ้นมาเปิ้นก็ต้องมาตอกไผมาก็มาปูจาตอกไปเรื่อยๆเนาะไผมาก็มาตอกเรื่อยๆไม้นี่นะวันพวกนี้เฮาก่อน8 โมงเฮาต้องช่วยกันตีตารางนี่เสร็จสัดเรียบร้อยเพื่อต่างบ้านเปิ้นจะมาตอกคณะกรรมการก็เตรียมไว้ไม้ที่เขียนเลขไว้นี่บ่ฮื้อออกมาเนอะเลข1ถึงเลข5บ่ฮื้อออกมาเอามาเฉพาะที่บ่มีเลขอันนั้นเอาฮื้อเปิ้นปูจาตามใจไผบ่มีก็ฮื้อบ่ได้บ่ต้องกำหนดต่ออันต่ออีเนาะฮื้อเปิ้นตามเจตนาของเปิ้นแผ่นดวงก็เหมือนกันเนอะแผ่นดวงนี่นะวันพุธฮื้อเปิ้นปูจาตามเจตนาตามกุศลและเจตนาของเปิ้นอนุโมทนาบุญด้วยกันตะกี้นี่ได้บอกญาติโยมวันพุธถ้าว่าเฮาแห่มาเริ่มขบวนจากบ้านในโลดเนาะ
เวลาเตี้ยงนะเตี้ยงก็เอาขวดตาลเอาอย่างหามไปเนอะเตี้ยงนะหามอันนี้ไปไว้ที่บ้านไอ้โลดปุ่นเลยนะจุดนั้นก็ต้องมีเก้าอี้เนอะมันพวกนะที่บ้านไอ้โลดน่ะต้องมีเก้าอี้ไปมอกพอให้พอดีสำหรับเวลาเปิ่นมานั่งมาหยังแล้วทีนี้เครื่องกฐินนั่นเนี่ยจะให้เจ้าภาพเป็นคนถือนะเป็นนะเครื่องกฐินก็คือมูนั่นนะให้เปิ้นถือเป็นธงเป็นยังเป็นผ้าไตเป็นพานแว่นฟ้าเป็นตลปัดอันนี้เขาก็จะต้องเอาไปตั้งมีโต๊ะตั้งไว้ที่บ้านในโลดตัวเตี้ยงปุ๊บเขาก็มือเขาช่วยกันขนไปเลยไม่ต้องรอโอ้ถามคนนั้นคนนี้มันต้องถามไผขนไปเลยเอาเวลานาฬิกาว่าเที่ยงตรงขนไปมดกลัวหมดนี่เนาะเอาไปแห่กองก็เตรียมไว้ส่วนสตาเฮาที่มีต้นก็เอาต้นไปรวมกันพุ่นหมดเลยเที่ยงตรงนะเอาต้นไปรวมกันหั่นหมดถ้าโต๊ะมันปอเฮาก็กำอยู่หั่นนะของไผของมันเนาะเอากำไว้ของไผของมันนะสถานเนาะเมื่อได้เวลาทั้งปุ้นก็ต้องมีคนจัดนะถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีเครื่องเสียงเบาๆเครื่องเสียงมอกพอให้พอดีก็ควรจะมีที่หั่นแล้วก็มีพิธีกรอยู่ที่หั่น1 จุดตู้เจ้านี่เปิงอ่ะคนบ้านไปช่วยกันอันไผจะอยู่ตั้งหน้าไผจะหามอันนี้แล้วก็กันไว้ตั้งหน้านี่ก็ฮื้อเฉพาะที่เป็นเครื่องกฐินเอาเครื่องกฐินไว้ตั้งหน้าก่อนเนาะแล้วก็เตรียมพานไว้ประมาณสัก4 พานเป็นพานดอกไม้เป็นขันน้ำตาลอันนั้นเฮือเจ้าภาพเปิ้นกำตุยศรัทธาคนเฒ่าแก่ที่เกียมมาก็เอาไปตุยไผที่กรรมของนักบ่ได้ก็กรรมของเบากรรมสลุงไปอันนี้ก็กรรมไปด้วยกันเฮือไปแห่ด้วยกันเนาะบ้านเฮานี่ขอเฮือไปหมดเนาะไปแห่ด้วยกันคนเฒ่าถ้าว่าบ่ไหวก็บกเอาดิปากประตูนี่ถ้าอยากไปเตี้ยวไก่บ่ไหวเอาบกเอานี่เนอะที่บ่ไหวเหลือแห้งก็เกียมเข้าตอกดอกไม้วกเอาที่นี่ตั้งแต่ราชวัตรนี่นะหันหน้าไปทางวันออกเอาสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้นี่เลี้ยงตั้งนี้ไปแถวยาวสุดไปเวลาเปิ้นแห่มาเขาก็ตอกดอกไม้โปรยนะจุดปุ้นก็มีคนจัดนะจุดนี้ก็มีคนจัดแล้วก็ที่นี่วันพุธก็ต้องวางแผนคนแถมเมื่อเปิ้นแห่เข้ามาที่ปากประตูแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนอยู่นี่2 คนคอยที่บอกคือเปิ้นเวลามาหู้สึงสังนึงนังก็ต้องมีคนอยู่นี่บอกจะได้ก็คือแห่มาถึงนี่ปุ๊บก็เอาต้นไปวางที่เวทีปุ่นวางปุ่นปุ๊บแล้วก็ต้องมีคนอยู่ที่หลอดไฟปุ่นแหมคนที่ธงสีเหลืองปุ่นคอยโบกคือคนเนี่ยคนมาปุ๊บก็ระบายคนไปปุ่นคนมาปุ๊บก็ระบายปุ่นเมื่อเปิ้นไปปุ่นแล้วจะให้เปิ้นไปไหนก็อ้อมหลังป้ายเปิ้นก็ไปนั่งที่เต็นท์เหมือนเดิมอันนี้เราเข้าใจกันตามนี้ถ้าบ้านเราทำเป็นนำไปกับบ้านอื่นคนอื่นที่เปิ้นหันเปิ้นก็จะต้ยเราไปอย่างเงี้ยคะแนนเราทำความเข้าใจกันอย่างอีกก่อนเนาะท่านพระครูปราโมทย์มีอย่างจะเสริมก็ครับโอกาสสถานเนาะว่าคนเฒ่าคนแก่เฮาก็น่าจะใส่ชุดขาวเนาะโดยเฉพาะโยมไม่ยิงเปิงก็ฮะเปิงเนาะเดี๋ยวว่าใส่มาคืนนี้แล้วท่านมันพุกมันเปื้อนครับผมมีหลายสำรองหลายชุดมีเปิดเลอะถ้าปอหันมันขายที่หน้าเนี่ยในบ้าน หันตั้งหันขายให้หลายชุดขาวเนาะใส่ชุดขาวแล้วก็ถ้าว่าเฮามีอย่างของเอาดอกเนี่ยโปรยเขาตอกดอกไม้ใส่ขันใส่สลุงกำมาเนาะแล้วก็เวลาเขาก็โปรยมาเวลาเปิ้นแห่มาก็ดีถึงพิธีนี้ก็ดีอันที่มีวันนั้นมาบอกคือแป่งที่โปรยทานแป่งวะมันได้แป่งเนาะมาเอาบะมีก็มาเอาเขาตอกดอกไม้ก็ได้โปรยเนาะอันนี้จะเปิงแหมน้อยหนึ่งนุ่งชุดขาวคนนี้นุ่งชุดขาวเขาก่อนทางหน้าเดินขบวนมาทางหน้าก่อนหมู่ที่แห่นั้นตัวก้นหมู่ชุดไปเลยก็คืออยู่ทางหลังหมู่ชุดขาวพยายามมาขบวนทางหน้าเนาะสาธุไม่ยังละก็วันพุธที่บ้านในโลดนั้นถ้าคนจัดก็คือว่าเอาเครื่องกฐินพานข้าวตอกดอกไม้นำหน้าเครื่องกฐินหูปหลวงปู่เสร็จแล้วก็เป็นต้น
ต้นต่อก้นรูปหลวงปู่เลยต้นเงินกำต่อไปแล้วก็แห่เนาะถ้าแห่มี3คณะก็เอาไว้ตั้งกลางเนาะแล้วก็เอาไว้ระหว่างนั่นแล้วก็ปิดท้ายถ้ามา2คณะก็ไว้กลางแล้วก็ปิดท้ายถ้ามีแห่คณะเดียวก็เอาต่อตายหมดเนาะอันนี้บันแน่บางทีอาจจะมา2-3หมู่แล้วทำ1ก็ถ้ามีจ้างฟ้อนจะมาหลายการแสดงอย่างเกาะจะมาก็พยายามจะให้เปิ้นแสดงในช่วงก่อนเพลหรือว่าช่วงเตี้ยงไปแสดงไปเรื่อยๆถ้ามาหลายเอาในลานนี่เลยแล้วก็ลอกไว้แหมสัก2ชุดเพื่อก่อนพิธีตอนรับเจ้าภาพก็ให้ฟ้อนละอ่อนบ้านเฮาโรงเรียนเฮามีกี่ชุดก็พยายามให้คนใดคนหนึ่งให้ท่านวันใหม่ก็ดีท่านสมชาติก็ดีเนี่ยประกาศอยู่ที่ฮั่นตุลุงยองก็ดีประกาศไปเรื่อยๆจ้างฟ้อนที่ไหนมาพ้องมาลงทะเบียนกรรมอันเขากำหนดเวลาบัดใดบางทีจ้างฟ้อนนั้นมีเทป5 นาทีบางทีคณะนั้นมี3 นาทีมันจะกำหนดบัดใดแต่ถ้ามาลงทะเบียนหมดนี่เขาสามารถจะกำหนดได้จะคือฟ้อนก่อนฟ้อนหลังเนาะมันผูกนะหมดจบข่าวสวดเลยเนาะ หันหน้ามาตั้งใดดีครับท่านพระครูตั้งนี้เนาะเอาหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นต้นเป็นประธานนะครับนิมนต์นะครับก่อนที่สวดชี้แจงหน่อยเนาะศรัทธาพอที่แต่นวางศิลาฤกษ์กันเด้อน้อมนึกในใจว่าพุทธรูปจะนั่งบนแต่นวางศิลาฤกษ์นั่งโจโพในพระธรรมจักรบอกว่าโอลาโลโอภาโสแสงเตียนแสงสว่างแสงไฟฟ้าคือขยายเป็นแสงสว่างธรรมของพระองค์โอลาโลแปลว่านับมาได้ประมาณมาได้สว่างสวายโอภาโสแสงสว่างแห่งพระธรรมอันนั้นเขานึกเป็นแสงสว่างนึกเอาเองอะเนาะนึกเอาว่าแสงสว่างแห่งพระธรรมของพระองค์ไปบ่มีที่สุดบ่มีประมาณบ่แจ้แห่งของไผ่นะแสงพระธรรมของพระองค์โอลาโลโอภาโสเนอะน้อมนึกถึงพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งน้อมถึงองค์พระนึกถึงองค์กฐินแสงสว่างสวดไปก็นึกไปอันนี้เป็นอนุสติโมดนึกอนุสติแบบนึกต่อเนื่องกันไปสวดไปก็นึกไปนึกถึงบุญเนี่ยคนไหนที่ดูตำราได้ก็ดูตำราไปเนอะคนไหนที่สวดบัดได้ก็นั่งรับตานึกถึงกล่องบุญต่างๆที่เกี่ยมกันวันเนี้ยสวดเสียงอิติปิโสก็เข้าหูเสียงพระธรรมจักรก่อนเนาะเสียงพระธรรมจักรก็เข้าหูไปใจเขาก็นึกถึงพระพุทธรูปไปเนอะนึกถึงของตาลเครื่องกิ่งเครื่องตางเครื่องสักการะต่างๆโอลาโลโอภวาโสอยู่ในใจเนอะขอนิมนต์ท่านอาจารย์ได้สักเคครับอริตวานเมตังสเมตาภาคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปคิริสิการะตะเตจันตริเขวิมาเนทีเปราเทจักาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตุมิอารามาวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชระทละวิสเมคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรอายัมภทันตาธรรมสวนาทันตาธรรมสวนาการโรอายัมภทันตาในมงคลจักรวาลใหญ่สัพพันละนังสียานุภาเวนะสัพพันนลังสีของพระองค์แผ่ไป10,000 โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลขอเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่แสงของพระองค์แผ่มายังพวกเราทั้งหลายเนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมพุท
ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณั ตั ง งกัจจามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิตติยัมปิ ธัมมังสรณัง กัจจามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาภาราณสิ ยัง วิหารติสิปตเนมิกขทาเยตัตระโกภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตทเวเมภิกขเวอันตาปัปปจิเตนะนะเสวิตามโยจายังกาเมสุกามอัลลิกานุโยโคเอโน คัมโมปุโต โตชนิโกอนาลิโยอนัตตสันติโตโยจาอัตตกิลมัตานุโยโคตุโกอนาริโยอนัตตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปกัมมมัจจิมาปฏิปตาตถาคเตนะ อภิสัม ปุณตาจักกุกรณียานกัลเนียอุปสมมายะอภิญญายสัมโอนตายเน นิ ม พพาน ายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัม พุทธ ทาจักกุกรณียานกัลเนียอุปสมมายะอภิญญายสัมโอนตายเนมปาน นาย สังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยติ ทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัม มาสมาติอายังโคสาภิกขเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัม พุทธาจักกุกรณียานกัลเนียอุปสมมายะอภิญญายะ สัม โอตายนิพพานายสังวัตติทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจ จัง ชาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกข โท มนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโค ทุก โคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยัมปิจังนลปฏิตัมปิทุก สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอ อ ริ ริยสัจ จังยายังตันหาโวโนปวิกานันติรากสากตาตรัตรตรัตรา พินัน ดินีไสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย
ยาเสสวิรากานิโรโทจาโกปตินิสสโกมุตติอนาลโยอิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนียอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิยาอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปณิตังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปนิทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุปเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปนิทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัปปันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะนันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปนิทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัปพันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโกปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุปเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจัก
อุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโล โก อุทธปาติตังโกปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว เวปุมเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญา อุทธปา ติวิชชาอุทธปาติอาโลโกอุทธปาติตังโกปนิตังทุกขานิโรธคามิเนี ปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโน สุเตธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญ ญา อุทธปาทิวิชชา อุทธปาติอาโลโกอุทธปาติยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยะถาโพ ตัง ญาณทัสสนังนะโสวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเว สัทเทว วะเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสัสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์ สาย ยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจ เจ สุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยะถาโพ ตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวะเกโล เกสัมมาละ เกสะพรหมเกสัสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์สายอนุตตรังสัมมา สัม โอทิงอภิสัมโอโตปัจจัญญาสิงญานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาติอาโก ปา เมวิมุตติอายมันติมาจาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินัน อิมัสสมินจะปนวัยยากรณัสสมิงปัญญมาเนอายัสสม โต โกนตัญญัสสวิราจังวิตมลังธรรมจักกุงอุทปาติยังกินจิสมุทัยธรรม สัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมา เทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเน มิขทาเยอนุตตลังธรรมจักกังปวัต ติ ติ ตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวาพรหมเณนเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวเกณจิวาโลกัสสมินติโหมมานังเทวานังสัตถังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทว วา สัตถมนุษย์สาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัต ทัง สุตวาตาวติงสาเทวาสัตถมนุ
นุนสาเวสุงตาวติงสานังเทวาว านังสัตทังสุตวายามาเทวาสัตถมนุนสาเวสุงยามานัง เท วานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตถมนุนสาเวสุงตุสิตานัง เท วานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตถมนุนสาเวนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัต ธรรมนุส สาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัตทังสุตวาปลัมมปริจจัตจาเทวาสัตถมนุนสาเว สุง พลัมมปริจจัตจานังเทวานังสัตตังสุตวาปลัมมปโรหิตาเทวา สัทธ มนุนสาเวสุงพรัมมปโรหิตานังเทวานังสัต ทัง สุตวามหาพรหมาเทวาสัตถมนุนสาเวสุงมหาพรหมานัง เท วานังสัตตังสุตวาปริตตาปาเทวาสัตถมนุนสาเว สุง ปริตตาปานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาปาเทวาสัตถมนุน สา เวสุงอัปปมานาปานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวา สัท ธรรมนุนสาเวสุงอาภัสสรา นังเทวานังสัทธัง สุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุนเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวา สัท ธรรมนุนสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานะสัตทังสุตวาสุภกินนากาเทวาสัตธรรมนุนสาเวสุงสุภกินนากานัง เท วานังสัตตังสุตวาเวหัปปลาเทวาสัตถมนุนสาเวสุงเวหัปปลา นัง เทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตถมนุน สาเว สุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวา สัท ธรรมนุนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัต ทัง สุตวาสุทัสสาเทวาสัตถมนุนสาเวสุงสุทัสสานังเทวา นัง สัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตถมนุนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวาสัตทังสุตวาอากานิตตกาเทวาสัตถมนุน สา เวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกขทาเยอนุตตรังธรรมจัก
ปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาเกณจิวาโลกัสสมินเตอิติหะเตนะกะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัปปุคัสสิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอปาโสโลปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะเกาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตโภโกนอัญโยอัญญาสิวตโภโกนอัญโยติติตังอายัสสมโตโกนอัญญัสสะยาโกนอัญโยตเววนามังเอาสิติสถานนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนั่งเป็นพระประธานโจโพอยู่ที่วางศิลาฤกษ์ตรงนั้นพอดีสัพพันนรังสียานุภาเวนะอนุภาพสัพพันนรังสีของพระพุทธองค์แผ่ไปหมื่นโลกธาตุแสงกฎจักรวาลอนันตจักรวาลคือเราได้เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในแสงสว่างของสัพพันนรังสีของพระองค์ที่แผ่มายังเฮาเนอศรัทธาตอนนี้สวดพร้อมกันเนอะสวดดังๆปากก็สวดไปใจก็นึกถึงพระพุทธรูปใจสื่อถึงพุทธเจ้าบนเนอะขอพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เปิงที่ระลึกที่ยึดที่เหนียวแห่งจิตแห่งใจใจมีที่เปิงม้วนบ่งอมใจเขามีที่ระลึกที่ยึดที่เหนียวน้อมนึกถึงพุทธรูปจึงเป็นพระประธานที่นี้ใจสื่อถึงพุทธองค์เลยอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธว่าดังๆสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษนังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสาพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัม
โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวินจรันตสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมม
ติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัตเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัตเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหัง
หังสัม มาสัมพุนโตวินชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรว ปุริสธรรมสา ลติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโส ภะคะวา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโล ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิช จาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต ตโล ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิช จาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอร อรหังสัมมาสัมพุท โตวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโส ภะคะวา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษนางพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรม มสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทธ โตวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสมาสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จารณสัม ปันโน
โนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนนางพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโลปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัม
ปันโนสุข โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสนัมมาสารติสังเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโล ปุริสนัมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสนัมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสสารติสันทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสนัมมาสารติสันเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสันเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสันทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสารติสันทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระมาสัมพุทโธวิชชาจารณโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสันเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส
สารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคัมมัสสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโตโลกวิอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธ
ทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติพวกเราทั้งหลายสวดมาได้99จบเหลือแห่ง9จบสุดท้ายได้9จบสุดท้ายสวดดังๆระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพุทธานุสติน้อมนึกถึงพุทธรูปนางโจโพที่วางศิลาฤกษ์เป็นฐานองค์พระพุทธรูปอยู่ที่นี่น้อมนึกถึงพุทธรูปกับใจสื่อถึงพุทธเจ้าสัพพันนรังสียานุภาเวนะสัพพันนรังสีของพุทธเจ้าแผ่ข่ายพยานมายังเฮาขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในข่ายพยานที่พระองค์ได้แผ่มาโอราโลโอภาโสอยู่ในธรรมจักรที่เราสวดตะกี้น้อมนึกถึงพุทธรูปไปเนอะนั่งโจโพพอนึกถึงพุทธรูปอะใจสื่อถึงพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตจิตวิญญาณของเขาเนี่ยมอบถวายให้พุทธเจ้าขอพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เปิงที่ยึดที่เหนี่ยวแห่งจิตวิญญาณเขาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติศรัทธาเอามือวางบนตักน้อมนึกว่าที่เขานั่งเนี่ยเป็นที่ของพระพุทธเจ้าที่สมบัติของพระศาสนาได้ตอกหลักลงไปตะเกียงได้สวดพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระธรรมกันแรกของพระพุทธองค์ปูจาพระพุทธองค์ได้สวดสรรเสริญพุทธานุสติพุทธคุณ908 จบ
สัพพันนรังสียานุภาเวนะโดยอำนาจอนุภาพสัพพันนรังสีของพระองค์ที่แผ่ไปยังหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลแผ่ไปยังสรรพสิ่งแผ่ไปยังสัตวโลกทั้งหลายทั้งมวลที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ครูบาอาจารย์ปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายพระองค์แผ่ขายพยานเอาไปหมดแล้วเหลือแต่พวกเราทั้งหลายเนี่ยสร้างกันไปบ่มบารมีกันไปสักวันหนึ่งเราต้องเข้าข่ายของพุทธเจ้าเราสร้างเหตุไว้ดีแล้วลงน้อมนึกพระพุทธรูปจะตั้งเป็นฐานพระประธานในศาลาที่เขาจะนั่งเนี่ยนั่งโจโพน้อมนึกถึงพุทธรูปได้กันโอลาโลโอปาโสแสงสว่างของพระองค์แผ่มายังหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลใจครับสื่อถึงพระองค์เลยมอบกายถวายชีวิตจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลในโลกเนี่ยบ่มีของเขาซากอย่างเอามาใส่ชั่วข้างชั่วคราวเสี่ยงอายุไขเขาไปกันเหลือแต่บุญกุศลที่เขาได้สร้างได้แปลงมอบปูจาพระองค์ไปเลยถวายเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจาขอคุณแก้ว3ประการเป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกพนมมือขึ้นนะทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิปายาโสกปัตจนิโสกาโอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาเอสัมปะทังบุญญาสัมปะทังสัพเพเทนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตอายสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจจันตุเทวตาคัตสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตาจะเตเจนารักขังปันธามิสัพพะโสสถานเนาะค้อมตัวลงไปมันก็เขาได้กราบนึกว่าพระบาทหรือตีนเขาพระองค์อยู่สองหน้าเขาเนี่ยเอาหัวเขาจิพระบาทพระองค์เนอะเนี่ยน้อมนึกอย่างนั้นชยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันเดวันเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยจุจัยมังกาเลอปาลาปัลลังเกสีเสปัตตาวิโปกาเลอภิเสเกสัพพะพุทธานกัปปโตปโมตติสุนักกัตตังสุมังกาลังสุปปะตังโสติตังสุกาสุโมโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปาทักกินังกัมมังวาจากัมมังปาทักกินังปาทักกินังมโนปานิติเตปาทักกินาปาทักกินานิกัตวานาลปันตเตปาทักกิเนววัตตุสัพพมังกาลังลังสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวัตตุสัพพมังลักันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสติภเทววัตตุสัพพมังกาลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะทาสติภวันตุเตอโรกายปารมาลาภาสันตุติปรมังวิสาสะปรมายตินิพพานังปรมังสุขังเอาพระหลวงทรงกล่าวอีตังนะจบเนอะมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนเนจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจยโยเนจังยังเกณเจกุสาลังกาตาบังกัมมังสัพเพ
โนอนุโมดันโตสุนันโตปนโตเยเตวะอาสามิงดาเนอาดิกาตาดิกาสัตตาหุนโตสัพพสัตตานังสุเขอัตตานังปาลิหารันโตมาตาเปตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพเพยาเดกะสุเขตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพเพอายาสุขิตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพเพปิสายากาสัพเพเปตาสุขิตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพเพนาคาตาตุกาปมุนจันโตสัพเพเทวาสุขิตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหุนโตตุกาปมุนจันโตสัพพสัมปติยังสามิสันตุโหวันตาเมพุทธังสัพพังเมโตสัพเพวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังทัพเมวันเตวันตามิโคโรอุปัสสาจาริมันทัพเมวันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังกัมมัฏทัพเมวันเตวันตามิอาลาเมปัตตสีมายังสัพพังเมโตสังกัมทัพเมวันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิทิตาสาลีลาตาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักลังสัทธานาคาโลเกเทวาโลเกพัมมาโลเกจัมปูติเปลังกาติเปสาลีลาตาตุโยเกสัทธาตุโยอะระหันตาทันตุโยเจติยังกันตากุติงจันตุราสิติสหัสเสธัมมะกันเตสัพเพสังปาทะเจติยังอาหังวันตามิสาปัสโสต่อไปหันหน้าไปทางรูปของหลวงปู่เนอวันตาน้อยพร้อมกันวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิพ่อหลวงกล่าวหันทัฐานนี้หันตทานิมะยังพันเตกัสสามะปหุกิจามะยังปหุการณียายะสถานิตุมเหกลังมัญญาธาสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตไปนอนนี่ก็นอนเนอวันพุกเที่ยงวันปาการสาธุเนอญาติโยมทั้งหลายอิดมาวันค่ำแต่ยังมาสวดมนต์ทำวัดฟังน้ำฟังธรรมวันนี้ดอกมณฑาทิพย์หล่นกี่เตื้อก็กี่ครั้งถ้าไผ่ได้ท่านตุลุงเพื่อนจะเอาซองคืนนี่นะจำได้ก็กี่เตื้อ5 เตื้อเพราะนักกว่านั้นนะตะกี้เขาฟังเป็น7-8 เตื้อบนเทโวลงหันโลหันะก่อนลงนะก็ขอให้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเดินทางกลับบ้านกลับจองโดยสวัสดิภาพเนอะไผ่เจ็บหัวตัวฮ้อนก็กินยาเห็นเนอะโอ้ท่านอาจารย์อิดแก่ลำไปเนาะมาท่านอาจารย์บรรยงนี่มาอยู่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมมาอยู่ช่วยเหลืองานที่นี่นะอีพ่ออีแม่2-3 วันที่ผ่านมาอยู่นี่วันค่ำเนอะวันนี้ก็เหมือนกันตั้งแต่เช้าละนะวันค่ำเหมือนกันเหน็ดเหนื่อยแก่ลำไปรู้สึกว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวก็กลับไปก่อนกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเมตตามาเป็นประธานส่งสวดมนต์เนาะมาแสดงพระธรรมเทศนาโดย
เป็นประธานทักษิณานุปทานกิจตัวแล้วก็สวดธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็อิติปิโส109 จบนับว่าเป็นบุญของพี่น้องวัดใหม่ของเฮาวัดเหล่ามนทาวัดมนทาทิพย์ที่ครูบาอาจารย์ตนเมตตาตนวิปัสสนาตนที่ได้แผ่เมตตาปารมีกับแล้วเนาะเอากับจากสาธุสาธุท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เนาะครูบาอาจารย์ก็ได้มาดูแลผอกอยช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเก้าเป็นกกคือกับพี่น้องหมู่เฮาเนาะก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลกับสถาพี่น้องเนอะท่านอาจารย์วันใหม่ถ้าจะรับเสร็จแล้วก้าหรือว่าทำงานอยู่ทางใดกลับนิมนต์มานี่กรรมเนอะท่านอาจารย์วันใหม่จะฝากครูบาอาจารย์ไปพักผ่อนเหี่ยกรรมก่อนท่านอาจารย์จำเริญพักอยู่เนี้ยเนาะตั้งเพศเลยเนาะพี่น้องหมู่เฮาที่มีป่ามีแหงช่วยกันเคลียร์พื้นที่บนอาสนะสงฆ์นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาถ่ายทอดสดก็จะได้พักผ่อนอยู่ที่นี่เนาะท่านอาจารย์เสน่ห์การลงเดี๋ยวก็จะกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พักตีกุฏิท่านเจ้าอาวาสเนาะพร้อมกับทีมงานของท่านอาจารย์ที่มาโดยเนาะลูกหลานที่ขับรถมาโดยท่านอาจารย์เจ้าอีแม่เอาอย่างปัจจัยกะเอาใส่ในตู้เลยเอาใส่ในตู้อยู่ตั้งหน้าแม่กล่องอำนวยการตู้อยู่อำนวยการเนอปลัดกลับหรือยังปลัดยังอยู่นี่อยู่กะปลัดมหาตุกรรมมหาตุกรรมเดี๋ยวฝากดูแลท่านอาจารย์เสน่ห์การลงเดี๋ยวตู้จะเข้ารายการตอนนี้เนาะรายการก็ยังค้างเวลาอยู่สักกรรม โอ้ทางปุ้นเสาะหาคนกำไว้คนที่เปิดถ่ายวิดีโออยู่ก็เสาะคนกำไว้อยู่ทางใดก็แพนกล้องไปหาปลัดฝากดูแลท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงอันไปพักติกุฏิท่านเจ้าอาวาสผู้กับทุกปีแล้วตอนนี้อันคนขับรถของเปิ้นตัวเอารถไปจอดนู่นเลยนะช่วยดูแลให้ตุกรรมเนี่ยท่านอาจารย์เสน่ห์การหลงรูปนี้ป้าเปิ้นไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสเดี๋ยวรอรถขับรถมาแล้วเอารถไปทางปุ้นเลยรอเปิ้นนั้นออกสกรรมเนื้อพอเนื้อเดี๋ยวเขาจะโดยไปหาตอนนี้จัดรายการสกรรมก่อนท่านอาจารย์ถ้าจะไปพิมพ์งานอย่างสักอย่างเพราะว่ามีงานที่จะต้องพิมพ์วันพุธเนาะเดี๋ยวมาเพศละอาจารย์ครับเอาละศรัทธาญาติโยมตอนนี้ส่งศรัทธาอีพ่ออีแม่ที่เปิ้นมาสวดมนต์เนาะสวดมนต์ทำวัดโดยแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาโดยเปิ้นก็กำลังกลับบ้านกลับจองเนาะสำหรับค่ำคืนนี้เนาะได้ถ่ายทอดสดมาก็เหลือเวลาแห่มประมาณสัก20 กว่านาทีศรัทธาแห่มสักจับเบะสัก20 กว่านาทีตอนนี้ก็อยากจะฟังอีพ่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเป็นจะได้ฟ้องได้สวดมนต์โดยก่อยนะที่ได้สวดมนต์โดยก่อฝ่ายฟังอยู่ตั้งใดขอโทรศัพท์กำเนอะเอาละ08088444173โทรมามาเอ่ยกันได้เนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการพิเศษเนอะพิเศษแต่ศรัทธาพิเศษสำหรับพี่น้องวัดเหล่ามนทาวัดใหม่ของเราโดยพิเศษสำหรับครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมการร่วมงานร่วมกินร่วมทานร่วมโดยช่วยกันในการสร้างพัฒนาเนาะสถานที่แห่งนี้คือได้เป็นสถานลานธรรมเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นวัดวาอารามในพระพุทธศาสนาตอนนี้เรื่องเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้วพี่น้องศรัทธาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโยมแม่พรทิพย์โยมแม่พรทิพย์โปรดตรการพร้อมกับครอบครัวเปิ้นบริจาคปัจจัยซื้อที่ดินเนาะเป็นจำนวนเงินเท่าใดบอกกันเนาะเดี๋ยวมันจะโฆษณาอีกศรัทธาญาติโยมเจริญปอนได้ป่าเจ้าได้สวดมนต์ได้เปิ้นก็แม่สวดมนต์เจอแล้วแม่ก็เนี่ยฟังท่านมหาจ้านอนเนี่ยค่ะเนี่ยพักผ่อนเนอะแม่เนอะดูแลตัวเองพักผ่อนเนาะขอบคุณอีแม่ที่เป็นกำลังใจเนอะแม่เนอะ
เจริญปอนเจริญปอนเอาพี่น้องแจ้ซ้อนยังบัดรับแต่กายโยมแม่ฉลาดนี่เอาโยมแม่ฉลาดปิดวิทยุก่อนเนอะแม่จ๋าเอาอูเลยปะกันตรงโปงนะวันที่1เอาสอดด้วยกับอิติปิโสโอ้ท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีสอดเสียงดังก็เสียงดังก็สอดออกเสียงดีแล้วดีเนาะเสียงชัดเจนจัดดีเนาะขอบคุณครับอีแม่เนอะจะขอบคุณนักโยมแม่เอาละแหมสายนึ่งมาจากทางเมืองฝางแม่อายเนอะโยมแม่มะลิวันพริเคราะห์งานแม่แล้วเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะสวดมนต์นะเอาเด็กะอีแม่บ่ได้มาแต่เนาะตาเป็นจะแม่พาเข้าอย่างต่อพาเข้าเนาะเฮาลืมไปคนหนึ่งอีปีจะมาเพิ่นกะตี3ว่าจะเดินทางว่ะเจ้าตี3ก็จับพอดีเขาออกรายการตี3ก็ฟังยาวมานะมีพี่น้องเมืองฝางอินดูพี่น้องเมืองฝางเวลาจะไปไหนแต่ต้องตื่นเจ้าก็เปิ่นกว่าต้านมดอีแม่เฮ้ยไก่แล้วเจ้าไก่เนาะไก่อันตังในพี่ก็อันเสียงก็ลดลงก็ได้เนอะอันดึกแล้วเนาะอีแม่เจริญปอนเนอะแม่เนอะขอบคุณเนอะชัดเจนดีเนอะเจ้าขอบคุณอีแม่เนอะแม่เป็นกำลังใจเนอะเจ้าสาธุแม่เจ้าสาเจริญปอนโยมแม่คำสันขวางแม่ใจพะเยาอีแม่ว่ายังได้บัดได้ยินเมื่อนะได้ยินเสียงเนาะโอ้นั่นแหละเปิ่นบัดได้ออกอากาศไปกูเตือมันได้เวลาที่มันบัดได้ลิงก์สัญญาณไปแม่เวลาตอนเจ้าบางเตือพะเยาเปิ่นบัดได้เกาะไปเนาะเวลาตอนบ่ายตอนบัดแรงก็เหมือนกันขอบคุณแม่เนอะบุญรักษาแม่นะเจ้าแม่พังตลอดเลยดูพังเป็นชายถอดชุดด้วยดีกันเนาะดีละเนอะบุญรักษาแม่เนอะเจ้าสาธุแม่สาธุรักษาตัวเนอะเจ้าแม่เดี๋ยวจบรายการก็พักผ่อนเลยเจ้าเจริญปอนเจ้าคำไหว้สาเจ้าเจริญปอนแม่เนอะเอาละโยมแม่จันทร์ศรีสุขาแจงหัวลิ้นเมืองฝางอีแม่เจ้าอีแม่มาเนาะวันพุ่งเนาะรับเหียนะเด็กแล้วยังบัดรับน้ำเดียวดูรับบันพูกตื่นตี3นะอาจารย์จำเริญมาเพศแล้วเนอะไอแม่รักมาก่อนวะก่อนลองปอบบ่ฮึมาวะมาแล้วมาเพียงนั่นกันสาธุนำแม่นะเจ้าเจริญปอนพี่น้องบ้านตรงโปงบ่เคยได้ยินเสียงกันเวินแล้วแม่แรงต้อนรับอันนี้แม่แรงฮับเลยอย่างเขาฮับแล้วนะแม่แรงต้อนรับแม่แรงได้ยินก็ได้ยินเสียงตู้ก็อู้เลยอู้ตัวสวดตัวแล้วเนาะแล้วโฉมแบบพาท่านไปทำบุญวัดโสพุทธาแล้วกับวัดอันนี่ก็วัดอันบ้านคิวกะทุ่งเศรษฐีเนาะอีแม่ฝากไข่มาเน้นหลักธรรมะก่อนเนาะมาแม่มากะเน้นหลักช่องดีกะเน้นหลักของหลักทางพี่น้อยกว่าดีแล้วเนอะสาธุพาไปทำบุญเนอะขอบคุณอีแม่เนอะท่านสามเณรลักก็ฟังอยู่อีแม่เนอะเดี๋ยวเน้นหลักช่องเจ้าสาธุบุญรักษาแม่เนอะเจ้าสาธุจะแม่จันเรือนใสจะไปน้อยใจเนอะโทรมาแหมใหม่สายนี้จากไหนแม่แก้วแม่แก้วพญาโสมกะเนาะเจ้าแม่นะเจ้าแม่สวดอันไหนตันถ้ากรรมได้กะสวดที่นี่โฉทำมาจักบัตันล่ะทำมาจักบัตันสักกรรมล่ะว่าเป็นยังก็ฟังก็ได้บุญแล้วแม่เนาะเจ้าบ้านบัตันต้นตั้งเก้ามาเนาะเจ้าสวดที่นี่โฉกันเลยสวดไปเปิด
เจ้าสาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาแม่เนอะเจ้า เดียวกันเด้อ เจ้าแม่ เจ้าขอรักษาตัวดีๆเด้อ เอาตาตึงบัดตันของแม่จันเรือนใสขอสูมาถ้าอีแม่กดตึงบัดตันนะเอาแม่สายทองจ้ะเจริญปอนแม่ว่ายังใดพ่องมีอย่างมาฝากก่อนรอบดึกเจริญปอนแม่สายทองอีแม่ยังไรเงียบไปโอ้แม่สายทองสายเงียบไปเอาละลายใดเจริญปอนแม่สายทองมาหรือยังจะไม่สาเจ้าไฟลูกจันอันพ่อโควัดโพธิมงคลนะพ่อพาเพิ่นว่าอย่าไปโลกไปนอกแล้วก็โยมแม่ก็จะโทรบอกว่าที่ขึ้นสีขาวอันนี้ติดเจ้าหอมพระมหาตัวเองอะได้ค่ะแม่เจ้าแม่ได้หอมมันหลอกมณฑาทำอีกกันเนอะเจ้าแม่จ้าอนุโมทนาเนอะบันไดได้หันอาจารย์นั่นกะสักครั้งกันเด้อเจ้าตัดสินใจมาเห็นเนอะตัดสินใจมาแอวเห็นเนอะเจ้าโอ้เนาะลำบากเนาะขำเขตแต่ว่าเนาะสัตว์ตุยาก็ชุดก็800กันเนี่ยสัตว์ตุแม่จะแฟนมาน้อยเดียวอดทนเอาเนอะอดทนเอาละจะขออนุญาตเจ้าขออนุญาตแม่กันฟังน้ำฟังธรรมเนอะขอบคุณเนอะแม่สายทองเจริญปอนอีแม่ได้แล้วที่กลางก่อนกำลังไอนี่อินดูได้ม่วนเหมือนอยู่ในงานนั่นแหละน่ากะใจอยู่เพ่แล้วอีแม่นี่แน่นอนใจอีแม่อยู่ในงานเพ่แล้วน่ะก็เลยม่วนนะเจ้าแม่กันผมเจ้ากับปักกันแฮมนะตุจะตื่นตี3แฮมมะไอแม่เฮ้ยท่านอาจารย์ก็เหนื่อยไปพักพุ่นละโอ้เจ็บหัวปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมดว่าอิดลำไปเอแม่ไออย่างก็ดีขึ้นดีเนี้ยนะเปิ้นเนี้ยการหลายด้านเนาะอินดูเปิ้นนะเจ้าสาธุนำแม่นาวันผูกป้ากันผูกป้ากันเจ้าสาธุพี่น้องลำปางฮับสายลำปางแม่สมบูรณ์บ้านไร่ศิลาทองเจ้าไว้สาเจ้าแต่กันยังบังรักแต่เราหังไปสวดอิติปิโสเห็ดกึ่งก่อนดีกะได้สวดอยู่ลูกดีแล้วก็ได้สวดเต็มบ่เป็นยังก็แผ่เมตตาเนี่ยก็เหียทานอ่ะเจ้าแม่ดีกะท่านอาจารย์เสน่ห์กาหลงมาถึงแล้วเนอะแม่เนอะเขาไปจัดที่พักให้เปิ่นเจ้าไปถึงละสบายแล้วเนาะไปเปิ่นไปถึงละเจ้าสัตว์ตุขอบคุณแม่นะวันผูกเป็นไทยถอดมากกว่าไทยทอดกาวันผูกตี 5ถึงงั้น7 โมงนี่อาจารย์เสน่ห์กาหลงของเฮาตี 3ถึงตี 5แม่จ้าป้ากันเนอะเจริญปอนเจ้าสายต่อไปโยมแม่หลงบ้านบวกอำเภอลีแม่นก็บ่แม่นฮับสายแล้วเนอะอย่างรุดไปกะฮับสายแล้วเนอะโยมแม่หลงบ้านบวกอยู่ประเดี๋ยวนี้อยู่วัดเหล่ามณฑาหรือว่าเจ้าแม่จัดรายการสดอยู่วัดเหล่ามณฑาเนอะเจ้ายายในฝั่งเจ้าเป็นสายทอดโจทย์โดยฝั่งเจ้าได้ชัดเจนดีเหรอดีกะเนาะเทวบุตรเทวดาที่บ้านที่จองก็ได้ฟังด้วยแม่ด้วยอิติปิโสภะคะวะเนาะขอบคุณอีแม่นะจะแบ่งปันสายอื่นก่อนเนอะแม่เนอะสาธุอนุโมทนาบุญอยู่ดีมีสุขอีแม่เจริญปอนโยมแม่พวงพกามาสการเจ้าฟังท่านอยู่เนอะขอบคุณอีแม่ได้ข่าวว่าจะมาวันผูกเนาะเจ้าเตรียมตัวแล้วกันเตรียมอาหารน่ะกดลืมน้ำขนมเส้นไปมาเซลกันเด้อ
เปิดลืมแต่เดียวเป็นใจนิยาม ขนมเส้นนั่นขนมเส้นมาถึงขนมเส้นมาถึงคุณตาน้ำอยู่หังชัด เป็นใจดีอินดูวันผูกก็มาละไม่น้อยถ้าจะฟังอยู่เหมือนกันเจ้า ผูกจะไปตามกันรถ เอาดีใจใช่การเยี่ยมนาตั้งแต่ตู้เมาไม่บัดได้ตักนะใช่ตู้อยู่ไหนอีเนอนะจะโทรไปอยู่เนอถ้าไปถึงพุ่นนะ เจ้าได้กะจะฝากทำบุญกฐินนะกะดีแล้วอีแม่ดีแล้วอันพวกจะไปจิ้มขนมเส้นนี่แม่นะพวกเพื่อนแต่งน้ำยาว่ะดีสถาบันอุโมงค์สถาบันอุโมงค์แม่พวงพกาบ้านอุโมงค์เนอเปิ่นจะเอาขนมเส้นน้ำยามาสาธุสาธุโยมแม่สาธุสักกรรมเสร็จออกรายการก็จะพักเลยนะแม่เด้อวันผูกตี 3ก็ปะกันเจ้าแม่ขอบคุณโยมแม่พวงพกาจากอุโมงค์โอ้แม่ยายพร อย่างใดบ่ได้ฟังวิทยุนอนบ่รับกับยายพรนี่รับบ่ได้รับตึงบ่ได้กะอยากฟังเปิ่นชูนี่ล่ะฟังเปิ่นชูแล้วม่วนครับม่วนล่ะเปิ่นชูล่ะม่วนกะดีกะตุลุงกลับไปแล้วตุลุงบ่ได้ตักอีแม่แล้วตุลุงกลับไปวัดแล้วเจ้าดีแล้วเนอะขอบคุณแม่ยายพรเนอะดีแล้วสวดต่อเลยพอแล้วปั่นคนอื่นก่อนปั่นกันคนน้อยเอาพี่น้องตังแม่สาบเสมิงก่อน มานั่งรอนี่แต่เจ้าละติดลุดเจ้าอีแม่ขอบคุณเนอะสวดมนต์กับมนต์แต่ท่านพระครูสุเมธเสียงเปิ้นตึงสุดยอดอีแม่เฮยสวดมนต์นี่นะฟังแล้วม่วนใจไปแล้ววันพวกกระตินบ้านนี่ก็มีเนาะวันเดียวน่ะมีวันเดียวกันเหียน่ะจะชวนหลานไปสักกรรมมาได้เจ้าแม่บ่เป็นยังเนาะบ่เป็นยังทรงใจมาเนอะทรงใจมาเด้อเนาะแต่ทรงใจมาสาธุบุญรักษาอีแม่เนอะบุญรักษาศรัทธาญาติโยมวันนี้คับขังเนอะสายแน่นเลยที่โทรมาให้กำลังใจเนาะครูบาอาจารย์ที่เป็นทำงานนี้ทุกรูปทุกองค์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอย่างที่อาตมาบอกไปศรัทธาตากแดดเงี้ยจะเปิ่นยะการยะงานเตรียมงานอยู่ที่นี่ท่านอาจารย์เปิ่นก็ได้มาดูแลตลอดเนาะเจริญปอนป่อบุญมีครับจากนมัสการพระมหาไทยทอนเดปุ่นจังหวัดมณฑลวัดเหล่ามณฑาอีป่ออยู่กับทีมงานทุกปีหนุ่มนั่นกะกุเตืออันมันเวลาบ่เข้านี่นะเวลาได้เข้าเวลารายการก่อนอันเวลาที่เปิ่นถ่ายทอดไปบ้านอีปอนะอีปอก็เลยบ่ได้ยินนะเนาะก็เป็นยังแต่ว่าก็ได้ฟังครูบาอาจารย์รูปอื่นตลอดเนาะป่ะเนาะนั่นกะวันนี้ความจริงเป็นของไผ่นี่วันพุธนี่สามเณรรักเนาะเป็นของพระครูอะไรขาวเนาะล่ะวันอังคารวันนี้วันอังคารของท่านสามเณรรักนั่นก็วันนี้เปิ่นถ้าเปิ่นมานี่ก็จะให้เปิ่นออกนะพอดีว่าท่านอาจารย์บ่ได้มานี่เกาะลิงก์ของงานของเฮาตั้งแต่เจ้ามาเลยก็เลยลวดไปเลยอีเนี่ยป่ะเนาะแฟนรายการของท่านอาจารย์สามเณรเอาละก็ผิดหวังไปหน่อยบอกเป็นอย่างเนาะก่อยพบกันเปิ่นกับเปิ่นวันอื่นเปิ่นก็มีเวลาเข้ารายการตลอดป่ะจ้าสาธุนาป่อบุญรักษาป่อเนออยู่ดีมีสุขสาธุป่อสาธุป่อก็เหมือนกันเนอสาธุเอาละก็คงจะเป็นสายสุดท้ายเนาะศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ก็เตรียมเก็บจัดที่นอนเหี่ยก็นอนม่องเหี่ยเนอะแล้วสำหรับค่ำคืนนี้อาตมาภาพได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เข้ารายการมาพบปะกับศรัทธาอีป่ออีแม่ตอนท้ายรายการหลังจากเพิ่นเสร็จพิธีแล้วเนาะ
ก็ขอเฮยปล่อยแม่ทั้งหลายทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเนอะคือท่านเจ้าทั้งหลายมีความสุขคือท่านเจ้าทั้งหลายมีความเจริญบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์มานำเนี่ยนำสร้างแปลงวัดแปลงวาที่วัดเหล่ามนทาหรือว่าวัดมนทาทิพย์ที่นี่ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างเช่นเปิ้นสวดมนต์ค่ำคืนนี้ที่ทำบุญอุทิศเป็นทักษิณาให้หลวงปู่ตลอดถึงพี่น้องที่เปิ่นมีที่ดินอยู่ที่นี่ก็ดีมาช่วยกันขึ้นล่ำตำสร้างที่วัดเหล่ามนทานี่ก็ดีทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเป็นบุญเป็นกุศลจะได้ศรัทธาพี่น้องที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันทุกอย่างทุกประการเนอจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขัง